แล้วบุญญกิริยาก็การทำบุญเพราะนั้นบุญญกิริยาวัตถุก็แปลว่าหลักการทำบุญหลักการทำบุญก็มี3ข้อ1ทาน2ศีล3ภาวนาอันนี้น่าสังเกตว่าพระพุทธเจ้าตรัสที่ให้สังเกตก็คือว่าทานศีลภาวนานี่ในพระไตรปิฎกตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มีคาถาด้วยพระองค์ใช้คำว่าปุญญเมวโสสิกขยะนะก็แปลได้ว่าพึงศึกษาบุญนี่แสดงว่าใช้คำว่าศึกษาอีกแล้วนะเพราะนั้นจึงบอกว่าเทียบได้กับชุดไตรสิกขานี้ถ้าเราดูตามพุทธพจน์นี้ปุญญเมวโสสิกขยะพึงศึกษาบุญก็แปลว่าบุญญศึกษานั่นเองบุญญสิกขาบุญญสิกขาหรือบุญญศึกษาก็การศึกษาบุญก็เป็นการศึกษา3ข้อแต่เป็นการศึกษาในเรื่องของบุญเรื่องของความดีเป็นการฝึกคนในการทำความดีสำหรับคฤหัสถ์ก็เน้นเรื่องการทำความดี3อย่างเนี้ยอันนี้มาเทียบกับไตรสิกขาข้อแตกต่างเราพูดกันไปแล้วว่าศีลนี่เป็นเรื่องพฤติกรรมกายวาจาที่อยู่ที่ตัวเองด้านนอกนะด้านที่ออกไปสัมพันธ์กับโลกภายนอกแล้วก็มาสมาธินี่อยู่ข้างในเรื่องจิตใจแล้วก็ปัญญาก็เรื่องข้างในเหมือนกันนะแต่เป็นด้านของความรู้เป็นเรื่องที่ออกมาอยู่กับโลกภายนอกสักข้อหนึ่งคือศีลแล้วเข้าไปอยู่ข้างใน2ข้อสมาธิปัญญาทีนี้เรามาดูทานศีลภาวนาทานเป็นเรื่องการให้วัตถุสิ่งของก็เป็นเรื่องข้างนอกชัดเลยนะศีลก็มาอยู่ที่ตัวที่ติดต่อกับภายนอกนี่เรียกว่าทานศีล2ข้อแล้วอยู่ด้านนอกแล้วไป3ภาวนานี่ข้างในภาวนานี่หมายถึงอะไรภาวนานี่ก็การพัฒนาหรือการเจริญหมายถึงเจริญจิตเจริญปัญญาก็คือเป็นด้านของจิตได้แก่สมาธิแล้วก็ปัญญาอยู่ในคำว่าภาวนาก็กลายเป็นว่าของคฤหัสถ์เอาด้านภายใน2ข้อเนี่ยคือสมาธิและปัญญาไปรวมเป็นข้อเดียวเป็นภาวนาซึ่งถ้าเราจะแยกภาวนานี้ออกก็สามารถแยกไปเป็นจิตภาวนาหรือสมาธิภาวนาได้ข้องแล้วก็ปัญญาภาวนาข้องก็กลับมาเท่ากับของพระภิกษุหรือหลักใหญ่อย่าไปว่าของพระภิกษุเลยเป็นของหลักใหญ่ที่ว่าสมาธิปัญญานะก็ไปรวมเรียกชุดสำหรับคฤหัสถ์ชุดบุญญกิริยาหรือบุญญสิกขาเนี่ยเป็นภาวนาคำเดียวนะส่วนของหลักใหญ่นี่ด้านนอกมีข้อเดียวคือศีลไม่มีคำว่าทานส่วนของคฤหัสถ์ชุดบุญญกิริยานี่มีทานกับศีลอยู่ข้างนอกนะก็หมายความขยายจากศีลออกไปศีลนี่ก็มาต่อกับข้างนอกอยู่แล้วยังยื่นออกไปอีกข้อคือทานนะศีลนี่ยังอยู่ที่ตัวเราที่ติดต่อกับโลกภายนอกกายวาจาแหละแต่ว่าเป็นเรื่องของการเน้นการไม่เบียดเบียนแล้วพูดถึงการสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมแบบเกื้อกูลพูดกว้างๆพอทานนี่ชัดเลยโดยมีการให้เลยทีเดียวนะออกไปสู่โลกไปสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ไปมีการเอาสิ่งของไปให้เขานั้นด้านนอกก็ขยายออกไปโดยที่ว่าศีลเราพูดกันแล้วว่าต้องการให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งแวดล้อมทานนี่ก็มาหนุนให้ความสัมพันธ์นั้นมันดีจริงๆมันช่วยให้การไม่เบียดเบียนกินนี้ได้ผลมากเพราะศีลนี่มันมีความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในแง่ที่ไม่เบียดเบียนให้เกื้อกูลกันพอทานนี่ก็ออกไปเกื้อกูลเลยทำให้มันหนุนการไม่เบียดเบียนกันให้ได้ผลยิ่งขึ้นนี่เป็นการเทียบนะให้เห็นว่าชุดหลักใหญ่เนี่ยเอาศีลมาอยู่ด้านนอกติดต่อกับโลกภายนอกข้อเดียวแล้วเข้าไปข้างใน2ข้อสมาธิปัญญาเรื่องจิตใจกับปัญญา
อันนี้เท่ากับว่าในชุดใหญ่เนี่ยศีลเนี่ยก็คือคลุมมาถึงทานไปด้วยคือว่าพฤติกรรมที่มันไม่เบียดเบียนเกื้อหนุนกันแต่ว่าไม่ได้เจาะจงให้ชัดแต่ไปเน้นข้างในเน้นด้านคุณสมบัติเรื่องจิตใจเรื่องปัญญาทีนี้มาชุดบุญญสิกขาหรือบุญญกิริยาไปเน้นข้างนอก2 ข้อทานศีลส่วนข้างในนั้นเอาสมาธิปัญญาไปรวมเป็นภาวนาข้อเดียวนะอันนี้ทำไมจึงตรัสอย่างนี้เราก็พูดกันง่ายๆว่าตรัสให้เหมาะสมกับชีวิตของชาวบ้านใช่ไหมเพราะชาวบ้านนั้นเป็นยังไงล่ะชีวิตของชาวบ้านเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องวัตถุนี่มากเหลือเกินนะแล้วมันก็เป็นพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทั่วไปที่ว่าคนเรานี่พอเกิดมาอยู่ในโลกมันก็ต้องอาศัยวัตถุเป็นอยู่ต้องอาศัยปัจจัย4เริ่มแต่อาหารคนไม่มีอาหารก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้นชีวิตก็ต้องดิ้นรนว่าทำไงจะมีอาหารเป็นต้นและปัจจัยอื่นมาเป็นเครื่องที่อาศัยเลี้ยงชีพให้เป็นอยู่ได้อันนี้แต่ละคนก็ต้องดิ้นรนว่าดิ้นรนก็หาปัจจัย4มาเลี้ยงชีวิตของตนเองมันก็ต้องคิดในเรื่องที่ว่าจะได้จะเอานะความคิดนี้ก็จะเน้นไปที่ว่าหาวัตถุเลี้ยงชีพหาอาหารเป็นต้นแต่ละคนนี่ดำเนินชีวิตก็มุ่งจะต้องไปหาอาหารกินเป็นต้นวันๆก็ต้องคิดแต่ว่าจะได้จะเอาจะได้จะเอาต่อมาก็เคยชินสิทีนี้นะพอเคยชินแต่ละคนก็คิดแต่จะได้จะเอาจิตใจก็โน้มเอียงไปในด้านเดียวนอกจากว่าตัวเองจะได้จะเอาแล้วคนอื่นก็จะได้จะเอาก็จะมีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะแย่งชิงกันนี้พอมีการแย่งชิงกันก็จะเกิดปัญหาความเดือดร้อนและทีนี้ก็มนุษย์นี่ก็มีความสามารถไม่เท่ากันบางคนก็แข็งแรงบางคนก็อ่อนแอบางคนก็มีความสามารถมีสติปัญญาดีบางคนก็ขาดความสามารถบางคนมีโอกาสดีเช่นเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยบางคนนี่ด้อยโอกาสเกิดในถิ่นที่ยากแค้นหรืออยู่ในตระกูลที่ยากจนไม่สม่ำเสมอกันนี่เมื่อแต่ละคนนี่ต้องอาศัยวัตถุปัจจัยเลี้ยงชีพและแต่ละคนก็ดิ้นรนแสวงหาแย่งชิงกันไปคนที่อ่อนแอขาดความสามารถด้อยโอกาสก็แย่ใช่ไหมดังนั้นก็จะเกิดความเดือดร้อนโลกนี้ก็ไม่มีความสุขคนที่มีกำลังมีโอกาสมีความสามารถก็เอาให้ตัวได้มากนี่ก็ขาดความสม่ำเสมอทีนี้คนที่ได้มากๆนี่มีกำลังมีความสามารถก็จริงก็จะต้องเกิดความหวาดระแวงคนที่เขาขาดแคลนก็จะคอยจ้องหาทางอาจจะลักขโมยเรื่อยก็แล้วแต่ตกลงก็ไม่มีความสุขด้วยกันทั้ง2 ฝ่ายไอ้เจ้าฝ่ายที่ด้อยโอกาสขาดกำลังเนี่ยแล้วก็อ่อนแอก็ไม่มีความสุขอยู่ด้วยความทุกข์แร้นแค้นก็เดือดร้อนไอ้ฝ่ายเจ้าพวกที่มีกำลังมากมีพรั่งพร้อมก็ต้องหวาดระแวงเพราะคนส่วนมากมันแย่กว่ามันก็ไปไหนก็ไม่มีความปลอดภัยนะเพราะนั้นในที่สุดก็อยู่กันไม่เป็นสุขเพราะนั้นก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าให้เราเนี่ยไม่เบียดเบียนกันโดยด้านหนึ่งก็มีศีลเลยแหละแต่ว่าศีลนี่จะมั่นคงได้อย่างไรถ้าคนยังมีปัญหาขาดแคลนอยู่ใช่ไหมมันก็ต้องดิ้นรนในที่สุดรักษาศีลก็ไม่ค่อยอยู่อันนี้ก็ทำไงก็ต้องเนี่ยแก้ไขด้วยการที่ว่าทำไงจะให้คนโดยทั่วๆไปพอจะมีพอจะกินอยู่ได้อันหนึ่งก็คือว่าต้องมีการแบ่งปันให้กันใช่ไหมอันนี้ก็เลยสอนหลักธรรมข้อสำคัญไว้ข้อแรกสำหรับหมู่มนุษย์ที่ดำรงชีวิตอยู่ในโลกที่เป็นคฤหัสถ์เป็นชาวบ้านครองเรือนกันอยู่นี่เป็นชีวิตของคนทั่วไปเพราะนั้นในเมื่อชาวบ้านเนี่ยต้องยุ่งกับวัตถุมากชีวิตวุ่นวายกับวัตถุคิดแต่จะได้จะเอาพระพุทธเจ้าก็สอนหลักธรรมข้อแรกมาให้สำหรับมาแก้ปัญหาให้สังคมนี้พออยู่กันไปได้พอจะให้มีความไม่เดือดร้อนขาดแคลนเกินไป
ทำให้มีความสม่ำเสมอกันขึ้นมาบ้างก็คือมีการให้มีการแบ่งปันนั้นทานก็เป็นข้อแรกนี่ก็เป็นเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาทางสังคมนอกจากนั้นแล้วทานก็มาแก้ปัญหาในตัวบุคคลไปด้วยก็คือว่าเมื่อคนแต่ละคนเนี่ยอย่างที่ว่าต้องดิ้นรนแสวงหาอาหารเครื่องเลี้ยงชีพปัจจัย4วัตถุมาบำรุงบำเรอความสุขของตนเองแต่ละคนคิดแต่จะได้จะเอาจิตใจมันก็มีโลภะมากไม่ได้อย่างใจก็โทสะก็เข้ามาก็ขัดเคืองโลภะโทสะนี่คู่กันโลภะจะได้จะเอาพอโลภะถูกขัดโทสะมาทันทีปฏิกิริยาใช่ไหมแล้วก็โมหะก็ความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยไม่มองว่าโลกนี้เป็นยังไงคนอื่นจะอยู่สุขอยู่ทุกข์ยังไงนะลุ่มหลงละเลงเพลิดเพลินมัวเมาอยู่กับความสุขของตนเองอันนี้ถ้าอย่างนี้ก็พัฒนาจิตใจก็ยากเพราะจิตใจมันคิดแต่จะได้จะเอาโลภมันมากฉะนั้นแม้แต่ในชีวิตส่วนบุคคลการให้ทานนี้ก็จะมีผลก็คือว่าให้ชีวิตสมดุลขึ้นและเป็นทางของการพัฒนาจิตใจได้ด้วยจิตใจที่คิดจะได้จะเอาพอมีการให้ก็จะมีดุลยภาพขึ้นมาว่าอย่าคิดแต่จะเอาจะได้อย่างเดียวนะคิดให้บ้างนะชีวิตของชาวบ้านยุ่งกับการจะได้จะเอาวัตถุเพราะฉะนั้นก็สอนหลักธรรมข้อแรกมาให้มีทานคือการให้ก็จะได้คิดให้บ้างพอคิดให้นี่การพัฒนาคุณธรรมในจิตใจก็ตามมาได้ด้วยตามมายังไงล่ะคนที่คิดจะเอานี่มันมองไปที่วัตถุสิ่งของพอมองไปที่วัตถุสิ่งของเนี่ยมันลืมมองดูคนแต่ใจมันระแวงนะ ไม่มองคนก็จริงแต่ใจระแวงเพราะว่าอะไรเพราะกลัวคนอื่นก็จะเอาเหมือนกันเพราะกลัวว่าคนอื่นจะเอาใจมองไปที่วัตถุมันคิดไม่ดีแต่คนอื่นหวาดระแวงมองคนอื่นนี่ด้วยจิตใจที่ไม่ไว้วางใจไม่เป็นมิตรมองเป็นปรปักษ์เป็นคู่แข่งนะดังนั้นก็จิตใจไม่ดีแสดงว่าทำให้เกิดปัญหานี่จิตใจเป็นอกุศลเพราะนั้นโลภะโทสะจึงมาคู่กันเพราะนั้นเวลามีโลภะต่อวัตถุมากเนี่ยไอ้โทสะต่อคนมันเกิดง่ายเหลือเกินนะมันไม่ได้สิ่งที่ตัวต้องการคนอื่นจะมาแย่งหรือระแวงก็ตามมันโทสะมันพร้อมที่จะเกิดตลอดเวลาถ้าหากว่าเขาเข้ามาขวางทางของตัวเองปั๊บโทสะเกิดทันทีเลยก็เลยว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าให้บำเพ็ญการให้นอกจากคุณจะได้จะเอาให้คิดให้ด้วยนะพอคิดให้นี่มันจะเริ่มพัฒนาคุณธรรมทันทีพอคิดจะให้มันก็มองไปที่คนแหละเพราะจะให้เนี่ยต้องให้กับคนหรือจะให้กับสัตว์อื่นก็ตามคือมันมองไปที่คนและสัตว์ที่ตัวจะให้พอมองไปที่คนนี่มันก็เห็นหน้าเห็นตามองด้วยใจคิดจะให้มันก็ดูว่าเขาต้องการไหมเขาขาดแคลนมันมองข้างหน้ามองตาก็ทำให้รู้จักผู้คนมองเห็นสุขเห็นทุกข์มองว่าคนนี้เขาขาดแคลนคนนี้เขามีความทุกข์พอลองหน้ามองตาเริ่มเข้าใจเพื่อนมนุษย์เห็นความต้องการของเขาพอเห็นความต้องการของเขามองด้วยความคิดจะให้นี่มันรู้สึกทุกข์สุขของผู้อื่นพอมองเห็นสุขของทุกข์ของเขาก็เกิดความเห็นใจความสงสารความกรุณาความเมตตาความเป็นมิตรความกรุณาเห็นใจเขาพลอยหวั่นไหวในทุกข์ของเขานี่ก็เกิดตามมาเลยอันนี้พอเห็นเขาเป็นทุกข์แล้วก็อยากให้เขาเป็นสุขอยากให้เขาพ้นทุกข์พอความอยากอย่างนี้เกิดขึ้นก็อยากจะช่วยเขาพ้นทุกข์นี่ก็ต้องทำให้เขาพ้นทุกข์ทำให้เขาเป็นสุขอันนี้เมื่อเขาเป็นทุกข์เพราะขาดแคลนจะทำไงให้เขาหายทุกข์ก็ต้องให้สิเขาขาดแคลนนี่เขาขาดอาหารก็ให้อาหารเขาขาดเสื้อผ้าก็ให้เสื้อผ้าพอเราไปให้เขานี่เห็นเขาเป็นสุขขึ้นมาก็สมใจเราก็เลยเป็นสุขด้วยคนเราพออยากให้เขาเป็นสุขทำให้เขาเป็นสุขได้ตัวเองก็เป็นสุขด้วยนั้นการให้กลายเป็นความสุขสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกการให้นี่การให้จะเป็นความทุกข์เพราะว่าคิดจะได้จะเอาต้องได้ต้องเอาสำเร็จจึงจะสุขทีนี้ถ้าต้องให้ก็คือสูญเสียจะทุกข์จะฝืนใจใช่ไหมแต่พอเราพัฒนาจิตใจที่จะให้มีเมตตากรุณา
ความคิดอยากจะให้เกิดขึ้นก็คิดจะทำให้เขาเป็นสุขพอทำให้เขาเป็นสุขได้ตัวเองก็เป็นสุขด้วยการให้กลายเป็นความสุขได้เมื่อคนมีความอยากให้เขาเป็นสุขก็คือเมตตากรุณานั่นเองซึ่งเราจะเห็นได้ในพ่อแม่เนี่ยเป็นตัวอย่างคนที่สามารถมีความสุขจากการให้แต่หมายถึงให้แก่ลูกเพราะว่ารักลูกใช่ไหมรักลูกนี่พอให้กับลูกก็มีความสุขแทนที่ว่าพ่อแม่ให้ไปแล้วตัวเองจะทุกข์เปล่ามีความสุขนะทั้งที่ของนั้นพ่อแม่ก็อยากได้อาหารนั้นก็อยากกินแต่พอลูกอยากกินให้แก่ลูกได้พอให้แก่ลูกตัวเองก็ไม่ทุกข์ตัวเองก็มีความสุขเพราะรักลูกนี่ถ้าเราสามารถขยายความรักความเมตตานี้ไปถึงเพื่อนมนุษย์ถึงสัตว์อื่นเนี่ยเราก็สามารถมีความสุขจากการให้ได้เช่นเดียวกันอย่างคนแม้แต่รักสัตว์เนี่ยบางคนนี่มีแมวรักแมวพอให้แก่แมวก็มีความสุขรักสุนัขให้กับสุนัขก็มีความสุขใช่ไหมรักใครมีเมตตาใครก็ทำให้เขาสุขเราก็สุขด้วยนี่พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราเจริญเมตตาถ้าเราเจริญเมตตาขึ้นมาเราสามารถมีความสุขจากการให้ได้แต่ว่าข้อแรกที่สำคัญก็คือการฝึกทำจิตให้คิดจะให้นะและจิตใจของเราก็มีดุลยภาพชีวิตของเราก็มีดุลยภาพแล้วออกไปสู่สังคมก็มีดุลยภาพสังคมที่ไม่ใช่แย่งชิงเอาอย่างเดียวสังคมที่มีการแบ่งปันให้แก่กันก็ร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมคนก็ไม่ขาดแคลนเกินไปเพราะนั้นก็อยู่กันได้ตกลงว่าสำหรับชีวิตของคนทั่วไปในโลกนี้พุทธศาสนาก็เลยสอนหลักธรรมข้อแรกก็คือทานเพราะว่าสอนจากธรรมชาติของมนุษย์ที่ว่าเกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนเพื่ออยู่รอดต้องหาอาหารต้องหาวัตถุมาเลี้ยงชีพแล้วก็เลยทำให้มีวิถีชีวิตและแนวโน้มของจิตใจที่จะได้จะเอาก็สอนทานมาเพื่อให้มีความคิดที่จะให้มาสร้างดุลยภาพพร้อมกันนั้นก็ให้สังคมมีดุลยภาพด้วยการที่ว่าไม่แย่งชิงก็มีการให้แก่กันด้วยเพราะนั้นทานนี่เป็นธรรมะที่เป็นข้อแรกอย่างที่ว่าแล้วก็เน้นในชุดต่างๆชุดนี้เราพูดไปแล้วทานศีลภาวนาก็มาเป็นข้อที่หนึ่งใช่ไหมทานนี่นอกจากว่าพัฒนาจิตใจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างเมตตากรุณาได้แล้วเนี่ยก็มาหนุนศีลใช่ไหมเพราะว่าศีลนี่ไม่เบียดเบียนกันมีพฤติกรรมเกื้อกูลกันจะอยู่ได้มั่นคงอย่างไรถ้าหากว่าคนยังมีความขาดแคลนวัตถุก็ต้องมีทานมาหนุนสิเพราะทานมีการให้ปันกันแล้วศีลการไม่เบียดเบียนกันความสัมพันธ์ที่ดีก็อยู่ได้ใช่ไหมศีลก็อาศัยทานมาช่วยหนุนเพราะนั้นเป็นธรรมที่อาศัยซึ่งกันและกันอันนี้ทานมาในชุดทานศีลภาวนาแล้วมาในชุดอื่นๆก็มาเป็นข้อแรกหมดไหนลองยกตัวอย่างมาให้ดูสิครับเรียนธรรมะมาหลายชุดแล้วไหนสังฆวัตถุสี่เห็นไหมอยู่ในโลกต้องมีการยึดเหนี่ยวประสานสังคมให้อยู่ได้ดีต้องมีการสงเคราะห์เพื่อรวมใจยึดเหนี่ยวใจกันไว้ก็สังฆวัตถุสี่ก็เริ่มด้วยข้อหนึ่งทานก่อนใช่ไหมนี่เห็นไหมทานต้องมาเป็นข้อแรกก่อนให้ปันวัตถุช่วยเหลือกันด้วยวัตถุสิ่งของแล้วก็สองจึงปิยวาจาช่วยด้วยถ้อยคำสามก็อัตถจริยาช่วยด้วยแรงกำลังกายแล้วก็สี่สมานัตตาก็เข้าอยู่ร่วมกันโดยประสานกลมกลืนใครลองยกตัวอย่างมาดูอีกทีนะว่าชุดไหนที่มีทานด้วยแล้วทานต้องมาเป็นข้อแรกนะมีเยอะนะอีกชุดหนึ่งนี่เราลองดูนี่ทานศีลภาวนานี่หลักการพัฒนาคนทั่วไปใช่ไหมเราเรียกว่าบุญญสิกขาแล้วนี่หลักการการทำความดีฝึกคนในการทำความดีถ้าทานมาเป็นข้อแรกสังฆวัตถุนั้นเป็นชุดที่ให้มนุษย์อยู่ร่วมกันโดยมีความสามัคคีกลมกลืนสำหรับทุกคนจะต้องปฏิบัติก็ทานเป็นข้อแรกต่อไปคนที่จะมาช่วยให้สังคมอยู่ได้ดีนี่ก็คือนักปกครองใช่ไหมนักปกครองก็พระราชาไงก็ทศพิธราชธรรมใช่ไหมทศพิธราชธรรมก็ดูสิอะไรข้อหนึ่งทานอีกใช่ไหม
ทศพิธราชธรรมก็ต้องข้อหนึ่งทาน พระราชาจะมาช่วยสังคมบ้านเมืองประเทศชาติอยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็ต้องมีทานก่อนนะทานด้วยพระองค์เองเนี่ยพระราชาเองก็จะต้องมีพระทัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันชอบช่วยเหลือราษฎรไม่ใช่เห็นแก่พระองค์เองใช่ไหมเพราะนั้นมาเป็นนักปกครองเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พระราชาปกครองและพระราชาทรงเป็นประมุขก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีต้องปลูกฝังนิสัยทานให้มากๆนะใช่ไหมนักปกครองนี่เวลานี้ประชาธิปไตยรับเอาพระราชอำนาจมาจากพระราชาแล้วก็ต้องรับเอาราชธรรมมาด้วยถูกไหมนี่เดี๋ยวนี้รับแต่ราชอำนาจมาแต่ราชธรรมไม่ได้สนใจเพราะงั้นนะเพราะนั้นราชธรรม10ประการทศพิธราชธรรมนี่เรียกในภาษาบาลีว่าราชธรรม10ประการนะเราเรียกกันง่ายๆราชธรรมคู่กับราชอำนาจรับราชอำนาจมาแล้วราชธรรมไม่รับมาได้ยังไงนะเราไปพูดแต่ทศพิธราชธรรมสำหรับพระราชาก็เวลานี้ผู้ปกครองนั่นก็คือพวกคณะรัฐบาลนั้นพวกรัฐบาลนี่จะต้องเอาราชธรรมมาได้ทีนี้ราชธรรมนี่ผู้ปกครองประเทศก็เริ่มข้อหนึ่งก็ทานก่อนใช่ไหมต้องเป็นผู้ที่ให้ปันแบ่งปันนอกจากแบ่งปันด้วยตนเองแล้วก็จัดสรรสังคมนี้ให้มีการแบ่งปันเช่นเฉลี่ยรายได้ให้ทั่วถึงนะมีการคำว่าทานนี่ก็คือให้แล้วปันภาษาโบราณเขาแปลว่าปันใช่ไหมปันก็คือรู้จักแบ่งต้องแบ่งปันกระจายรายได้ให้ทั่วถึงนะเพราะนั้นทานก็มาเป็นข้อหนึ่งทีนี้ทศพิราชธรรมก็ข้ออื่นก็ตามมาทีหลังมีอะไรบ้างล่ะทานังสีลังปริจาคังอาชวังมัทวังตะปังอโกทังอวิหิงสันจะขันตินจะอวิโรธนัง10ข้อใช่ไหมมี1ทานการให้2ศีลนะ3ปริจาคะการเสียสละนะเสียสละแม้แต่ชีวิตเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาราษฎร์ได้ถ้านักการเมืองของเรานี่มีปริจาคานี่ราษฎรอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเยอะเลยนะทานก็ดีเยอะแล้วถ้าได้ทานศีลก็ขอให้อย่าไปทุจริตใช่ไหมมีศีลนะขอให้นักการเมืองของเรามีศีลแล้วก็ปริจาคะมีความเสียสละและอะไรต่อไปมัทวังใช่ไหมมีความอ่อนอาชวังความซื่อตรงนี่ความซื่อตรงสำคัญมากใช่ไหมแล้วก็มัทวังก็แปลว่าความนุ่มนวลอ่อนโยนมัทวังตะปังหมายความว่าความเพียรพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ไม่เห็นแก่การบำรุงบำเรอความสุขยอมอดหลับอดนอนช่วยเหลือราษฎรได้เนี่ยตบะนี่สำคัญมากคือเป็นอยู่อย่างไม่เห็นแก่ความสุขสะดวกสบายส่วนตัวไม่มีชีวิตแห่งการบำรุงบำเรอไม่หลงละเลงมัวเมาตบะตั้งใจบำเพ็ญกิจหน้าที่อโกทังไม่กลิ้วโกรธนะไม่เกลี้ยวกราดอวิหิงสันจะไม่ข่มเหงราษฎรขันตินจะก็แปลว่าอดทนอวิโรธนังแปลว่าไม่คลาดธรรมไม่ประพฤติผิดจากธรรมะทั้งนีติธรรมกฎหมายระเบียบแบบแผนทั้งประเวณีธรรมแล้วก็ทั้งศีลธรรมธรรมะทุกอย่างไม่คลาดธรรมไม่ประพฤติผิดจากธรรมแต่แปลว่าข้อแรกก็คือทานก่อนเห็นไหมนี่หลักธรรมที่เกี่ยวกับชีวิตของชาวบ้านเนี่ยแม้แต่เป็นผู้ปกครองประเทศก็ต้องเริ่มได้ทานก่อนเสร็จแล้วจะมาต่อไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิขยับก็ไปขั้นหนึ่งเป็นจักรพรรดิเลยนะจักรพรรดินี่ก็จะมีเป็นจักรวรรดิวัตร12ข้อใน12ข้อนี่มาจากพระไตรปิฎกนี่ท่านมีแค่5ข้อนะแล้วเอารายละเอียดมาขยายทำให้เป็น12ข้อแต่ว่าหลักใหญ่นี่5ข้ออันนี้5ข้อนี่มีอะไร1เป็นธรรมาธิปไตยนะต้องถือธรรมเป็นใหญ่ใช่ไหมนี่ราชาผู้เป็นยอดเยี่ยมเป็นจักรพรรดิต้องถือธรรมาธิปไตยเป็นธรรมราชาเอาธรรมเป็นใหญ่ไม่เอาตัวเป็นใหญ่ไม่เอาเสียงนิยมยกย่องสรรเสริญเป็นใหญ่แต่เอาธรรมะหลักการเป็นใหญ่นะ2ก็จัดการอารักขาคุ้มครองป้องกันป
ประชาราษฎร์ทุกหมู่เหล่าโดยธรรมนะหมายความมาให้ความเป็นธรรมการดูแลสุขทุกข์ของราษฎรนะการบำรุงความสุขต่างๆเนี่ยทุกหมู่เหล่าตอนนี้ท่านจะแยกเป็นเหล่าต่างๆจนกระทั่งถึงมิขปักษีเนื้อละนกไม่ใช่เฉพาะคนอย่างเดียวนะแม้แต่เนื้อละนกก็ต้องคุ้มครองด้วยนี่ให้การอารักขาคุ้มครองโดยชอบธรรมและสามก็อธรรมการไม่ให้มีการกระทำที่ผิดธรรมะขึ้นในบ้านเมืองนะก็หมายความว่าต้องคอยป้องกันการกระทำที่ผิดธรรมะแล้วก็เรื่องของอาชญากรรมต่างๆต้องพยายามกำราบปราบปรามป้องกันไม่ให้เกิดให้มีขึ้นแล้วก็ต่อไปธนานุปทานังนะแปลว่าการเพิ่มรายได้ให้ปันเฉลี่ยทรัพย์ให้แก่ผู้ไร้ทรัพย์นี่มาและทานนะทานมาในกรณีจักรพรรดินี่ทานมาเป็นข้อที่สี่ธนานุปทานังนะก็เป็นข้อที่สำคัญนะเวลาจะเกิดปัญหานี่ในจักรวัติสูตรพระพุทธเจ้าตรัสเล่าไว้เกิดปัญหาที่ข้อนี้ก่อนเลยเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจพอราชาจักรพรรดิบกพร่องข้อสี่ปั๊บเกิดอาชญากรรมพอปราบใช้ความรุนแรงยิ่งรุนแรงใหญ่ยิ่งรุนแรงหนักเข้าไปอีกเลยในที่สุดเลยแย่เลยเนี่ยเพราะนั้นธนานุปทานังการแบ่งปันเฉลี่ยทรัพย์โดยเฉพาะให้คนผู้ไร้ทรัพย์ขาดแคลนเนี่ยแรนแคลนนี่ต้องเอาใจใส่ไม่ให้มีโดยวิธีสำคัญก็คือการส่งเสริมอาชีพไม่ใช่ว่าไปโมแต่จะให้ทรัพย์อยู่นะเดี๋ยวกลายเป็นว่าไม่ได้เรื่องนะวิธีการที่จะช่วยให้ทรัพย์แก่ประชาราษฎร์สำคัญก็คือการส่งเสริมอาชีพให้เขามีช่องทางทำมาหากินนะเพราะในนี้ข้อนี้เรียกว่าธนานุปทานังเพราะนั้นการเลือกทานก็มาเป็นหลักธรรมสำคัญสำหรับชาวบ้านทั้งหมดในนักปกครองนะแล้วก็ข้อสุดท้ายสมณะพราหมณปริปุจฉาแล้วการสอบถามปัญหากับสมณะพราหมณ์นะครับว่าบรรพชิตพระสงฆ์ที่มีสติปัญญาประพฤติอยู่ในธรรมวินัยประพฤติดีปฏิบัติชอบมีความไม่ประมาทราชาจักรพรรดิจะเข้าไปสอบถามปัญหาว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยแล้วก็อะไรควรประพฤติไม่ควรประพฤติมีปัญหาข้อสงสัยก็ไปสอบถามแสวงปัญญาไม่ใช่ถือตนว่าเป็นผู้มีปัญญาเยี่ยมยอดสูงสุดแล้วก็เลยไม่ปรึกษาใครใช่ไหมก็มี5ข้อเนี่ยสมณะมี5ข้อสำหรับจักรวรรดิวัตรข้อปฏิบัติของพระเจ้าจักรพรรดินะก็เป็นอันว่าทานนี่ก็มาเป็นข้อสำคัญข้อหนึ่งขออภัยเป็นข้อที่สี่นะคือหมายความเป็น1ใน5ข้อนั้นและทีนี้มาจะเป็นพระพุทธเจ้าก็เอาอีกแม้แต่จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องบำเพ็ญบารมีโดยมีทานบารมีเป็นข้อหนึ่งอีกใช่ไหมบารมี10มีอะไรทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี10ที่ผู้ต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องบำเพ็ญโดยเมื่อบำเพ็ญแล้วก็ได้เป็นพระโพธิสัตว์จะตรัสรู้ต่อไปเนี่ยก็ต้องเริ่มได้ทานอีกเห็นไหมทานนี้มาในทุกชุดเลยสำคัญมากเพราะนั้นในโลกนี้จะต้องเน้นเรื่องนี้ก็เลยต้องฝึกเด็กนะเพราะว่าถือว่าเป็นบุญญสิกขาด้วยนี่เป็นการฝึกสำหรับพระนี่จะเน้นศีลสมาธิปัญญาทีนี้สำหรับชาวบ้านก็ต้องเน้นทานศีลภาวนานะทางพระศีลสมาธิปัญญาทางคฤหัสถ์นี่เน้นทานศีลภาวนาตั้งแต่อยู่ในบ้านตั้งแต่เด็กแต่เล็กนี่หัดในสังคมไทยวัฒนธรรมไทยแล้วนี้จะหัดเด็กตั้งแต่เล็กๆเลยนะอย่างของฝรั่งนี่อาจจะเน้นมากไปในแง่การได้พอถึงวันเกิดก็จะได้แหละของขวัญในของไทยเราเน้นให้ทานนะถึงวันสำคัญของตัวเองวันเกิดไปให้ไปทำบุญไปให้โน่นให้นี่ไปเริ่มจะตักบาตรหัดให้ก่อนนะนี่แหละคนไทยเราเน้นเรื่องการฝึกเรื่องทานใช่ไหม
อยู่ประจำวันก็หัดตักบาตรรู้จักให้รู้จักแบ่งปันมันก็เลยกลายเป็นนิสัยก็จะทำให้สังคมนี้อยู่ได้ดีต้องมีการแบ่งปันกันแต่การแบ่งปันก็สำคัญนะก็ต้องระวังอย่าให้โดยที่ว่าทำให้คนนี่เสียนิสัยแล้วกลายเป็นคนที่หวังพึ่งคนอื่นไม่กระตือรือร้นขนขวายซึ่งก็ไปเข้าชุดพรหมวิหารสี่อีกนะต้องให้ด้วยเหตุผลให้ความช่วยเหลือตามเหตุตามผลไม่ให้ละเมิดธรรมเสียธรรมแม้แต่ให้กับลูกก็ต้องให้โดยมีเหตุดีผลนะให้เพื่อจะให้ลูกนี่ได้มีนิสัยในการที่ว่าทราบซึ้งในคุณธรรมไมตรีจิตในความดีงามต่อกันในความมีน้ำใจต่อกันระหว่างมนุษย์แต่ก็ต้องไม่ให้เสียนิสัยในการที่ว่าทำให้กลายเป็นคนขาดความรับผิดชอบแล้วก็มุ่งแต่หวังพึ่งคนอื่นก็จะผิดต้องมีอุเบกขาด้วยให้โดยสมเหตุสมผลให้เป็นฐานในการที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ไปทำสิ่งที่ดีงามเป็นการสนับสนุนการทำความดียิ่งขึ้นไปก็ไปอ่านว่าเรื่องทานนี้ก็เป็นธรรมะที่สำคัญนี่ถ้าหากว่าเราฝึกเรื่องนี้ได้นะมันก็จะไปรับกับที่พูดมานะว่าคนเรานี่เกิดมาถ้าไม่มีการศึกษามันใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเพื่อเสพใช่ไหมตาดูหูฟังมุ่งเสพหมดหาความสุขให้กับตัวเองสนองตัณหานี้มนุษย์ที่ไม่ได้มีการศึกษาไม่พัฒนาก็เป็นนักเสพใช่ไหมหาความสุขจากการเสพพอเราพัฒนามาอย่างธรรมะที่พูดไปแล้วนี่ผ่านไปหมดแล้วเราก็จะให้เป็นนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมพอเป็นนักศึกษาก็เริ่มมีความสุขจากการเรียนรู้มีความสุขจากการสนองความใฝ่รู้นี่พัฒนาขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมทีนี้ต่อมาก็มีความใฝ่ดีในฉันทะนั่นเองแหละมีความใฝ่ดีก็อยากสร้างสรรค์อยากทำให้มันดีก็มีความสุขจากการสร้างสรรค์เป็นนักสร้างสรรค์แล้วก็มีความสุขจากการสร้างสรรค์ขยับขึ้นมาแล้วนะเริ่มจากนักเสพมีความสุขจากการเสพพวกนี้ต้องแย่งชิงแล้วก็ไม่ไปอันทำอะไรละมัวเมาอันนี้มาเป็นนักศึกษาก็มีความสุขจากการสนองความใฝ่รู้นะต่อมาเป็นนักสร้างสรรค์มีความสุขจากการกระทำการสร้างสรรค์ทำสิ่งทั้งหลายให้ดีงามทีนี้ต่อมาก็เป็นนักให้นะใช่ไหมนี่ทานมาแล้วพอเป็นนักให้ก็มีความสุขจากการให้ด้วยนี่มนุษย์จะพัฒนาไปเยอะเลยใช่ไหมนี่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้คำนึงเหล่านี้มันไปสนับสนุนแต่เรื่องความเป็นนักเสพท่าเดียวใช่ไหมให้หาความสุขจากการเสพตัวเองก็ไม่พัฒนานะไม่สามารถมีความสุขอย่างอื่นขึ้นมาเลยความสุขก็จมอยู่กับการเสพวัตถุปัจจัยสี่ธรรมดามันรุนแรงไม่พอก็ไปเสพติดยาเลยแล้วนอกจากนั้นก็ทำให้มีการแย่งชิงกันนะในสังคมสร้างความเดือดร้อนอันนี้ถ้ามีการศึกษาเนี่ยมันก็จะต้องพัฒนาจากการเป็นนักเสพมาสู่การเป็นนักศึกษาเป็นนักสร้างสรรค์แล้วเป็นนักให้ใช่ไหมพอเป็นนักให้นี่มันให้วัตถุแล้วมันก็ให้ความสุขกับคนอื่นได้ด้วยไม่ใช่เป็นนักหาความสุขจะเป็นนักให้ความสุขถ้าเราสามารถทำคนให้มีความสุขจากการให้ได้ด้วยแล้วเป็นนักให้ความสุขแก่ผู้อื่นชีวิตนี้ก็จะเจริญงอกงามสังคมก็จะร่มเย็นเป็นสุขปัจจุบันนี้ที่เป็นปัญหามากก็คือว่าโลกนี้มันเอียงไปข้างเดียวหมดเลยให้คนนี่เน้นเสริมย้ำสัญชาตญาณกิเลสเดิมในการแสวงหาแย่งชิงเพื่อเสพเป็นนักเสพแล้วก็การศึกษาก็มาหนุนว่าพัฒนาความสามารถในการหาสิ่งเสพใช่ไหมนะแล้วก็มาใช้ระบบแข่งขันแย่งชิงหาผลประโยชน์ก็แย่งกันอีกนะแย่งชิงเสพกันอีกแล้วก็ยุ่งก็เดือดร้อนแน่นอนนั้นจะแก้ปัญหาอะไรล่ะในเมื่อไม่ละอะไรหมดระบบในสังคมนี้ไม่ว่าเป็นการศึกษาไม่ว่าเป็นระบบเศรษฐกิจระบบอะไรต่างๆแม้แต่การเมืองยังพลอยเป็นระบบของการแย่งชิงหมดเลยใช่ไหมดังนั้นมันจะไปแก้ปัญหาของโลกทำให้สังคมร่มเย็นได้ยังไงนั่นก็เอาเป็นว่าเราได้มาเรียนธรรมะนี่ก็เป็นการพัฒนามนุษย์
มองอะไรต่ออะไรเป็นศึกษาหมดใช่ไหมฝึกคนหมดแม้แต่ทานนี่ก็เป็นบุญญสิกขาพอได้ฝึกเรื่องทานแล้วก็ฝึกศีลใช่ไหมศีลก็สำหรับคฤหัสถ์ในการสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ก็เน้นเรื่องศีลห้าที่จริงนะท่านเรียกว่าสิกขาบทห้านะฮะเรามาเรียกภาษาชาวบ้านว่าศีลห้าสิกขาบทห้าก็ให้ฝึกในการที่ว่าอยู่ร่วมกับเขาได้ดีอย่าไปละเมิดทำร้ายชีวิตร่างกายเขาอย่าไปละเมิดทรัพย์สินเขาในเรื่องกรรมสิทธิผู้อื่นแล้วก็ไม่ละเมิดคู่ครองเขาไม่ละเมิดในเรื่องวาจาที่จะหลอกลวงทำลายผลประโยชน์ของผู้อื่นได้วาจาเท็จหลอกลวงเป็นต้นแล้วก็แถมเข้าไปก็คือว่าไม่ไปก่อความรู้สึกคุกคามความมั่นคงปลอดภัยผู้อื่นด้วยการที่ไปเมาหรือว่าขาดสติเพราะยาเสพติดศีลข้อห้าหรือสิกขาบทข้อที่ห้าสุรานี่ก็เป็นศีลที่เกี่ยวกับสังคมนะฮะเราไปดูว่าพอดื่มสุรายาเสพติดมันก็ทำลายสติของตนเองอันนี้มันเป็นเรื่องภายในแต่ว่าสิกขาบทศีลห้านี่เป็นเรื่องมุ่งในแง่สังคมมุ่งในแง่สังคมก็เป็นยังไงล่ะศีลข้อหนึ่งชัดใช่ไหมไม่เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นชีวิตร่างกายข้อสองกรรมสิทธิ์ของเขาข้อสามคู่ครองของเขาข้อสี่ไม่ทำลายผลประโยชน์ของเขาได้วาจาเท็จหลอกลวงข้อห้าพอเมาขาดสตินี่คนที่เสียสติเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ เริ่มตั้งแต่ว่าทำให้คนอื่นที่มาเจอนั้นที่เกี่ยวข้องเกิดความรู้สึกสูญเสียความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยทันทีเลยนะถ้าเจอกับคนเมาเหล้าหรือคนติดยาเสพติดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าเห็นรถคันที่สวนมานี่คนขับเมาเหล้าเท่านั้นแหละใจเสียเลยเชื่อไหมไอ้รถคันที่ขับไปเนี่ยสวนกันนี่ไม่แน่ใจแล้วเกิดดีไปดีมันอาจจะชนเข้าใช่ไหมเพราะมันไม่มีสติเมาหรือว่าสงสัยว่ารถที่แล่นมา10 ล้อสวนมาเยอะๆนะมีกินยามาบ้างเปล่าใจไม่ดีเลยใช่ไหมเนี่ยคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยเป็นผู้สร้างความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยแก่ผู้อื่นหรือแก่สังคมเพราะฉะนั้นเป็นผู้คุกคามต่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของสังคมทันทีในเมื่อติดยาเสพติดดังนั้นจึงมีผลต่อสังคมใช่ไหมแล้วเขาจะทำการละเมิดศีลข้อไหนก็ได้ทั้งนั้นอันนี้คือเรื่องศีลห้าเป็นความหมายต่อสังคมในแง่ที่เป็นเรื่องตัวเองนั้นก็เสียทั้งนั้นแหละทุกข้อแต่นี้บางทีเราไม่นึกเรานึกว่าข้อห้าเป็นเรื่องตัวเองเปล่าที่จริงข้อห้าในแง่สังคมเหมือนกันนะเอาละครับก็พัฒนาเรื่องทานพัฒนาเรื่องศีลนะแล้วก็พัฒนาเรื่องภาวนามารวมกันทั้งจิตใจและปัญญาในเรื่องจิตใจและปัญญาด้านในเนี่ยนะท่านพูดรวมกันในคำภาวนาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเน้นสำหรับคฤหัสถ์ก็เน้นที่ข้อเมตตาก่อนก็หมายความว่าเน้นธรรมะในแง่ที่อยู่ร่วมกันในสังคมทานก็เรื่องการให้ต่อกันอยู่ร่วมสังคมศีลไม่เบียดเบียนกันมีพฤติกรรมเกื้อกูลต่อกันแล้วก็ภาวนาก็เน้นเมตตาภาวนาการที่เจริญเมตตาการสร้างความเป็นมิตรไมตรีอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะแล้วต่อจากนั้นพอได้ฐานอันนี้แล้วสังคมร่มเย็นเป็นสุขก็เอื้อต่อการที่แต่ละคนจะได้พัฒนาชีวิตของตนตามไตรสิกขาอันนี้ก็เข้าไตรสิกขาแท้เลยนะก็สร้างพื้นฐานให้ดีเพราะนั้นทานศีลภาวนานี่ก็มุ่งเพื่อสร้างความร่มเย็นเป็นสุขในสังคมหรือสร้างสังคมที่มีสันติสุขด้วยการพัฒนาคนแต่ละคนให้มาเป็นส่วนร่วมเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมนะก็ได้ความแล้วนะฮะเรื่องทานศีลภาวนาก็เห็นจะพอสมควรกับเวลาก็ถือว่าเป็นส่วนขยายออกมาจากชุดไตรสิกขานะไตรสิกขาเป็นหลักใหญ่แล้วมาเน้นคฤหัสถ์มาเน้นด้านนอกเน้นด้านวัตถุมากหน่อยก็ทวนอีกทีว่าทานนี่ทำความดีด้วยสิ่งนอกตัวใช่ไหมวัตถุสิ่งของพอมาศีลก็ที่ตัวแล้วนะกายวาจาของตัว
แล้วพอภาวนาก็เข้าไปในตัว 3 ชั้นแล้วถ้าเป็นชุดไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาก็เริ่มที่ตัวแล้วก็เข้าไปในตัว2 ชั้นไปด้านจิตใจแล้วก็ขยับไปด้านระดับปัญญาก็ชีวิตของชาวบ้านถ้าหากว่าเรามาพัฒนาเน้นเรื่องนี้กันก็จะเป็นประโยชน์มากเวลานี้เราไปมองทานศีลภาวนาในแง่ของการไปวัดวาอารามไปทำบุญทำกุศลไปทานก็หมายถึงก็ไปเอาของไปถวายพระอย่างเดียวไม่นึกถึงการฝึกกันในชีวิตประจำวันใช่ไหมเริ่มตั้งแต่ในครอบครัวอันนั้นมันก็อาจจะทำให้ธรรมะนี่มีความหมายคับแคบเกินไปนะอะไรครับจะถามนิดเดียวนิมนต์สงสัยเหลือเกินเขาบอกแล้วบอกมาในพระไตรปิฎกด้วยให้ทานต่อสัตว์เดรัจฉาน100 ครั้งนะสู้ให้ทานต่อคนไม่มีศีลเลยสักตัวก็ไม่ได้นะแต่ให้ทานต่อคนไม่ให้ทานให้ทานแก่คนไม่ให้ทานแก่คนที่ไม่มีศีลสัก100 ครั้งสู้ให้ทานแก่คนที่มีศีล5ก็ไม่ได้ตามลำดับเลยฮะต้องศีล8ศีล10ก็นั่นศีล227กระทั่งเป็นพระโสดาบันกิทาคานาคามีทั้งพระอรหันต์กระทั่งว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ากระทั่งพุทธเจ้าทำต่อพระเจ้า100 ครั้งยังไม่เท่ากับสังฆทาน1 ครั้งเลยมาในพระไตรปิฎกด้วยสังฆทานนี่หมายถึงว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขข้าวก็ใช่สินะพระพุทธเจ้าจัดเลยนะอย่างนี้นะ100 ครั้งแก่สัตว์ดิรัจฉานก็มีผลน้อยกว่าให้แก่มนุษย์แม้ไม่มีศีลและให้แก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลทุศีลก็มีผลน้อยกว่าให้แก่มนุษย์ที่มีศีลแล้วก็ให้แก่มนุษย์ที่มีศีลก็ว่าเป็นลำดับขึ้นไปนั่นที่เขาว่ากันให้มันกินให้หมากินมันดีสักว่าให้ทานแต่ตอนนี้ให้หมาไม่ได้ครับแต่ว่ามันยังมีข้อรายละเอียดได้อีกเช่นเจตนาเป็นต้นเจตนาก็เป็นองค์ประกอบในเรื่องของการให้ทานมีผลสัตว์เดรัจฉานมันฆ่าของมาไม่ฆ่ามานี่พระอยากจะได้ไก่ที่หมาฆ่าไก่ก็ไล่หมาจะตีมาตอนนี้หมามันก็หนีไปนะอันนี้ไปนะตกลงพระไม่ประราชิกนะไม่ประราชิกนั่นผมก็ว่าคือพระมหาสมณกันนะมันหมาสัตว์เดรัจฉานหมดสิทธิเป็นเจ้าของอย่างนั้นแล้วว่าในวินัยเรียนกันไม่ใช่คือการยึดถือนี่เป็นเรื่องของสังคมมนุษย์บัญญัติเรื่องสิกขาบทนี่วินัยนี่เป็นเรื่องสมมตินี่นะหมายถึงว่าเป็นเรื่องของบัญญัติในการอยู่ร่วมสังคมเพราะคนนี่มีการบัญญัติในการอยู่ร่วมกันให้มีการถือกรรมสิทธิ์ใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็ยอมรับกรรมสิทธิ์ของมนุษย์ก็บัญญัติในเรื่องนี้ในการอยู่ร่วมกันในหมู่มนุษย์ทีนี้สัตว์ที่มันอยู่ตามธรรมชาติก็ไม่ได้มีเรื่องของบทบัญญัติในทางสังคมแบบนี้ใช่ไหมสัตว์มันก็ไม่มีเรื่องกรรมสิทธิ์ต่อกันตัวไหนแย่งชิงไปได้ก็เอานะฮะมันไม่มีการมาแบ่งกันว่าที่ดินแปลงนี้ของคุณของเธอใช่ไหมมีไหมไม่มีเนี่ยถ้าไปเอาของคนอื่นแล้วบาทเนี่ยขายจากในพระแล้วเขาลงด้วยกันทำไมของสัตว์มันก็โอ้ก็บอกแล้วไงนะบอกว่าเรื่องของวินัยนี่เป็นเรื่องของบัญญัติในสังคมมนุษย์วินัยนะบัญญัติในสังคมมนุษย์เพราะนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่ว่ามาเป็นอารยธรรมเป็นอะไรต่างๆการบัญญัติสิทธิอะไรอย่างที่ว่าเหมือนกับเราเหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะว่าเราไปแย่งอาหารเสือได้มาเสือมันกินเรามันก็ไม่ผิดเหมือนกันนะใช่ไหมก็ลุงไปเจอเสือสิบอกแกอย่ามากินข้านะแกเป็นปาณาติบาตแกบาปลุงจะไหนเสือมันก็ต้องบาปไม่หมายถึงว่าเอากันในแง่ก่อนสิทธิก็ว่าลุงจะไปบอกว่าแกไม่มีสิทธิ์กินข้าเนี่ยไปบอกเสือฟังไหมไม่ฟังใช่ไหมเนี่ย
ทีนี้เสือมันกินมนุษย์มันบาปของมันชีวิตของมันบาปในระดับนั้นอยู่แล้วมันก็ไม่แปลกอ่ะบาปของมันเป็นเรื่องธรรมดาบาปในระดับนี้นะ เรื่องธรรมดาของมันเพราะมันมาเกิดได้บาปนี้อยู่แล้ว คนเนี่ยเลี้ยงจริงๆตั้งใจเลี้ยงแต่เลี้ยงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอันนั้นสิเดี๋ยวสิพูดตามเจตนาก็เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่ไม่เลี้ยงนะเลี้ยงนะเลี้ยงตั้งใจเลี้ยงจัดอาหารอะไรแต่เลี้ยงสัตว์แต่เลี้ยงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองส่วนสัตว์นั้นมันไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงคนหรอกแต่ว่าเอามันไปขายเลยคนได้เงินมาเลี้ยงตัวเองใช่ไหมสัตว์มันไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงคนมันไม่มีเจตนาจะมาเลี้ยง แต่ว่าคนเนี่ยจากการที่เลี้ยงสัตว์นั่นแหละเลยได้เงินได้ผลตอบแทนมาเลี้ยงตัวเองลุงก็เลยเรียกสำนวนนี่คนเลี้ยงสัตว์สัตว์ไม่ตายเพราะทั้งนี้ตอนสัตว์เลี้ยงคนนี่สัตว์ตายโอ้มันเอาเปรียบกันไอ้สัตว์เลี้ยงคนมันสำนวนเป็นการพูดตามสำนวนเนี่ยเราอยากเกิดเป็นสัตว์เสียเปรียบทุกด้านเราก็เป็นสัตว์อยู่แล้วนี่สัตว์แต่ว่าโลกของสังคมมนุษย์มาตกลงกันแล้วมันจะเป็นคนอันนี้แล้วอื่นนี่ถ้าข้าวหมูข้าวไก่นี่คนไม่บาปนะครับเพราะเป็นอาหารของคนก็ศาสนาคริสต์อิสลามนี่เขาถือว่ามันเป็นอาหารสำหรับคนก็ศาสนาคริสต์นี่ในนั่นเลยเจเนซิสพระเจ้าสร้างโลกใช่ไหมสร้างมนุษย์ผู้ชายแล้วต่อมาก็มันนอนหลับก็ชักซี่โครงมันออกมาซี่มาสร้างเป็นผู้หญิงมันเหงานักให้มันอยู่ด้วยกัน เสร็จแล้วก็เลยสร้างสัตว์สร้างพืชมาให้เป็นอาหารของมนุษย์นี่ก็หมายความว่าเอามนุษย์เป็นหลักเพราะนั้นตะวันตกเขาจึงบอกว่าอารยธรรมเขานี่เอามนุษย์เป็นศูนย์กลางคือว่าเพื่อมนุษย์พระเจ้าจึงสร้างสัตว์ทั้งหลายมาให้เป็นของมนุษย์ที่มนุษย์มีโดมิเนียนใช้คำว่างั้นมนุษย์มีโดมิเนียนเหนือสัตว์เหนือพืชเหนืออะไรต่างๆในโลกที่พระเจ้าสร้างไว้ให้นั่นเขาเลยถือว่าเขามีสิทธิ์จัดการกับมันได้ตามปรารถนามาตอนหลังเนี่ยมาตีความใหม่เดิมเนี่ยคำสอนก็บอกว่าสร้างมนุษย์แล้วก็สร้างพวกสิงสาราสัตว์มาให้มาอยู่ใต้อำนาจมนุษย์เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ให้มนุษย์มีโดมิเนียนเหลือสิงสาราสัตว์เหล่านี้เพราะนั้นมนุษย์ก็ถืออำนาจครอบครองเป็นใหญ่จัดการได้ตามปรารถนาอันนี้ก็เลยตะวันตกก็มีความคิดว่าตัวเองนี้จัดการกับธรรมชาติได้ตามชอบใจนี่มาถึงตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องธรรมชาติแวดล้อมเสียเขาก็ตีความใหม่เขาบอกว่าที่จริงน่ะที่คัมภีร์เล่าไว้น่ะไม่ใช่หมายความว่าให้มนุษย์เนี่ยจัดการกับธรรมชาติส่วนอื่นเช่นสิงสารสัตว์ได้ตามชอบใจเพราะว่าธรรมชาติส่วนอื่นสิงสารสัตว์พืชนั้นน่ะพระผู้เป็นเจ้าสร้างมาไว้แต่เป็นสมบัติของพระองค์แล้วก็ให้มนุษย์ดูแลการที่ว่าให้มนุษย์มีโดมิเนียนเหนือสิ่งเหล่านั้นน่ะหมายความว่ามนุษย์เนี่ยจะได้ดูแลได้โดยมีอำนาจจัดการดูแลนะจัดการในแง่ดูแลนะของนั้นยังเป็นสมบัติของพระเจ้านะใช่ไหมนั่นก็ต้องดูแลสมบัติของพระเจ้าไว้ให้ดีเพราะนั้นเขาก็ให้ศัพท์ที่แสดงหน้าที่ของมนุษย์ใหม่เรียกว่าเป็นสจวดแนวคิดนี้กำลังใช้ในตะวันตกปัจจุบันเพื่อแก้ปัญหาเรื่องทำลายธรรมชาติแวดล้อมแล้วพวกนี้ก็เถียงกันในแง่ว่าแยกเป็นสองฝ่ายคือพวกหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยอารยธรรมตะวันตกทั้งหมดตั้งแต่ปรัชญาเปโตรโซเครติสอริสโตเติลมาแล้วหมดเลยตลอดสายจนกระทั่งศาสนาคริสต์เนี่ยสอนอย่างเดียวกันคือให้ถือตัวเป็นใหญ่จัดการกับธรรมชาติตามชอบใจจึงทำให้ทำลายธรรมชาติ
นี้อีกพวกหนึ่งก็เถียงบอกว่าที่มันเสียอย่างนี้อารยธรรมตะวันตกมันทำลายธรรมชาติเพราะปรัชญากรีกเช่นโซเคราติสเปโตรอริสโตเติลส่วนศาสนาคริสต์นั้นพระผู้เป็นเจ้าสอนไว้ทรงสร้างโลกไว้ตามคัมภีร์เนี่ยมีความหมายอย่างที่ว่าให้มนุษย์เป็นสจวดคอยดูแลสมบัติให้พระเจ้าแต่ว่าพวกสอนศาสนาคริสต์พวกนบาตหลวงเนี่ยไปอยู่ใต้อำนาจอิทธิพลปรัชญากรีกก็เลยไปสอนแบบปรัชญากรีกอารยธรรมตะวันตกก็เลยเป็นอารยธรรมที่ทำลายธรรมชาติไปเพราะนั้นตอนนี้ก็อย่างในอันกอร์นี่เป็นตัวอย่างอันกอร์เป็นรองประธานาธิบดีอเมริกาปัจจุบันก็จะบอกว่าปรัชญากรีกเพลโตเนี่ยตัวร้ายในอันกอร์นี่เล่นงานเพลโตเต็มที่เลยเนี่ยเป็นตัวทำให้อารยธรรมตะวันตกเนี่ยกำจัดทำลายธรรมชาติตัวอริสโตเติลนี่สอนไม่เหมือนกับเพลโตงั้นแล้วก็ศาสนาคริสต์ก็ไม่ได้สอนผิดอย่างเพลโตศาสนาคริสต์สอนอย่างที่ว่าเมื่อกี้ว่าธรรมชาติเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าสร้างมาให้มนุษย์ดูแลครอบครองแต่ว่าเป็นสมบัติของพระองค์เพราะนั้นต้องดูแลให้ดีทำหน้าที่เป็นสจวดนะตอนนี้เขาก็ให้มองมนุษย์ใหม่ว่าให้ปฏิบัติต่อธรรมชาติในฐานะเป็นสจวดคือเป็นผู้ที่ดูแลสมบัติไว้ให้พระผู้เป็นเจ้าเพราะนั้นต้องดูแลให้ดีแนวคิดนี้เรียกว่าแนวคิดสจวดชิปนะก็เป็นไม่ใช่ชิปเป็นภาวะเช่นเฟรนชิปความเป็นเพื่อนสจวดอยู่ในเครื่องบินก็มีอันนี้สจวดชิปแปลว่าความเป็นสจวดหมายถึงความเป็นคนที่ดูแลต่างตาใช่ไหมเป็นคนที่มาดูแลสมบัติให้แก่ผู้อื่นหมายถึงแก่พระผู้เป็นเจ้าแล้วตอนนี้เขาก็ใช้แนวความคิดนี้ในการที่จะให้มนุษย์เนี่ยอนุรักษ์ธรรมชาตินี่ถ้าหากว่าไม่ยึดถือหลักศาสนาไม่ได้เชื่อในคำสอนศาสนาคริสต์การทำหน้าที่ดูแลธรรมชาตินี้ก็ไม่ต้องดูแลให้พระเจ้าก็ได้แต่ดูแลไว้ให้แก่อนุชนว่างั้นนะดูแลสมบัติของโลกไว้ให้แก่อนุชนคนรุ่นหลังก็แนวคิดนี้ก็อยู่ในเรื่องสจวดชิปนี่แหละนะฝรั่งก็จะหาทางออกในการรักษาธรรมชาติด้วยการตั้งแนวคิดนี้ขึ้นมาปัจจุบันนะก็ใช้เป็นหลักการสำคัญในการที่จะแก้ปัญหาการทำลายธรรมชาติแวดล้อมส่วนพุทธศาสนานี่เราไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าเราก็ไปตกอยู่ใต้อำนาจกระแสอิทธิพลอารยธรรมตะวันตกก็เลยทำไปตามนะแต่ว่าเวลาเอาเข้าจริงฝรั่งกลับตื่นตัวในการแก้ปัญหามากกว่าไทยยังเรื่อยๆเปื่อยๆเนี่ยยังทำลายกันเต็มที่เลยฝรั่งพอรู้ตระหนักภัยก็เอาใจใส่มากขึ้นอย่างไปอเมริกาเที่ยวที่แล้วก็เห็นชัดตามบ้านต่างๆเนี่ยการปฏิบัติในเรื่องขยะนี่เขาชัดมากการแยกขยะแล้วก็การที่เอาขยะไปทิ้งไปอะไรต่างๆเนี่ยนะแม้แต่มีการบริจาคขยะใช่ไหมเนี่ยเอาขยะไปให้ที่เขามีจัดไว้แล้วก็จะมีคนมารับเอาไปเพื่อจะไปใช้หาเงินหาทองได้กลายเป็นเรื่องของการช่วยเหลือสงเคราะห์กันในสังคมก็พื้นฐานฝรั่งเขาก็มีดีของเขาอยู่หลายอย่างซึ่งเราจะต้องยอมรับนะแต่ว่าเขาเช่นว่าการที่ว่าตั้งอยู่ในวินัยของเขาก็รากฐานเขาก็มั่นกว่าเราใช่ไหมแต่ว่าฝรั่งยุคใหม่ก็กำลังจะแย่อย่างที่ว่าเพราะว่าเข้าสู่ยุคบริโภคนิยมฐานที่สร้างมาเก่านี่ยังฝังลึกยังช่วยเขาได้เยอะแต่ว่าคนรุ่นใหม่ก็กำลังจะแย่เวลามันเสื่อมก็เสื่อมโดยอัตราเปรียบเทียบกันนะว่าไหวเหมือนกันในการที่คนรุ่นใหม่นี้สูญเสียความเข้มแข็งของจิตใจความขยันหมั่นเพียรค่อยๆหมดไปกลายเป็นคนสำรวยหยิบโยงอย่างที่ว่าเนี่ย กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภี ก็พระนางน่ะสิ
ราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิ เจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนัก เพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัญญาสิวัตโพโกณดัญโยอัญญาสิวัตโพโกณดัญโยอาจิรังวัตยังกายโยวัฏวิงอติเสสติสุตโตอภิตวิญญาโนนิรัตถังวะคริงครันตินั่งขัดสมาธิขวาทำมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายกางกายให้ตรงใครนั่งไม่ถนัดพับเพียบก็ได้ตามอัธยาศัยใครแข้งขาไม่ดีก็นั่งเก้าอี้ไม่ขัดข้องตามสบายใจเรียบร้อยแล้วต่อนนี้โปรดตั้งใจนะท่านสาธุชนเพื่อนสหธรรมิกผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้เป็นวันพระแรม15 ค่ำเดือน12เรียกว่าวันธรรมัสวนะแปลว่าวันประชุมฟังธรรมในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ได้พาภิกษุสงฆ์ฟังธรรมะตลอดคืนยังรุ่งก็มีแต่ก่อนมีแต่พระโยมไม่มีต่อมาญาติโยมเห็นพระพุทธเจ้าประสงค์ฟังธรรมเดินจงกรมนั่งกรรมฐานฟังเทศน์สวดสรพันบ้างตลอดคืนองค์ไหนง่วงก็นอนองค์ไหนไม่ง่วงก็เดินจงกรมสมาทานทุดงค์ถือไม่หลับไม่นอนตลอดคืนก็มีโยมก็ขออนุญาตฟังพระพุทธเจ้าจึงอนุญาตให้โยมฟังด้วยก็สืบมาจนปัจจุบันนี้เฉพาะคณะ5นี้เป็นนักปฏิบัติเพราะฉะนั้นฟังปฏิบัติความมุ่งหมายของการฟังเทศน์มี5 ข้อ 1. ฟังเอาบุญคือฟังแล้วได้บุญหมายความว่าฟังตามศาลาตามโบสถ์ตามที่ไหนก็ตามประนมมือบ้างไม่ประนมมือบ้างเข้าใจหรือไม่เข้าใจรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ตามตั้งใจฟังแล้วได้บุญทั้งนั้นได้บุญตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินลงจากบันไดบ้านที่จะไปวัดนั่นเขาเรียกฟังเอาบุญฟังแล้วได้บุญ 2. ฟังเอาความรู้อันนี้ต้องจำมีเครื่องบันทึกต้องบันทึกมีสมุดดินสอต้องจดหัวข้อธรรมะไว้เพื่อความเป็นนักปราชญ์เพื่อความเป็นผู้ฉลาดเพราะพระที่เทศน์ท่านต้องค้นพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกามาแล้วแต่บางองค์ท่านไม่ค้นท่านก็เทศไม่ได้ก็มีหรือบางองค์ไม่เตรียมประเดี๋ยวท่านตกประมาก็มีองค์หนึ่งวันนี้ตายพระตายเขาเรียกมรณภาพเรียน6 ประโยคอยู่คณะ2ชื่อมหาจำรัดอายุก็60 ปีกว่าเกือบ70แล้วแหละองค์นี้ไม่ค่อย
เข้านั่นเท่าไรชอบอยู่เงียบๆความรู้ก็ดีข้อปฏิบัติก็ดีแต่ว่าเป็นโรคหัวใจโยมนิมนต์ไปเทศยังไงไม่ทราบเขารถมารับไปเพราะตกใจไม่ได้เตรียมพูดก็ไม่ค่อยได้มากวันนั้นกลับมาก็เลยไม่สบายแล้วเข้าโรงพยาบาลก็เลยตายแล้ววันนี้รดน้ำแล้วนี่คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนแห่งชีวิตของมนุษย์เราเห็นหน้ากันหลัดก็พลัดจากกันไปแล้วดังนั้นฟังเอาความรู้ต้องจดต้องบันทึกไว้เพื่อกันลืม 3. ฟังพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ตามง่วงบ้างคุยกันบ้างสูบบุหรี่โขกหมากบ้างตำสารวัตรล้างถ้วยล้างชามบ้างรับแขกรับคนบ้างก็ยังดีเป็นอุปนิสัยปัจจัยต่อไปได้ 4. ฟังปฏิบัตินี่พวกเรานี่ฟังปฏิบัติปฏิแปลว่าเฉพาะปฏิแปลว่าถึงฟังเพื่อยังกายวาจาใจให้เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าปฏิบัติเอาใจไว้ที่ไหนเอาไว้ที่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าเกิดที่ไหนเกิดทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเกิดเมื่อไหร่เมื่อตาเห็นรูปเมื่อหูได้ยินเสียงเมื่อจมูกได้กลิ่นเมื่อลิ้นได้รสเมื่อกายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งเมื่อใจนึกคิดอารมณ์ต่างๆขณะนี้ขันธ์ห้าก็เกิดหลายทางคนของเราถูกพื้นขันธ์ห้าก็เกิดได้หูได้ยินเสียงขันธ์ห้าก็เกิดได้เพราะฉะนั้นเกิดได้หลายทางใจคิดไปทางไหนก็เกิดได้แต่ขณะนี้ทางหูมันชัดเสียงพระเทศน์นี่ชัดมันดังกว่าเสียงอื่นเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นจึงให้กำหนดขันธ์ห้าทางหูเอาใจไว้ที่ไหนไว้ที่หูภาวนาว่าอย่างไรได้ยินเนาะได้ยินเนาะนานเข้าใช้คำว่ายินเนาะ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 ไม่ต้องให้รู้เรื่องรู้ก็แล้วไปไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ฟังเอาบุญเราฟังปฏิบัติได้บุญด้วยแล้วก็ได้มากกว่าฟังธรรมดาด้วยเพราะกิเลสมันขาดเรียกว่าฟังปฏิบัตินี่คือมรรคแปดที่พระพุทธเจ้าเทศกันแรกนี้ฟังแล้วก็กำหนดที่หูได้ยินเนาะได้ยินเนาะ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 ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาเกิดจึงถือว่าได้บุญมากเพราะได้ยินเนาะครั้งหนึ่งกิเลสขาดไป7 ชาติถ้าฟังธรรมดากิเลสไม่ขาดเพราะไม่ได้กำหนดฟังเฉยๆไม่ขาดถ้ากิเลสขาดเพราะฟังเฉยๆเราฟังเพลงฟังอะไรกันเยอะกว่านี้ก็สำเร็จหมดแล้วแต่ที่จริงขาดไม่ได้ถ้าไม่กำหนดตามมรรคแปดไม่เกิดเพราะเสียงนี่เป็นตัวทุกขสัจจะของจริงคือก้อนทุกข์ก้อนนี้พระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรู้นี่แหละที่เรากำหนดได้ยินเนาะยินเนาะนี่เรากำหนดรู้อะไรรู้ตัวทุกขสัจจะของจริงคือก้อนทุกข์เขามีอยู่แล้วเป็นอริยสัจสี่ข้อที่1ใครเป็นคนกำหนดสติสัมมาสติระลึกชอบสติในมรรคแปดได้ยินเนาะยินเนาะนี่สติเป็นผู้กำหนดแล้วตัวตัณหาที่ให้เราได้ยินน่ะเป็นสมุทัยเขาก็หยุดทำหน้าที่ได้ยินเนาะสมุทัยหยุดไม่ทำหน้าที่ต่อภพต่อชาติถึง7 ชาติหมายความว่าเราจะไม่เกิดไม่ตาย7 ชาตินั่นแหละได้ยินเนาะนี่ไม่เกิดถึง7 ชาติได้ยินเนาะนี่ก็เหมือนกันแต่อย่าให้เผลอให้ได้องค์3 1อาตาปีตั้งใจ2สติมาคอยจ้องอยู่ที่หู3สัมปชัญญะคอยจับอยู่ที่หูอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ที่หูนั่นแหละอย่าให้ไปที่อื่นอย่าให้มาถึงปากผู้เทศทำไมอยู่ที่หูของผู้ฟังนั่นแหละคือตัวปัจจุบันกิเลสจึงจะขาดพร้อมด้วยองค์3อาตาปีสติมาสัมปชัญญะ1ตั้งใจ2คอยจ้อง3คอยจับอภิชฌาโทมนัสสังวิในโลกีจึงจะกำจัดคือละความโลภความโกรธความหลงในอัตภาพร่างกายของเราได้นี่เป็นวิฟังปฏิบัติฟังกันอย่างนี้สมัยพุทธเจ้าฟังอย่างนี้ที่ได้สำเร็จครั้งหนึ่งก็เพราะฟังอย่างนี้ขณะที่ฟังไปเนี่ยตรงไหนเป็นรูปกับนามต้องการอะไร1ต้องการให้ทันปัจจุบันนี่เรียกว่าวิปัสสนาวิแปลว่าแจ้งปัสสนาแปลว่าเห็นอะไรเห็นปัจจุบันคืออะไรคือทันกันอะไรทันสติทันอะไรทันเสียงที่กระทบหูนั่นคือขันธ์ห้าเมื่อทันแล้วจะได้อะไรกิเลสเข้าไม่ได้เมื่อกิเลสเข้าได้อะไรก็ได้รูปเห็นรูปกับนามตรงไหนเป็นรูปเสียงกับหูเป็นรูปได้ยินเป็นนามเนี่ยได้ยินเนาะมันก็ถูกรูปกับนามตรงไหนเป็นอนิจจังเสียงกับหูที่ได้ยินเนาะมันดับไปนี่เป็นอนิจจัง
นี่คือทุกขังนี่คือนัตตาตรงไหนเป็นปัญญาที่รู้นั่นเองได้ยินเนาะรู้อยู่ที่หัวตัวสัมปชัญญะเป็นตัวปัญญาบุญทั้งนั้นศีลก็เป็นบุญขั้นต้นสมาธิก็เป็นบุญขั้นกลางปัญญาก็เป็นบุญขั้นสูงจบลงไปในนี้เป็นความมุ่งหมายของการฟังเทศน์4 ข้อ 5ฟังเพื่ออุทิศส่วนบุญอุทิศส่วนบุญเมื่อจบแล้วเราก็อุทิศส่วนบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเอาอีกทอดหนึ่งฉะนั้นตอนนี้ก็จะได้เทศบางครั้งหูของเราจะได้ยินรู้เรื่องก็รู้ไปเถอะเป็นมหากุศลเป็นทางสายที่5ถ้ารู้ได้ยินเข้าใจเป็นทางไปสวรรค์ถ้ากำหนดได้ยินเนาะเป็นทางไปนิพพานเป็นทางคนละเส้นอยู่ไกลกันนิดเดียวเอาเท่านั้นเราจะมาทางมหากุศลก็เอาท่านผู้ใจบุญทั้งหลายวันนี้จะเทศเรื่องหนอเพราะเราเป็นสำนักหนอปฏิบัติมาแล้วหลวงพ่อเขาเรียกอาจารย์หนอประเทศหนอจะเลยวันนี้นะตั้งปัญหาถามตอบเป็นข้อเพื่อให้เข้าใจง่าย1คำว่าหนอเป็นภาษาอะไรตอบเลยคำว่าหนอเป็นภาษาไทยเขียนต่อหอต่อนอต่ออทุกคนที่ได้ภาษาไทยอ่านออกอ่านว่าหนอทั้งนั้นไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาพม่าไม่ใช่ภาษาแขกเป็นภาษาไทยจึงอ่านได้ข้อ2คำว่าหนอแปลมาจากบาลีบทไหนตอบแปลมาจากบาลีบทว่าวะตะวตอวสระอะตอสระวะตะแปลว่าหนอ3คำบาลีว่าวะตะนี้เป็นของใครตอบเป็นของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเทศกันแรกในโลกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีเทศให้อัญญาโกณทัญญะวัปปะพริยะมหานามะอัสสชิฟังว่าอัญญาสิวัตโพโกณดัญโยโกณดัญญะได้รู้แล้วหนออัญญาสิวัตโพโกณดัญโยโกณดัญญะได้รู้แล้วหนอนี่สมเด็จพ่อเทศกันแรกในโลกก่อนใครทั้งหมด 2,500 กว่าปีแล้วข้อต่อไปข้อที่5คำวะตะที่แปลว่าหนอนี้นะมีมาในคัมภีร์ไหนหรือล่ะมาว่าเอาเองตอบมีมาในพระไตรปิฎกและอัตถกถาหลายแห่งข้อแรกที่พระพุทธเจ้าเทศบันทึกไว้ในพระวินัยปิฎกเล่มที่4พระพุทธเจ้าเทศไว้ว่าอัญญาสิวัตโพนี่แหละเรียกเทศไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่4ทั้งหมด45เล่มอยู่ในเล่ม4หน้า23บรรทัดที่3ตัวที่4ที่5นี่ข้อเรื่องหนึ่ง2อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่10หน้าที่181บรรทัดที่15 16ตัวที่4ที่3อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่15หน้า232บรรทัดที่19ตัวที่4ที่4อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่16หน้า228บรรทัดหน้า228บรรทัดที่1ตัวที่4ที่4แล้วนะ5อยู่ในธรรมบทภาค1หน้า62 6อยู่ในธรรมบทภาค2เรื่องปูติคัตถิระเท่านี้ก็พอแล้วหลักฐานไม่ใช่มาว่าเอาเองยังมีอีกเยอะจบลงไปแล้วมาจากที่ไหนหมดแล้วคัมภีร์ทีนี้พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะทั้งความหมายใช่ไหมตอบว่าใช่ยังญาติโยมและพระเนรสวดทุกวันตอนเช้าว่าสัทธังสัพยัญชนะเจวระปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพรหมจรรย์คือศาสนานี้ได้แก่ข้อปฏิบัติต่างๆพร้อมทั้งอรรถะคือความหมายพร้อมทั้งพยัญชนะคือตัวหนังสือว่าอย่างนี้แปลว่าอย่างนี้หมายความอย่างนี้เรียกว่าอรรถะพยัญชนะตัวหนังสืออรรถะความหมายเหมือนยกบาลีขึ้นมาแล้วก็แปลและอธิบายให้โยมฟัง
เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนศาสนาหลักสองอย่างหนึ่งตัวหนังสือสองความหมายอธิบายให้เข้าใจดังนั้นพระไตรปิฎกทั้งหมดเป็นพยัญชนะแปลความหมายออกมานั่นเรียกอรรถะมาเทศให้ญาติโยมฟังอยู่อย่างเทศอยู่เดี๋ยวนี้ตัวพยัญชนะอัญญาสิวัตโพโกนดัญโยนี่พยัญชนะตัวหนังสือโกนดัญโยอันว่าโกนดัญญะอัญญาสิวัตะรู้ได้รู้แล้วเนาะนี่เรียกว่าความหมายคือแปลทีนี้ถ้าอย่างนั้นก็จะแปลถ้าเช่นนั้นขอให้อธิบายคำว่าวัตตะโดยพยัญชนะและอรรถะคือความหมายให้ละเอียดกว่าที่เป็นมาแล้วดังนั้นบัดวันนี้จะได้อธิบายตัวนี้คำว่าวัตตะมาจากคำว่าวัตตสังสารังตาเรติติตะตัวนั้นตาเรติติวะโตแปลตามนักปรีว่าโยธัมโมอันว่าธรรมะใดสัพพสัตเตยังสัตว์ร้ายทั้งปวงตาเรติจะไม่ข้ามวัตตสังสารังซึ่งวัตตสงสารอิติเพราะเหตุนั้นโสธัมโมอันว่าธรรมนั้นวะโตชื่อว่าวัตตะธัมโมอันว่าธรรมะวะตะยังสันวัตสัตให้ข้ามซึ่งวัตตสงสารนี่นักแปลบาลีเรียกว่าแปลรูปวิเคราะห์ต้องแปลอย่างนี้เขาเรียกว่าไวยากรณ์ถ้าเอาถอดใจความคือความหมายก็ว่าคำว่าวัตตะแปลว่าธรรมะที่ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทวดาให้ถึงนิพพานพ้นจากวัฏสงสารนี่คือความหมายตามตัวหนังสือหมายความอย่างนี้นี่คืออรรถะละหมายความอย่างนี้วัตตะแปลว่าธรรมะที่ขนสรรพสัตว์หรือสรรพสัตว์ให้ถึงพันนิพพานให้พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพาธิทิกันดารมรณะกันดารก็เคยถึงพันนิพพานนี่คือความหมายที่แท้จริงแต่ว่าคำว่าวัตตะไม่ได้แปลว่าหนออย่างเดียวมีความหมายได้ถึง19อย่างคำว่าหนอเนี่ยแปลว่าวัตตะก็มีแปลว่าความสังเวชสลดใจก็มีวิตกกังวลก็มีแปลว่าลำพึงก็มีเป็นคำถามก็มีแปลว่าแน่แท้ก็มีแปลว่าเบิกบานก็มีแปลว่ารื่นเริงก็มีแปลว่าบันเทิงก็มีแปลว่ามีความสงบรอบด้านก็มีแปลว่าถึงตรงนี้ก็มีแปลว่าเดี๋ยวนี้ก็มีความหมายได้เยอะเอามาอธิบายข้อเดียวคือแปลว่าธรรมะที่ยังสรรพสัตว์ให้ข้ามซึ่งวัฏสงสารนอกนั้นจะไม่ยกมาอธิบายคำว่าธรรมะที่ยังสรรพสัตว์ให้ข้ามซึ่งวัฏสงสารคำว่าวัฏฏะสงสารแยกเป็นวัฏฏะกับสงสารวัฏฏะแปลว่าวนคนเราวนเพราะอำนาจอะไรเพราะอำนาจกิเลสกรรมกับวิบากวนก็คือเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในห้วงมหานพภพสงสารเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกศิษย์ลูกหาของกันและกันอยู่อย่างนี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินั่นเขาเรียกวัฏฏะสงสารแปลว่าท่องเที่ยวไปมาที่นี่วัฏฏะนี้แปลว่าวนแปลว่ากลิ้งแปลว่าหมุนมีอยู่3อย่าง1กิเลสวัฏพวกเราวนพวกเราเวียนว่ายเพราะกิเลส2กรรมวัฏเราวนเราเวียนเราว่ายเพราะกรรม3วิปากวัฏเราวนเวียนว่ายเพราะผลของกรรมเรียกว่าวิบากแปลว่าผลข้อแรกกิเลสวัฏกิเลสคือสิ่งที่กวนใจเราให้เศร้าหมองโดยใจความก็มี3ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆโลภโกรธหลงความโลภความโกรธความโลภโลภะแต่ว่าความโลภคือความอยากได้โกฏะความโกรธคือความคิดประทุษร้ายตีกันด่ากันโมหะหลงไม่รู้จักทางไปนิพพานนี่เป็นตัวหัวหน้าใหญ่และมันมีหมู่เพื่อนโลภะมีติกโลภะมานะทิฏฐิเมื่อโลภะขึ้นเจ้ามานะถือตัวว่าดีกว่าเขาเลยเลวกว่าเขาเลิศกว่าเขาสูงกว่าเขาต่ำกว่าเขามันมีเพิ่มเขาอีกมานะ9มานะ12เข้ามาอีกเยอะเมื่อโลภะเกิดขึ้นตัวมานะถือตัวก็เกิดตามมาเมื่อมานะเกิดขึ้นมานะโลภะมานะตัวทิฏฐิก็ตามมาโลภะมานะทิฏฐิคือความเห็นผิดเห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีสวรรค์นรกไม่มีเขาก็ตามเข้ามาเมื่อเจ้าโลภะเกิดนี่ตัวกิเลสนะเอายกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเช้านี่อ่านหนังสือพิมพ์มีคนหนึ่งอยู่สมุทรปราการถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็ไปกินเหล้าเมามากำมาเตะลูกตีลูกจึงยังเป็นเด็กหญิงอยู่พี่ชายเห็นก็สงสารน้องก็จะมาช่วยพ่อก็
เหยียบอกลูกเลยอายุ18 ปีแล้วเด็กเป็นคนดีตามเรื่องไม่เคยไปเที่ยวไปเตะที่ไหนพ่อก็เหยียบอกลูกคนนี้มันก็วิ่งหนีไล่ลูกเลยเอามีดเสียบอกเสียบหลังพ่อซะตายเลยเพราะเหตุไรญาติโยมฟังนี้กิเลสใช่ไหมพ่อทำไมจึงมาติลูกตีลูกเนาะเพราะพ่อโกรธทำไมพ่อจึงมาตีลูกของตัวเลี้ยงมาแท้ๆลูกก็ไม่ไปด่าไปอะไรเลยเพราะเมาทำไมพ่อจึงเมาเพราะพ่ออยากกินเหล้านั่นตัวโลภะเมื่ออยากกินเหล้าก็ไปดื่มเหล้าเข้าไปเมื่อดื่มเข้าไปผิดศีลข้อที่5บาปมันเกิดตั้งแต่คิดจะไปดื่มเหล้าเมื่อผิดศีลแล้วมันก็เกิดผิดศีลข้อที่แรกปาณาติบาตขึ้นมาแล้วเบียดเบียนลูกของตัวเองทั้งหญิงทั้งชายแล้วผลที่สุดไอ้กรรมที่พ่อทำมาเลยก็ให้ลูกฆ่าพ่อลูกก็บาปอีกเนี่ยมันเป็นกรรมเป็นเวรกันอยู่นี้ทั้งที่ไม่อยากจะฆ่าแต่กิเลสเกิดปุ๊บเดียวมันเอาไม่อยู่แล้วก็ต้องฆ่าพ่อตายซะเจตนา 100%นี่แหละก็เพราะกิเลสเกิดขึ้นแล้วหาเหตุต่อไปเพราะอะไรก็ไปโทษเมียหาว่าเมียไปมีชู้นี่ไปโทษเมียถ้าเมียมีชู้จริงก็เพราะกิเลสของเมียโลภะหนูควรจะปรงตกแล้วเมื่อคิดไปคิดมาอะไรหนอเมียพ่อลูกเพราะกิเลสตัวเดียวเท่านั้นอย่าไปโทษอื่นโทษกิเลสถ้าทุกคนยังมีกิเลสอยู่น่าจะเบื่อหน่ายแล้วใช่ไหมกิเลสนั่นแหละที่ให้ทุกข์ที่ให้เดือดร้อนเราควรจะเอาออกไม่ควรจะเลี้ยงเขาไว้น่าจะคิดว่าทำอย่างไรหนอจึงจะเอากิเลสเหล่านี้ออกได้ไม่ต้องไปโทษคนนั้นไม่ต้องไปโทษคนนี้เขาเรียกว่าโทษวัฏฏะนี่แหละวัฏฏะมันเป็นอย่างนี้เพราะเราเกิดมีรูปมีนามมันก็ต้องทุกข์อย่างนี้เมื่อเราไม่อยากทุกข์อยากเกิดไม่อยากเกิดก็ต้องเจริญวิปัสสนาก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละจะไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ก็ไม่ถูกเพราะกิเลสเขามีเขาก็ไม่อยากโกรธลูกก็ไม่อยากฆ่าพ่อก็ไม่อยากเมาแต่เพราะกิเลสเขามีอยู่ข้างในโน้นมันดลบันดาลมันปั่นหัวใจให้ฟุ้งไปอย่างนี้ต่างหากเนี่ยตัวต้นตอมันจริงคือกิเลสเหมือนกับโยมปวดหัวทำไมจึงปวดโยมดิฉันมันไม่ค่อยสบายท้องไม่ถ่ายบ้างไม่เอาเพราะอะไรโยมก็แก่ไปโยมโน้นแก่ไปนี่เพราะนั่งนานบ้างเพราะอะไรบ้างเรื่อยไปก็ไม่เอาผลที่สุดจะเอาเพราะอะไรโยมขอโทษเคยปวดเข่าไหมโยมปวดเข่าไม่ใช่เข่าไม่เคยปวดเจ้าค่ะเพราะอะไรเพราะดิฉันไม่มีเข่าแล้วที่โยมปวดหัวเลยเพราะมีหัวอันนี้ก็เหมือนกันเฮ้ยมันเดือดร้อนก็เพราะมีกิเลสต้นมันมาจากตรงนั้นมันต้องแก้ต้นเอาเข้าคุกนี่ปลายเหตุมันไม่ใช่ต้นเหตุเพราะเราต้องแก้ต้นเขาจึงจะตายจึงจะดีเรียกว่ารากบาปแก้รากของเขาโน้นนี่แหละคือกิเลสวัฏวนเพราะอำนาจกิเลสเกิดขึ้นก็ให้แม่เป็นไปต่างๆกิเลสเกิดขึ้นก็ให้พ่อเป็นไปต่างๆกิเลสขึ้นก็ให้ลูกเป็นไปต่างๆคือลงมือสร้างกรรมแม่ก็สร้างกรรมพ่อก็สร้างกรรมลูกก็สร้างกรรมผลที่สุดก็ได้รับวิบากพ่อก็ได้รับวิบากคือตายถูกแทงลูกก็ได้รับวิบากติดคุกแม่ก็ได้รับวิบากพรากผัวพรากลูกนี่คือผลที่จะต้องได้รับนี่แหละอำนาจกิเลสเกิดแล้วก็ให้สร้างกรรมเกิดแล้วก็ได้รับผลของกรรมวนกันอยู่เหมือนไก่เกิดมาจากไข่ไก่เกิดมาจากไข่ไข่เกิดมาจากไก่พาเรือในหนองตาบอดรักควายมันก็วนอยู่อย่างนี้วันยังค่ำปูอยู่ในกระด้งเขาไหนเขาหลวงไหนหลวงผมไหนผมสอนไหนสอนยิงไหนยิงนกไถนกเขาว่าทั้งปีมันก็ไม่มีจบนิทานเล่าไปเถอะนี่อย่างนี้แหละเรียกว่าวนวัฏฏะวนสามที่นี่เมื่อว่าโดยองค์ธรรมแท้จริงคำว่ากิเลสวัฏนี่ได้แก่อะไรได้แก่อวิชชาตัณหาอุปาทาน3ตัวอวิชชาคือความโง่คือไม่รู้ทางปณิพพานอื่นเขารู้ดีที่สุดแต่ทางปณิพพานไม่ทราบนั่นแหละคือตัวอวิชชาที่จะรู้ในโลกมนุษย์รู้ดีที่สุดวิธีฆ่ากันวิธีโกงกันวิธีปล้นกันวิธีที่จะเบียดเบียนกันและกันรู้ดีที่สุดแต่เขาไม่รู้ทางปณิพพานจึงได้เชื่ออวิชชาหรือโมหะอันเดียวกันนะแล้วตัณหาก็คือความอยากคือโลภะอันเดียวกันโลภะตัณหาตัวอุปาทานตัวอภิชานี่องค์ธรรมอันเดียวเป็นเจตสิกมาแต่งใจคนให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ตัวอุปาทานยึดมั่นถือมั่นว่าเราของเราตัวเขาสารพัดที่จะยึดนี่คือตัวโลภะเหมือนกันโดยชาติก็คือโลภะเจตสิก
นี่ตระกูลกิเลสวัฏทีนี้กรรมวัฏในเก็บภพกับสังขารภพได้แก่เจตนาที่จะทำบุญและบาปเจตนาเกิดกับโลภะโทสะโมหะเนี่ยเจตนากรรมเจตนาที่เกิดกับมหากุศลที่โยมฟังเทศนี้เรียกว่าเจตนาดวงนี้เป็นมหากุศลเจตนาเกิดกับการเจริญสมถะนั่นเรียกว่ารูปาวจรกุศลเจริญอรูปกรรมฐานเรียกว่าอรูปาวจรกุศลรวมเป็น29ดวงเพราะฉะนั้นคำว่าภพได้แก่เจตนากรรม29ดวงเป็นฝ่ายบาป12ฝ่ายบุญ8บุญ5บุญอีก4 8 5 4 8 5 4บวกกันเข้า13 8กับ5เป็น13เอา4มาบวกเป็น17นี่เป็นฝ่ายบุญเรียกว่าโลกียกุศล17อันนี้ฝ่ายบาปอีก12ก็เป็น29นี่แหละเรียกว่าภพแล้วส่วนสังขารหมายถึงเจตนาที่ตั้งใจที่จะทำบาปและทำบุญอันมุนจนเกตได้กับบุพเจตนาที่โยมคิดจะมาไหว้พระคิดจะมาสวดมนต์กำลังจะไหว้กำลังจะสวดมนต์อยู่นี้เป็นสังขารแต่งให้บุญให้บาปเกิดก็ได้ให้บุญเกิดก็ได้แล้วภพก็คือกรรมที่ลงมือทำไปแล้วโยมไหว้พระไปแล้วก็โยมทำบุญไปแล้วเรียกว่ามุนจนะเจตนากำลังทำนั่นแหละเป็นตัวภพมันสร้างไว้แล้วมาโยมไหว้พระสวดมนต์ก็คือสร้างภพที่จะไปเกิดสวรรค์แล้วโยมเจริญสมถะคือสร้างภพที่จะไปเกิดพรหมโลกแล้วโยมเจริญวิปัสสนาก็สร้างภพที่จะไปนิพพานนะอันนี้เขาเรียกว่าตัวภพได้แก่การกระทำดีและกระทำชั่วนี่แหละโดยองค์ธรรมส่วนคำว่าวิบากก็คือวิญญาณที่จะนำไปปฏิสนธิไปเกิดเมื่อวิญญาณปฏิสนธิเกิดแล้วมีอะไรนามคือเจตสิกก็มีรูปเนี่ยเกิดมาแล้วมีวิญญาณมีนามรูปแล้วก็มีอายตนะ6ตาหูจมูกลิ้นกายพอปฏิสนธิเกิดในท้องแม่เป็นกะละใสๆเหมือนหยาบน้ำมันงา7วันนั่นแหละต่อไป7วันอีกก็ค่อยโตขึ้นเหมือนน้ำล้างเลือดต่อไปก็เหมือนไข่ฟองไข่ต่อไปก็โตขึ้นเป็นปุ่มๆแตกเป็นปัญจสาขาเหมือนปุ่มไม้เนี่ยเสร็จแล้วก็โตวันโตขึ้นก็แตกเป็นตาเป็นหูเป็นโยกเป็นลิ้นเป็นกายนั่นเขาเรียกอายตนะ6มันก็มีผัสสะก็มีการกระทบรับอาหารจากแม่ก็ไปเลี้ยงในท้องโตวันโตคืนขึ้นมาเสร็จแล้วมันก็มีเวทนาเจ็บปวดเมื่อยขึ้นมาตามธรรมดามันก็มาสร้างต่อไปอีกอยู่อย่างนี้แหละนี่คือวัฏฏะไปวนทุกคนก็พากันวนพากันเวียนอยู่อย่างนี้โดยอำนาจกิเลสกรรมวิบากแล้วก็สงสารก็ท่องเที่ยวละทีเนี้ยสงสารมี3 1สงสารเบื้องต่ำสงสารเบื้องต่ำนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบางคนตายไปตกนรกบางคนตายไปเกิดเป็นเปรตบางคนตายไปเกิดเป็นอสุรกายบางคนไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่เรียกว่าสงสารแปลว่าท่องเที่ยวไปในเบื้องต่ำเหตุที่มาสงสารเบื้องต่ำสงสารแปลว่าท่องเที่ยวไปมาเวียนว่ายตายเกิดไปตกนรกก็มีไปเกิดเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มก็มีมือเท่าใบตาลก็มีแล้วก็ไปหนอนไหลออกจากปากก็มีอสุรกายตัวก็เปรตสัตว์เดรัจฉานหมูหมาเป็ดไก่แมวเยอะแยะเรารู้เราเห็นนี่อบายภูมิ4นี่เหตุทำไมสงสารเบื้องต่ำเพราะมาฟังเทศฟังธรรมไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ไม่เป็นสร้างมหากุศลก็ไม่ได้มืดมนด้วยโมหะแล้วมัชฌิมสงสารสนธรรมทางกลางมนุษย์นี่อยู่ในสงสารแปลว่าท่องเที่ยวอยู่ในถ้ำกลางสวรรค์6ชั้นนี่ก็เป็นถ้ำกลางอุปริมสงสารเบื้องสูงก็ได้แก่โน้นรูปภพ20รูปภพ16อรูปภพ4นั่นแหละเรียกว่าพรหมโลก20ชั้นนี่เป็นอุปริมสงสารแต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในขอบเขตของอวิชชาครอบงำเหมือนมอคทะไปเกิดพรหมโลกก็ยังไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นม้าเป็ดไก่ได้อยู่ยังไม่พ้นยังตกอยู่ในขอบเขตของอวิชชาพวกเราวนกันอยู่อย่างนี้จึงได้ชื่อวัฏฏะไปวน2 ครั้งแปลว่าท่องเที่ยวนี่แหละหนอเนี่ยได้แก่ธรรมะที่ยังเราให้พ้นจากวัฏฏะสงสารไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดก็อาศัยอานุภาพของหนอทีนี้ปัญหาข้อต่อไปเนี่ยอธิบายคำว่าหนอตัวเดียวเพียงเท่านี้ก็สมควรแล้วทีนี้ว่าถึงประโยชน์ของหนอนี่มีประโยชน์อย่างไรประโยชน์ของหนอนี่มีมาก1หนอนี่เป็นธรรมะที่
ขั้นรูปกับนามให้มันแยกกันพองน้อนี่รูปกับนามนี่ดับแล้วยุบน้อรูปนามนี่ดับแล้วนี่มันขั้นรูปกับนามให้แยกกันให้ขาดกันไปต้องการขั้นรูปกับนามนะข้อหนึ่งนะประโยชน์ของหนอถ้าไม่ใส่หนอมันติดกันถามพองกับยุบอันเดียวแล้วก็ลานติดกันเลยอันเดียวกันถ้าพองหนอมันดับลงไปแล้วพอยุบหนอมันดับลงไปแล้วนี่ประโยชน์ข้อหนึ่งสองประโยชน์ของหนอต้องการให้เพิ่มสมาธิพองยุบพองยุบพองยุบสมาธิมันน้อยไม่พอพองหนอมันต่ออีกเท่าตัวเบื้องแรกพองได้แค่ข้อมือหนอเอาอีกแค่ข้อมือเป็น2ข้อมือเขาเรียกเพิ่มสมาธิให้มีกำลังกล้าเพื่อจะเห็นรูปเห็นนามเกิดดับพองยุบพองยุบไม่เห็นไม่ทันที่มันไม่ได้ผลเพราะตรงนี้ที่จริงสติปัฏฐาน4มีมานานแล้วแต่ทำไม่ได้ผลเพราะขาดเทคนิคในการสอนในการสอบตรงนี้เลยเนี่ยมันขาดหนอสมาธิอ่อนไปพองหนอยุบหนอนี่มันซอดีพอดีพองหนอมันจะดับวัดลงไปสุดพองสุดยุบมันก็จะจับทันพองยุบดับไม่ทันต้องการให้นี่ที่เรามาเมื่อกี้นี่นะหนึ่งต้องการให้ทันรูปทันนามสองต้องการให้สมาธิมีกำลังกล้าเพิ่มก็มีสามต้องการให้ได้ปัจจุบันถ้าใส่หนอแล้วมันทันปัจจุบันพอดีสี่ไม่ให้ไวเกินไปให้มันอยู่สายกลางเรียกว่ามัชฌิมาพอดีนี่เป็นประโยชน์ของหนอห้าประโยชน์ของหนอต้องการให้บุคคลได้ถึงพันนิพพานไวๆเข้าไม่เห็นมาชักช้าอยู่หกหนอต้องการให้บุคคลนั้นมีวิริยะศรัทธาและแก่กล้าขึ้นไปอีกเจ็ดประโยชน์ของหนอชื่อว่าได้บูชาพระพุทธเจ้าเพราะหนอนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าสมเด็จพ่อได้เดินมาอย่างนี้แล้วแปดชื่อว่าได้เดินทางตามพี่ชายของเราพระสารีบุตรพระโมคคัลลาอัญญาคนนั้นว่าปะพัตยมหานามอัสสชิทุกองค์พระอริยเจ้าท่านเดินมาแล้วอย่างนี้เราก็ชื่อว่าได้เดินตามพี่ชายใหญ่ของเราชื่อว่าได้บูชาสมเด็จพ่อของเราชื่อได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้เกิดนั้นเป็นข้อที่9ต้องการให้ศีลสมาธิปัญญาเกิด10มันก็จะได้ละภพละชาติละกิเลสตัณหาเยอะประโยชน์ของหนอที่ยกตัวอย่างทีเนี่ยผู้ที่บำเพ็ญหนอน่ะมีใครบ้างนอกจากอัญญาคนทัญญาวัปปะปริยมหานามะอัสสชิแล้วคือเล่าเรื่องมีพระองค์หนึ่งเบื้องแรกท่านเป็นกุดุมพีรวยเป็นเศรษฐีนั่นแหละมีพี่น้อง3คนก็เรียกว่า3ใบเถาผู้หญิงก็เรียกว่า3ใบเถาผู้ชายก็3ใบเถาเหมือนกันมีพี่ชายใหญ่ชื่อว่ามหาการน้องคนกลางชื่อว่ามัชฌิมการน้องคนเล็กชื่อว่าจุลการพี่ชายใหญ่พี่เจ้าท้อง3คนพี่ชายใหญ่กับน้องคนเล็กเอาเกวียนบรรทุกของไปหาซื้อของมาไว้เรียกว่าค้าขายน้องชายคนกลางก็เฝ้าบ้านขายของพี่กับน้องก็ไปวันหนึ่งพี่ชายกับน้องชายก็ไปเมืองเสตพยนครจะไปกรุงสาวัตถีพอไปถึงกรุงสาวัตถีกับพระคีตวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ก็ไม่ไกลกันพักเกวียนไว้500เล่มเกวียนแล้วเห็นญาติโยมถือดอกไม้ธูปเทียนไปวัดเหมือนอย่างวันพระอย่างนี้ก็ถามว่าพากันไปอะไรไปฟังเทศพระพุทธเจ้าเทศอยากจะไปน้องเฝ้าเกวียนเฝ้าวัวรักษาของนะน้องนะพี่จะไปฟังเทศกับเขาก็แอบไปฟังเทศไปนั่งท้ายๆบริษัทผู้ได้เจ้าเห็นแล้วว่าท่านผู้นี้จะต้องได้สำเร็จได้มรรคได้ผลอยู่มีอุปนิสัยอยู่เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เทศเรื่องอนุบุพพิกถาพรรณนาถึงทานพรรณนาถึงศีลพรรณนาถึงสวรรค์พรรณนาถึงโทษของกามคุณ5ที่หมกมุ่นอยู่ในมนุษย์ก็ดีสวรรค์ก็ดีเป็นโทษของกามทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่พ้นจากกิเลสและกองทุกข์แล้วก็เทศเนกขมัคคือวิปัสสนาเกิดความเลื่อมใสอยากบวชเมื่อคนเลิกไปแล้วก็เข้าไปกราบขอบวชพระเจ้าค่ะประโยชน์อะไรที่จะอยู่ครองเรือนไม่มีประโยชน์แล้วบวชแน่ได้ยินว่าคนทุกคนสัพพังกิระปหายคันตพังคนทั้งหลายละสมบัติทั้งหลายไปสู่ปรโลกญาติก็ตามไปไม่ได้มิตรก็ไม่ตามไปได้พ่อแม่ก็ตามไปไม่ได้ไปแต่ตัวคนเดียวแท้ๆเพราะฉะนั้นประโยชน์อะไรที่จะอยู่ครองเรือนบวชดีกว่าบอกน้องเลยน้องเอ๋ยสมบัติทั้งหลายพี่มอบให้น้องปกครองคุ้มครองเอานะพี่จะไปไหนพี่จะบวชอย่าเพื่อบวชพี่เอ๋ยพี่ยังหนุ่มปลออยู่แก่ซะก่อนยังบวชพ
พี่สมบัติก็มีเยอะใช้ให้เต็มที่ซะก่อนไม่ได้หรอกน้องเอ๋ยคนเฒ่าคนแก่หัตถปัฏฐาอนัสสวาชัพจริตาหนติมือและเท้าของคนเฒ่าคนแก่มันบอกไม่ได้ใช้ไม่ฟังน้องเอ๋ยพี่ไม่ฟังแล้วบวชแน่ละน้องร้องห่มร้องไห้บวชก็บวชพี่ชายก็เลยตัดสินใจบวชน้องก็คิดว่าบวชตามพี่และจะชวนพี่ศึกไม่ให้อยู่พี่ชายบวชเสร็จก็ถือธุดงค์เรียกว่าอยู่ป่าช้าเป็นวัดเรียนถามพระพุทธเจ้าซะก่อนพระพุทธเจ้าข้าหน้าที่ของพระบวชมามีอย่างไรบ้างมีสองคือหนึ่งคันธทุระเรียนพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมท่องได้จำได้เทศได้สอนได้สองวิปัสสนาธุระเจริญวิปัสสนาพิจารณาขันธ์ห้ายกขึ้นสู่ปัจจัยลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังตาได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ข้าพระองค์แก่ขอเรียนวิปัสสนาพระเจ้าข้าถือธุดงค์อยู่ป่าเป็นวัดสอนให้พระพุทธเจ้าสอนให้จนถึงพระอรหันต์ก็ออกป่าเข้าป่าช้าเขาเข้าอย่างนี้เวลากลางคืนเที่ยงคืนคนนอนมัดดึกเรียกว่าปฐมยามคนนอนแล้วเข้าไปป่าช้าแสดงว่าไม่กลัวผีท่านไม่กลัวนี่ท่านคงเคยมาแล้วเป็นพ่อคนแม่คนละคงกล้าอยู่ป่ากลางคืนดึกๆไปคนเดียวเดินจงกรมนั่งกรรมฐานในป่าเลยนางกาลีเฝ้าป่าช้าก็สงสัยว่ารอยไขมาอยู่ตรงนี้ไปแอบดูก็ไม่เห็นสักทีหนึ่งวันหนึ่งก็จุดตะเกียงเล็กๆกับลูกมาคอยดักไขกันแน่ไม่นอนคืนนี้จนกระทั่งพบพระพระคุณเจ้ามาเดินที่นี่หรือใช่อาตมาบำเพ็ญสมณธรรมท่านคนอยู่ป่าต้องรู้ระเบียบนะระเบียบอะไรโยมหนึ่งท่านต้องแกล้งผู้ใหญ่บ้านสองท่านต้องบอกพระมหาเถระซึ่งปกครองอยู่ในบ้านหมู่บ้านนี้สามต้องแกล้งคนรักษาป่าช้าท่านบอกก็ยังก็จัดการไปบอกให้เรียบซะแล้วมีระเบียบอะไรอีกโยมท่านพระที่อยู่ป่าช้าอยู่กับผีนี่ต้องระวังนะหนึ่งไม่ให้ฉันเนื้อสองไม่ให้ฉันปลาสามไม่ให้ฉันงาสี่ไม่ให้ฉันแป้งห้าไม่ให้ฉันน้ำอ้อยห้ามหมดเลยจะฉันอะไรล่ะเนื้อปลาก็ไม่ฉันแป้งก็ไม่ฉันฉันของอื่นคงจะผีมันคงจะไม่ถูกธาตุเรื่องอะไรไม่ทราบนะเสร็จแล้วมีอะไรอีกโยมที่ควรจะปฏิบัติหนึ่งท่านอย่านอนกลางวันห้ามนอนกลางวันนะสองท่านอย่าขี้เกียจสามท่านจงปรารภความเพียรสี่ท่านอย่ามีมายาห้าท่านอย่าโอ้อวดหกท่านต้องมีอัตยาศัยอันงามจึงจะอยู่ที่นี่ได้ถ้าใหญ่อย่างนี้ดิฉันอนุญาตให้อยู่ได้และจะช่วยด้วยขอบใจโยมอยู่ท่านก็เพื่อปฏิบัติได้ดีนี่พระคุณเจ้าเวลาเขาเอาศพมานะพระคุณเจ้ามาปรงกรรมฐานดิฉันจะไปกราบเรียนให้ทราบแล้วก็จะช่วยถ้ากรรมฐานไม่ดีดิฉันเผาเสร็จจะดึงศพออกมาเอาขวานฟันเป็นท่อนให้ท่านปรงกรรมฐานนะแล้วขอบใจโยมก็ปฏิบัติตามต่อมามีผู้หญิงคนหนึ่งสาวสวยตายทีเนี่ยเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนและเมืองนั้นตายเขาไม่พี่น้องเขาไม่ไปทำนะเขาจ้างคนเฝ้าป่าช้าเลยเอาเงินให้เอาอะไรห่อผ้าไปก็เอาทิ้งศพไว้ตรงนั้นเอาไปจัดการให้ฉันจะเอาอะไรให้เงินเขาเลยเขาเรียกนางกาลีเฝ้าป่าช้ากับลูกของเขาอันนี้เงินพอตายปัจจุบันทันด่วนผู้หญิงเนี่ยยังสาวรูปงามผิวพรรณเหมือนทองคำว่านั้นตามหนังสือว่าเสร็จแล้วก็นางไปถึงก็แก้ผ้าหมดเปลือยเสร็จแล้วไปบอกพระมาพระมหาการมาดูบอกท่านบอกสรีระเหมือนกับทองคำเนาะมันเป็นที่ไม่วายรักยิทังสรีรังอันว่าสรีระนี้อปริยันตีกรังมันเป็นไม่เป็นที่วายรักแก่บุคคลผู้ใดดูอยู่บัดนี้สรีระนี้เป็นนี้ก็อธิษฐานอาตมาเข้าห้องก่อนโยมเผาซะก่อนจึงไปบอกมานะอันนี้มันยังร่างกายมันยังสดอยู่ให้ไฟไหม้ซะก่อนได้นางก็จัดการเผาเมื่อเผาเสร็จเท้าก็งอยิกเข้าไปมือก็งอหน้าผากก็ถูกไฟลวกหนังถลอกปอกแปลกเหมือนโคด่างไปนิมนต์พระคุณเจ้ามาก็มาปรงกรรมฐานยิทังสรีรังอันว่าศิลละนี้โอโลเกนตานังยิธานิวะโอโลเกนตานังอปรยันตีกรังร่างกายนี้มันงามไม่เป็นที่วายรักแก่บุคคลผู้ยืนแลดูอยู่หรือบุคคลผู้มองเห็นบัดนี้แต่ว่าขณะนี้สรีระนี้ขยับปัตตังถึงความสิ้นไปแล้ววยับปัตตังถึงความเสื่อมแล้วปรงเสร็จพับเข้ากลับไปเข้าห้องนั่งกรรมฐานเริ่มอนิจจา
อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตายไปเตสังบูปสโมสุโขหากว่าสังขารคือรูปกับนามดับไปแล้วตายไปแล้วกิเลสดับไปแล้วเป็นสุขแท้นี่ภาวนาของท่านเบื้องแรกเอาอย่างนี้ก่อนเรียกว่ากินตามมัจจปัญญาคนไทยก็มาแปลแล้วโอ้อนิจจาสังขาราบ่เที่ยงตรงหนุ่มแก่ย่อมจะปรงชีวิตมั่วยสงกาโมมัดเกิดแล้วก็กลับวิญญาณดับจากสรีราขาดสิ้นแห่งปนาวิการกายก็เป็นไปบ่เที่ยงบ่ทนทานบ่อยู่นานสักเพียงใดย่อมเสื่อมย่อมสิ้นไปทุกขณานิกรชนสิ่งสุขกันประเสริฐสุขล้ำเลิศสถาผลคือกิจอย่ากังวลเว้นจากกามมคุณาไม่ไข่ในภวาวิภวาประเสริฐแลอันสังขารเกิดขึ้นแล้วแตกดับเพราะว่าสังขารนับเพียงหม้อมีเกิดแก่ตายยับตลอดทั่วกันนามีไม่มีไปเหลือล้อเพิ่มพื้นพระสุธาพระผู้ทรงฤทธิ์โลกหนทางวิถีสงบคือกิจวางยึดมั่นดับขันธ์กิเลสจางจากจิตดับสังขารดับสิ้นสุขแท้ทางธรรมนี่เขาปรงธรรมสังเวชปั๊บก็เจริญวิปัสสนาเลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยนี่แหละอานุภาพของหนอท่านองค์นี้เอาหนอมาขึ้นก่อนอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นี่เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองอยู่ในธรรมบทภาคสองพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันปรารภถึงพระองค์หนึ่งพระพุทธเจ้าต้องตรวจดูก่อนที่ตื่นเช้าดูสัตวโลกตรวจดูตั้งแต่กุฏิของพระองค์ใกล้ๆจนกระทั่งถึงรอบวัดที่พระองค์อยู่ก็เห็นพระองค์หนึ่งนอนป่วยกระดูกขาก็แตกหนองเต็มผ่าเลอะเทอะเหม็นไม่มีใครเข้าไปใกล้ลูกศิษย์ลูกหาหนีหมดโอ้ยพ่อแม่ก็ไม่มีเนาะไม่ช่วยกันใครจะช่วยเราเท่านั้นเป็นในพึ่งพระองค์ก็เสด็จไปเลยที่กุฏิพระองค์นั้นพอไปก็เข้าลงครัวต้มน้ำร้อนซะก่อนพอยืนต้มน้ำร้อนเสร็จน้ำร้อนเดือดคอยแล้วเสร็จแล้วกำลังจับเตียงพระก็มาช่วยพระพุทธเจ้าข้าหม่อมฉันทำเองสมเด็จพ่อไม่ต้องมาทำหรอกพระองค์ก็ยืนดูบอกเอาน้ำร้อนมาเอาน้ำเย็นมาเอารางมาผสมกันเอาผ้าขยำฟอกเอาไปตากแดดเสร็จแล้วเอาพระมาลงขัดพระองค์ถูเองขัดเองเลือดน้องต่างๆเสร็จแล้วก็เอาผ้าที่แห้งแล้วมาห่มให้เช็ดให้ถูให้ร่างกายเบาพระองค์ก็ยืนอยู่หัวนอนของท่านภิกษุเอ๋ยร่างกายของเธอนี่มันเหมือนท่อนข้ามันหมดไร้วิญญาณแล้วมันเหมือนกับท่อนไม้และดุนฟื้นมันจะนอนอยู่บนดินนี่แหละกองอยู่ตรงนี้ทับถมตรงนี้นะเธอเอ๋ยเสร็จแล้วจึงเทศเป็นคาถาเป็นสอนกรรมฐานอจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเศษสติสุดโชอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกริงกลังอจิรังวัตยงกายโยกายนี้ไม่นานหนอปัทวิงอติเศษสติจักทับถมแผ่นดินชุดโตอเปตวิญญาโนเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้วิญญาณที่เขาทอดทิ้งแล้วนิกระนันทังวกริงกลังมันจะนอนทับถมอยู่แผ่นดินตรงนี้แหละคนไทยก็มาแปลโอ้กายนี่ไม่นอนนอบังเกิดก่อแล้วกับกลายดุจเจ้าฟองแห่งน้ำลายแล้วแตกดับโดยฉับพลันน้อมดุจจะต้นไม้และทุ่นฟืนกลิ้งเนื้อดุ่นฟืนกลิ้งเนื้อพื้นสุธาเทียวฟองช้ำเน่าดำเขียวส่งเป็นพุ่งบ่เว้นวางโดเถิดท่านทั้งหลายบุรุษนายขนานางควรปรงปัญญาทางปรมัตถ์อัตถธรรมพยานปรากฏแก่พระควรคิดพินิจจำหีบศพนั้นอันแลเห็นพยานปรากฏแก่จากจุแท้บ่ปิดบังควรคิดพินิจจำหีบศพนั้นอันแลเห็นนี่คำว่าแปลเป็นภาษาของเราแล้วทีนี้พระพุทธเจ้าเทศหนอนี่แหละหนอละเนี่ยนี่แหละคือกรรมฐานอจิรังวัตยังกายโยกายนี้ไม่นานหนอนี่เห็นไหมหนอมีมาแล้วเป็นของพระพุทธเจ้าเทศมาหลายกันแล้วท่านทั้งหลายนี่คืออานุภาพของหนออานิสงส์ของหนอประโยชน์ของหนอมีมากอย่างนี้หลวงพ่อไปสอนฝรั่งที่ประเทศอังกฤษสร้างโบสถ์นี่หลวงพ่อเจ้าคุณวิมลธรรมยังไม่กลับสมเด็จพระสังฆราชก็เสด็จสมเด็จทินยานก็เด็ดเจ้าคุณนาถปัญญาพรเจ้าคุณปริยัติสุธีไปกันเยอะเพิ่งจะกลับมาก็มียังไม่มาก็มีนี่ก็เพราะอานุภาพของหนอไปสอนฝรั่งจนกระทั่งวางรากฐานศาสนาแข็งแรงในประเทศอังกฤษสร้างโบสถ์ราคา30 ล้านผูกกับศรีมาเมื่อวันที่29-30เดือนที่แล้วมานี้นี่คือรากฐานของพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ในประเทศอังกฤษแล้ว
ก็เพราะอานุภาพของหนอที่หลวงพ่อไปตั้งแต่07-09พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดวัดพุทธวันที่2525สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆยกไปเป็นประมุขประธานในการผูกพัทธสีมาแล้วประเทศอเมริกาตั้งแต่หลวงพ่อไปอังกฤษก็พระก็ได้ติดตามไปถึงประเทศอเมริกามีวัด10 กว่าวัดแล้วนี่ก็เพราะอานุภาพของหนอเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาตามคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสาธุชนเพื่อนสัตธรรมิกผู้ใจบุญทลายพระธรรมเทศนากันนี้เทศเรื่องหนอแล้วก็ประโยชน์ของหนอมีคำถามคำตอบเป็นข้อว่าหนอคำว่าหนอเป็นภาษาอะไรเป็นภาษาไทยคำว่าหนอตัวนี้แปลมาจากบาลีบทไหนวัตตะคำว่าวัตตะเป็นของใครของพระพุทธเจ้ามีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหนอัตถกถาฎีกาเล่มไหนบอกมาหมดแล้วกับประโยชน์ของหนอมีอย่างไรบ้างยกตัวอย่างประกอบอธิบายก็เป็นนว่าจบเรื่องหนอในวันนี้เทศนาประโยชน์สันนิในวสารการไปตินสุดยุติลงแห่งการแสดงพระสัตตมเทศนานี้สัพพุทธานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอติไสยบุญญาเขตและกุศลสมบัติอนาวัชกิจธรรมามิตรสักการะบูชาที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะปกป้องรักษาทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยลาภยศอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในหนอจนกระทั่งถึงพระนิพพานด้วยกันทุกท่านเทินยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตทินังเจตนังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวสมิจฉโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโตทัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ขาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลังยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์
กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอทัปปัสสสิมังโรกังจิตตังราชรทูปมังยัตถะภาลาวิสีทันตินัตถิสังโฆวิชานตังเยจิตตังสัญญเมตสันติโมกขันติมารพันธนาติเอาละเอามือลงได้นะต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะได้เทศลำดับญาณความมุ่งหมายของการเทศลำดับญาณนั้นมีอยู่ข้อหนึ่งคือต้องการเช็คตรวจดูผลการปฏิบัติแต่ความมุ่งหมายของการเทศทั่วไปมีอยู่6 ข้อ 1เราฟังเทศเอาบุญตั้งใจฟังบุญเกิดแล้วบุญเขาแปลว่าชำระขณะที่ตั้งใจฟังปนมมือแต่พระจะเทศอะไรไม่รู้เรื่องก็ช่างขอให้ตั้งใจฟังบุญเกิดแล้วถ้าตายด้วยจิตนี้ไปสวรรค์ไม่ไปอบายเขาเรียกฟังเอาบุญอย่าว่าแต่คนเลยกบฟังพระพุทธเจ้าเทศอยู่ริมสระมันมีสระอยู่ใกล้ๆกบก็ตั้งใจฟังหลับตาตีเด็กน้อยย่องไปตีหัวพับตายทันทีเกิดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันนี้ฟังเทศเอาบุญไม่ต้องรู้เรื่องก็ได้บุญอย่าเข้าใจผิดว่าไม่ได้บุญนะบุญมันอยู่ที่ใจข้อที่2ฟังเอาความรู้อันนี้ต้องจำถ้าท่านไม่จำก็ไม่ได้ลืมหมดแล้วอย่างหลวงพ่อสอนเมื่อกี้เนี่ยจะจำไม่ได้พอถามอีกก็ลืมแล้วนี่ฟังเอาความรู้เขาต้องจำบางทีไม่จำเขาต้องจดต้องเขียนเดี๋ยวนี้มันสบายมีเทปมีอะไรบันทึกแป๊บเดียวลืมก็พับเดียวได้แล้วเห็นแล้วจดไว้ทำให้แม่นยำเหมือนทราบแล้วจำไว้ได้ทั้งมวลเมื่อหลงลืมไปจากได้สอบสวนคงไม่แปรปรวนจากที่จดลงมันลืมมันก็ดูพับเดียวมันก็ได้นั่นฟังเอาความรู้ข้อที่3ฟังพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยบางทีง่วงนอนบ้างบางทีก็ส่งใจไปโน่นไปนี่บ้างก็ยังดีอยู่นี่เป็นอุปนิสัยมันมีตัวอย่างงูเหลือมฟังอายตนะกถาจากขายตนังโสทานังหลับไปบ้างตื่นบ้างยังดีนะตายยังไปเกิดสวรรค์สุดท้ายก็จบเพราะฟังเทศได้สำเร็จเพราะอายตนะกถานี่เป็นอุปนิสัยปัจจัยข้อที่4ฟังปฏิบัติสมมติอย่างเราเป็นนักปฏิบัติเวลาพระเทศเอาละเราฟังไม่รู้เรื่องก็ตามหรืออยากปฏิบัติกำหนดที่หูนี่
ได้ยินน้อได้ยินน้อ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 อันนี้ได้บุญมากกิเลสขาดไปทีละกิจชาติแต่ถ้าฟังเฉยๆได้บุญคนละขั้นบุญที่ฟังเฉยๆนี่ไปสวรรค์แต่บุญที่กำหนดนี่มุ่งไปนิพพานคนละเส้นกำหนดขันธ์ห้านั่นเรียกว่าฟังปฏิบัติสมัยพระพุทธเจ้านิยมฟังอย่างนี้ปฏิบัติปฏิแปลว่าเฉพาะปฏิแปลว่าถึงยังกายวาจาใจให้เขาถึงพระไตรปิฎกที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้คำสอนพระพุทธเจ้าย่อเลยเหลือศีลสมาธิปัญญาเจริญวิปัสสนาถูกหมดทั้งศีลสมาธิปัญญานั่นฟังปฏิบัติข้อที่ห้าฟังเพื่ออุทิศส่วนบุญเช่นไปในงานศพแหมฟังแล้วอุทิศส่วนบุญผู้ตายข้อที่หกฟังเพื่อเช็คเพื่อตรวจผลการปฏิบัตินี่อย่างขณะนี้จะฟังเพื่อเช็คเพื่อตรวจผลการปฏิบัติอันนี้ไม่หลับไม่ได้นะต้องตั้งใจฟังเทศลำดับญาณแปลว่าหัวข้อของปัญญามีสามหนึ่งสุตตมยปัญญาเกิดจากการเรียนการฟังการดูการอ่านอันนี้เป็นปัญญาขั้นหนึ่งอย่างหลวงพ่อถามพวกท่านไม่ได้ก็ตอบทางกี่สายเกศสายท่านจำได้นี่สุตตมยปัญญาสองคิดที่เนี่ยกินตามยปัญญาเช่นอย่างนี้ได้ยินไหมได้ยินขันธ์ห้าเกิดแล้วยังเกิดแล้วตรงไหนเป็นรูปเสียงก็เป็นรูปหูเราก็เป็นรูปนี่ได้ขันธ์หนึ่งแล้วเมื่อได้ยินแล้วรู้สึกอะไรเมื่อกี้เนี่ยหนวกหูไหมถ้าหนวกหูนี่ทุกขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ถ้าไม่หนวกหูเฉยนี่อุเบกขาเวทนาขันธ์จำได้ไหมว่าได้ยินจำได้นี่สัญญาขันธ์แต่ให้เห็นว่าเสียงเมื่อกี้เนี่ยเพราะหรือไม่เพราะดีหรือไม่ดีนี่สังขารนี่ได้ยินนี่ใครได้ยินวิญญาณครบห้านี่ครบแล้วมีไหมดิเนี่ยไม่มีไปไหนดับแล้วเที่ยงหรือไม่เที่ยงอนิจจังไม่เที่ยงทนทุกขังหรือสุขขังทุกขังทนไม่ได้อัตตาและอนัตตาบังคับไม่ให้ดับได้ไม่ได้นี่อนัตตานี่อย่างนี้เขาเรียกว่าคิดกินตามยปัญญานี่ทำเครื่องขยายเสียงนี่กินตามยปัญญาทำเครื่องบินทำจัมโบ้ทำตึกทำอะไรต่างๆนี่กินตามยปัญญาปัญญาสองขั้นนี้เป็นปัญญาหาข้าวกินไม่ใช่ปัญญาพิสูจน์นรกสวรรค์ไม่ใช่ปัญญาเอากิเลสออกคนละขั้นแต่ที่ท่านปฏิบัตินี่เป็นขั้นที่สามเรียกว่าภาวนามยปัญญาแล้วภาวนามยปัญญานี่มี16ขั้นเรียกว่าลำดับญาณนี่ที่จะเทศวันนี้เรียงหัวข้อมาให้รู้ว่าเราฟังขั้นที่สามเรียกว่าเทศลำดับญาณแปลว่าปัญญามีสามสุตตะจินตาภาวนาที่นี่เราฟังนี่จะเอาภาวนาไม่จะสองข้อไม่เอายกเว้นท่านเรียนมาแล้วนั่นอยู่ในทางโลกหรือในทางธรรมก็เหมือนกันปัญญาสองข้อนั้นไม่ใช่ปัญญาที่จะพิสูจน์นรกสวรรค์ไม่ใช่ปัญญาเอากิเลสออกเป็นปัญญาหาข้าวกินหาเงินหาทองในโลกมนุษย์เป็นเหมือนดาบสองคมใช้ผิดก็ให้โทษใช้ถูกก็ให้คุณมีคุณนันมีโทษมหันต์เช่นอันนี้ไปใช้ด่าเขาก็บาปอีกแล้วทำไมใช้เทศใจบุญแล้วนี่มันเหมือนดาบสองคมระเบิดปรมาณูลูกเดียวทิ้งของญี่ปุ่นตาย 60,000 2 ลูกก็120,000ยกธงขาวอันนั้นมันฆ่ากันนี่กินตามมยปัญญาพระเจ้าเหมือนดาบสองคมเฉพาะนี่เทศภาวนานะทีนี้ภาวนามยปัญญานี่เกิดจากการเจริญวิปัสสนาเดินทางสายที่7สายที่1ก็ไม่เอาสายที่2 3 4 5 6 7สายที่1เราพ้นแล้วนรกให้มี457ขุมเราพ้นแล้วเปรตอสุรกายปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบตาลเราพ้นแล้วสัตว์ที่เดรัจฉานเสียงจักรจั่นเลไรมันร้องไอ้นี่สัตว์ที่เดรัจฉานไปด้วยโมหะเราไม่ไปไม่เพราะบุญใช่ไหมนี่เรามาเกิดเป็นมนุษย์อยู่สายที่4มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงมนะแปลว่าใจอุทยะสันสกฤตแปลว่าสูงบาลีว่ามนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจสูงเอาอะไรเป็นเครื่องวัดเอาศีล5เป็นเครื่องวัดเรามีศีลเราจึงได้เกิดมาเป็นคนอันคนเราเกิดมาในนานโลกนับว่าโชคดีเท่าภูเขาขุนเพราะบุญเก่าทำไว้ได้เป็นทุนบุญจงนุนให้กำเนิดเกิดเป็นคนนี่เพราะบุญแท้ๆนะนี่สายที่5ไปสวรรค์ที่ฟังอยู่นี่สายนี้ไปสวรรค์ถ้าสมมุติท่านตายด้วยจุดนี้ไปสวรรค์ศาลานี่ที่ท่านอยู่เดี๋ยวนี้ถ้าใครแอบเอาระเบิดมาวางโต๊ะตายเรียบไปไหนง่วงนอนไปไหนงูเหลือมใครง่วงนอนมีหรือเปล่าใครง่วงนอนไปเป็นงูเหลือมนะอย่าเฉพาะพ่อว่าเล่นนะมีจริงๆเป็นอย่างนี้คนไปฟังเทศ5จำพวกหนึ่งฟังพระพุทธเจ้าเทศกระนมมือสะพงหกไปสะพงหกมาคนหนึ่งเอามือเขียนแผ่นดินเล่นขีดไปขีดมาคนหนึ่งก็เขย่าต้นไม้เล่นของเทศในป่า
อีกคนหนึ่งก็แหงนหน้าดูโน่นดูนี่เลยอีกคนหนึ่งตั้งใจฟังวันนั้นไม่ได้สำเร็จสักคนหนึ่งเทศจบก็กลับบ้านพระอานนท์ก็ไปกราบพระพุทธเจ้าข้าเสียงสมเด็จพ่อเนี่ยมันคล้ายๆมันจะแหวกไปเนื้อไปถึงกระดูกอะทำไมคนฟังเทศบางคนง่วงนอนบางคนเขียนแผ่นดินเล่นบางคนก็เขย่าต้นไม้บางคนก็แหงนหน้าดูโน้นดูนี่พระเจ้าอานนท์เธอไม่รู้ภูมิหลังเขาเหรอเป็นไงพระเจ้าค่ะคนนี้ฟังเทศง่วงนอนเคยเป็นงูเหลือมนอนยังไม่อิ่มคนที่เขียนแผ่นดินเล่นเคยเป็นไส้เดือนนะเคยรู้ใช่ไหมไส้เดือนเขาตกเบ็ดเขาเบ็ดเสียบปะคนที่เขย่าต้นไม้เคยเป็นลิงคนที่แหงนหน้าโน้นเคยเป็นหมอดูหาซื้อกระดานชุนอนก็แก้ตามแต่ต้นมะขามต้นไม้น่ะนะหมอดูคนนี้ตั้งใจฟังเคยเป็นพราหมณ์ข้อเท็จจริงมันมีอย่างนี้นะล่ะแต่ยังไงที่นี่ไม่มีนะหรือมีก็ไม่รู้พอไม่เห็นนะใครแอบหลับก็ไม่ทราบนะถ้าเข้าใจไม่มีนะคงมีเลยภูเขาเวียกโน้นมีโบราณท่านมาหมอบบางคนหมอบผมพ่อเห็นเนน้อยหนึ่งเวลาสอนนี่มันหมอบถามปุ๊บมันตอบพับทันทีเลยมันเก่งมากนะแล้วนึกว่าเขาหลับหมอบเก็บหมอบกบหมอบกลับหมอบพับหลับไปเลยมันมี4หมอบหมอบเก็บนี่มันดีนี่ก็ในหมอบเก็บหมอบกบหมอบกลับหมอบพับหลับไปเลยเนี่ยบางคนหมอบแล้วมันหลับไอ้นี่มันเก่งได้อยู่ดีอยู่เอาละตอนนี้จะได้เทศมี16ข้อ1นามรูปะปริเฉทญาณนามะแปลว่าใจรูปะแปลว่ากายปริเฉทะแยกญาณปัญญามีปัญญาแยกรูปกับนามได้โดยอาศัยเดินโยกมนั่งอย่างคุณแม่สิริสอนก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาก่อนคุณแม่สิริเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่สามารถสอนได้ดีลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยนอนป่วยอยู่โคราชหลวงพ่อไปสอนที่โคราชโน้นแล้วก็สอนเก่งสอนได้ดีด้วยพระก็สู้ไม่ได้แต่โยมเก่งสอนทุกคนทุกแห่งไม่ขาดเลยมีคิวติดต่อเรื่อยสอนถึงอเมริกาหลวงพ่อไปอเมริกาโยงไปสอนโน้นนี่คือความสามารถของคนเป็นบุญบารมีเคยสั่งสมอารมณ์มาพระเป็นมหาปรมิเรียน9ประโยคเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็มีเยอะแต่ว่าสู้โยมไม่ได้นี่เป็นบารมีอันหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายได้พบครูบาอาจารย์ในกหาได้ยากเขาเรียกกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรผู้หวังดีต่อกันพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรของพุทธบริษัทครูบาอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรของลูกศิษย์พ่อกับแม่เป็นกัลยาณมิตรของลูกปัจจุบันสมเด็จเจ้าหัวเป็นกัลยาณมิตรของประชาชนนี่เขาเรียกว่าผู้หวังดีต่อกันละเมื่อได้ครูอาจารย์ดีก็แนะนำพร่ำสอนเราคือการทำกรรมฐานต้องมีอาจารย์ถ้ามีอาจารย์ไม่ได้แม้จะมีความรู้เก่งชะไหนก็ตามไม่มีอาจารย์ไม่ได้10รู้ไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10มือคำไม่เท่าชำนาญ10ลูกเขยไม่เท่าพ่อตาโบราณเท่าไหร่อย่างนั้นหลวงพ่อในกล้าประโยคจะไม่กล้าปฏิบัติไม่มีอาจารย์เรากลัวจะเป็นบ้าบ้างกลัวสารพัดนั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องมีอาจารย์เพราะเราไม่ทราบหรอกทีนี้ต่อไปก็เดี๋ยวนี้แสดงว่าอาจารย์สอนมาแล้วนะส่วนจะได้ผลแค่ไหนโปรดตั้งใจฟังว่าเราถึงข้อไหนญาณ16ข้อ1นามรูปะปริเฉทญาณแยกรูปกับนามเอาถามโยมทุกคนตอบในใจนะพองกับยุบอันไหนสั้นอันไหนยาวนี่ญาณที่1อันไหนสั้นอันไหนยาวพองสั้นหรือยาวพองยาวนะใครเห็นยุบยาวมีไหมมีหรือเปล่ายุบยาวนี่ทะเลาะกันเห็นไหมแต่ข้างมากเว้ยเห็นพองยาวมากกว่ายุบน้อยกว่าแล้วใครจะผิดจะถูกอาจารย์พระครูต้องตัดสินแล้วนะพระครูนะลูกศิษย์เรามันทะเลาะกันแล้วนี่นะข้อ1พองกับยุบอันไหนสั้นอันไหนยาวที่ถูกยุบยาวพองสั้นข้อ2พองกับยุบอันไหนปรากฏชัดตอบพองชัดถูกต้องใครเห็นว่ายุบชัด3พองกับยุบเป็นอันเดียวแล้วคนละอันอันนี้ถูกคนละอันนะพองเนาะมีกี่ระยะใครตอบ10กี่ระยะอย่างน้อยต้อง2ต้นพองสุดพองสมาธิดีคือจะมี3ต้นพองกลางพองสุดพองนะท่าน1นี่สมาธิอ่อนไปหน่อยนะตอบแล้วพองกับยุบเป็นคนละอันนี่ถูกตอบเท่านี้พออันเดียวแล้วคนละอันเท่านี้ถูกแล้วนะได้ครึ่งหนึ่งนะต่อไปเห็นไหมเนี่ยสีอะไรสีขาวก็ตาอันเดียวแล้วคนละอัน
ตาเห็นใช่ไหมเรื่องอะไรเห็นสีขาวกับตาอันเดียวแล้วคนละอันใครเห็นว่าอันเดียวกันมีไหมอ้าวคนละอันถูกแล้วฟังนะโมตัสสะได้ยินไหมเสียงกับหูอันเดียวแล้วคนละอันเข้าส้วมเหม็นกลิ่นเหม็นกับจมูกอันเดียวแล้วคนละอันทานอาหารแซ่บอีหลีลิ้นกับรสอันเดียวแล้วคนละอันนั่งอยู่นี่คนถูกเสือไหมคนกับเสืออันเดียวแล้วคนละอันคนละอันนะอ้าวนึกถึงต้นมะขามสนามหลวงต้นมะขามมีกี่ต้นฮะตอบเดาหลายต้นทีหลังใครไปเดินสนามหลวงไม่นับนะหลวงพ่อนับหมดแล้วโกหกหลวงพ่อไม่ได้นะมีกี่ชั้นมี5 ชั้นไปนับดูอะไรนะเอาไว้เท่านั้นก่อนจบไปแล้วนะนี่คือรูปเนี่ยท้องพองกับยุบเป็นคนละอันนี่เป็นรูปตากับสีเป็นคนละอันนี่รูปหูกับเสียงคนละอันนี่รูปจมูกกับกลิ่นคนละอันนี่รูปลิ้นกับรสเป็นคนละอันนี่รูปล่ะใจของท่านไอ้หัวใจของท่านก็ต้นมะขามสนามหลวงเป็นคนละอันนี่รูปนะพองหนอเอาอะไรว่าเอาปากรู้ใจนึกยุบหนออะไรว่าใจที่ว่าพองหนอก็ใจเทวายุบหนอใจเดียวแล้วคนละใจคนละใจนะใครเห็นว่าใจเดียวมีไหมไม่มีนะใจคนละใจนะนี่แยกนามพองหนอพองเป็นรูปใจที่รู้เป็นนามตัดท้องท่านทิ้งแล้วมีแต่รูปกับนามคนไม่มีท้องก็ไม่มีเห็นหนอสีกับตาเป็นรูปเห็นก็เป็นนามได้ยินหนอเสียงกับหูเป็นรูปได้ยินเป็นนามตัดหูท่านทิ้งหมดกลิ่นหนอกลิ่นกับจมูกเป็นรูปผู้ที่รู้กลิ่นคือนามได้แก่ใจรสหนอลิ้นกับรสเป็นรูปรู้รสเป็นนามถูกหนอกายท่านทั้งหมดตั้งแต่ผมทั้งเล็บเป็นรูปเสื้อผ้าที่ท่านสวมใส่อยู่เป็นรูปสบงจีวรก็เป็นรูปเมื่อถูกตัวแล้วรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งผู้ที่รู้เป็นนามน้องพ่อถามว่านั่งอยู่นี่ตรงไหนเป็นรูปตรงไหนเป็นรูปตอบหมดทั้งตัวตั้งแต่หัวถึงเล็บเป็นรูปตรงไหนเป็นนามใจนั่งอยู่นี่ใครนั่งใครรู้ถ้ารูปเขาต้องเรียกว่านามนะถูกเหมือนกันที่ตอบนั่งอยู่นี่ใครนั่งรูปนั่งใครรู้นามรู้นั่งอยู่นี่ใครนั่งกายนั่งใครรู้ใจรู้กายกับใจรูปกับนามคู่กันนะถูกที่ตอบไม่ผิดแต่ภาษามันวิปริตนิดนึงนะเอามันถูกจริงๆนะนั่งอยู่นี่ใครนั่งใครรู้พูดอยู่นี่ใครพูดใครรู้ไปใครใครรู้ไปชี้ใครชี้ใครรู้เห็นแล้วอย่างรูปนามเป็นตัวไงเห็นแล้วใช่ไหมนี่7 วันนี่รู้แล้วหลวงพ่อ15 วันยังไม่รู้นะนี่เก่งกว่าหลวงพ่อพวกเนี้ยหลวงพ่อเข้า17 วันโยมอาจารย์ก็ไม่บอกถามคนมาหาเห็นรูปเห็นนามหรือยังเราจะตอบว่าเห็นหรือมันก็ไม่เห็นจะว่าเห็นหรือเราก็กล่าวประโยคแล้วสอบได้องค์เดียวทั่วประเทศแค่รูปนามตอบไม่ได้มันก็อายอาจารย์แต่ไม่รู้จะว่าไงคนมาหาเห็นรูปเห็นนามไหมเราก็ไม่กล้าตอบถ้าจะไม่ตอบหรือท่านก็ถามถ้าจะตอบมันก็จะผิดเราก็ไม่รู้เนี่ยอัดอั้นตันอุราอยู่17 วันโยมเข้า7 เดือน19 วันไม่ใช่น้อยวันเหมือนโยมนี่นะ7 เดือน19 วันจึงออกตอบไม่ได้ถามเลยท่านอาจารย์รูปนามเป็นตัวยังไงอาจารย์เขาบอกคนมาหาเวลาเดินมันจะหายวับที่ส้นเท้าเรานึกว่ามันจิตตัวเหมือนหนูเหมือนจิ้งจกตุ๊กแกหรือเปล่าเนาะดีใจแล้วนะอาจารย์บอกก็คอยสังเกตวันนั้นเดินตั้งแต่เที่ยงวันถึง6 โมงเย็นเลยพอฉันเสร็จก็ว่ากันเลยโอ้ยอยากจะตับไตไส้พุงมันจะไหลออกหมดมันเจ็บมันปวดที่ไหนไม่รู้เดิน6 ชั่วโมงไม่เห็นรูปเห็นนามสักตัวหนึ่งท่านว่าอาจารย์บอกว่ามันหายแวบส้นเท้าแล้วดูเท่าไรก็ไม่เห็นพระเอิญลมมันพัดแวบที่ปลายเท้าเย็นแวบหนึ่งแม้ดีใจเกือบตายนึกว่าเราเห็นรูปเห็นนามแล้วที่แทบเปล่าลมพัดมันเย็นนิดเดียวเท่านั้นเห็นไหมความโง่ของคนเขาเรียกเส้นผมบางภูเขามันบางจริงๆนะพอเห็นก็ไม่ใช่หรอกขวาย่างหนอโอ้ขาเท้าที่ก้าวไปนี้ก้าวเป็นรูปเป็นนามมันมีแต่รูปกับนามไม่มีสัตว์ไม่มีคนตัวตนเราเขาเลยแต่รู้เฉพาะขาแต่เข่าเข่าของเราไม่เป็นไรเอาเราเข้ามาอีกแล้วนี่มันไม่หมดพอเห็นอย่างงี้เข่าก็เป็นรูป
ผู้ที่รู้มันกระดุกกระดิกก็เป็นนามอ้าวคนขาอย่างของเราอีกแล้วแน่มันไม่หมดอ่ะพอเห็นหมดนี่ก็เป็นรูปนี่ก็เป็นนามหมดทั้งตัวโล่งเลยโอ้รูปนามก็คือกายกับใจตั้งแต่ผมถึงเล็บนี่แหละจะทำอะไรมีแต่รูปกับนามเท่านั้นจะพลิกจะยกมีแต่รูปแต่นามจะคู่จะเหยียดมีแต่รูปแต่นามทั้งนั้นข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้แต่เมื่อก่อนเราเห็นว่าเป็นเราขาของเราแขนของเรามือของเราเนี่ยถึงจะรู้ว่ารูปนามก็จำตำรามาไม่ใช่เห็นจริงอ่ะกิเลสมันจึงไม่ออกเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากคำว่ารูปกับนามนี่เป็นปัญญาขั้นต้นในพระศาสนาแต่ท่านต้องเข้าใจให้ถูกเมื่อท่านสมมุติว่าท่านกลับไปบ้านใครมีผมมีแฟนใครมีลูกมีหลานอ้าวสมมุติคุณมีแฟนถามน้องมาแล้วเหรือเฮ้ยไม่ใช่น้องมีแต่ลูกกับนามไม่ใช่พูดอย่างนั้นนะถ้าเขาถามน้องมาแล้วเหรือพี่น้องมาแล้วแต่ในใจน้องต้องรู้ถึงแม้แฟนเราเขาเรียกว่าเราเป็นน้องก็จริงที่แท้นี้ก็คือรูปกับนามนั่นก็คือรูปกับนามรู้ในใจไม่ใช่ไปโฆษณาให้ใครทราบนะท่านลองสวดสิสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอันสมเด็จพระวิวากตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกอันผู้ปฏิบัติเห็นได้เองโอเอหิปติโกเชิญให้มาพิสูจน์ได้โอปัญญีน้องทำไมตัวเราได้ปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิอันผู้รู้ทั้งหลายวินโยหิอันผู้รู้ทั้งหลายเวทิตโพผู้รู้ปัจจัตตังโดยเฉพาะไม่ใช่เอาไปโฆษณาให้คนอื่นคนโน้นทราบนะพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้อวดใครไม่ได้สำเร็จแล้วไปอวดไม่ได้ถ้าได้สำเร็จอวดว่าตัวได้สำเร็จปรับอาบัติถ้าไม่ได้อวดผ่าจากเป็นพระเลยนักนะไม่ใช่เล่นนะสมมติพระนี่ไม่ได้มรรคไม่ได้ผลบัดตัวได้ข้าพเจ้าได้ฌานข้าพเจ้าได้วิโมกข์ข้าพเจ้าได้สมาบัติฌานังวาวิวของวาสมาติงวาสมาธิงวาพลังวามรรคังวาอัตถมโนโหติสักวิโยไม่ใช่พระขาดหมดแล้วศีลธรรมไม่ใช่เล่นนะแต่ถ้าไปอวดกันไม่ได้ก็ไม่ให้บอกไม่ได้ก็ไปอวดยิ่งขาดจากเป็นพระเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันท่านได้แล้วสมมุติท่านปฏิบัติดีแล้วจะไปอวดเขาก็ไม่ได้ให้รู้เฉพาะตัวแค่รูปกับนามก็เหมือนกันต้องระมัดระวังให้มากอันนี้เป็นญาณที่1จบแล้วนะนามรูปะปริเฉทญาณแยกรูปแยกนามออกจากกันได้ทุกคนทราบแล้วเข้าใจว่ามีแล้วรู้แล้วแต่ปฏิบัติจริงๆเอาแค่ว่าพองอายุเป็นอันเดียวหรือคนละอันถูกแล้วนอกนั้นไม่สำคัญใจที่กำหนดพองอายุใจเดียวหรือคนละใจเท่านี้ถูกหมดแล้วหมดแล้วในญาณที่1ที่ในญาณที่2ที่ไหนเมื่อท่านรู้รูปและนามแล้วในตัวของท่านมี2ท่านนั้นจะอยู่ทั้งวันก็มีเท่านี้นอนก็ใครนอนรูปนอนใครรู้นามรูปพูดใครพูดรูปพูดใครรู้นามรูปทั้งวันทั้งคืนมีแต่รูปกับนามไม่มีสัตว์ไม่มีคนไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีเราไม่มีเขาในญาณที่1ที่ในญาณที่2อันนี้แหละรูปกับนามมันเป็นเหตุและผลของกันและกันเขาเรียกปัจจยปริฆะญาณมีปัญญารู้เหตุและผลของรูปและนามเหตุและผลปัจจยะแปลว่าเหตุและผลของรูปและนามคือเมื่อมีรูปกับนามแล้วบางครั้งรูปเป็นเหตุนามเป็นผลบางครั้งนามเป็นเหตุรูปเป็นผลแล้วแต่อะไรเกิดก่อนสิ่งไหนเกิดก่อนสิ่งนั้นเป็นเหตุถ้ารูปเกิดก่อนรูปเป็นเหตุนามเกิดทีหลังนามเป็นผลถ้านามเกิดก่อนนามเป็นเหตุรูปเกิดทีหลังรูปเป็นผลมันจะมีเท่านี้2อันเท่านี้ในญาณที่2ยกตัวอย่างเช่นนั่งอยู่นี่ท่านอยากจะลุกไปเข้าห้องน้ำใครอยากลุกใจนามอยากลุกใครเป็นคนลุกรูปคือกายใครก่อนกันนามก่อนกันนี่เป็นตัวเหตุใครลุกไปทีหลังนี่เป็นผลที่นี่เวลาท่านภาวนาพองหนอบางทียังไม่ได้ว่าพองท้องนูนไปแล้วมีไหมนี่รูปเกิดก่อนแล้วใจค่อยตามทีหลังนี่ใครเกิดก่อนรูปท่านภาวนาพองหนอมันยังไม่พองในท้องมันนูนไปครึ่งหนึ่งแล้วใจของนั้นจึงว่าตามอย่างนี้รูปเกิดก่อนเรียกว่ารูปเป็นเหตุใครเป็นผลทีนี้ใจท่านมาคอยจ้องมันจะนูนหรือยังเนาะนี่ใครเกิดก่อนนามใครเกิดทีหลังอย่างนี้เรียกว่านามเป็นเหตุรูปเป็นผลคือปัจจยปริฆะญาณมันรู้อันหนึ่งมันก็รู้ต่อไปเลยมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนี่บางทีพองยุบมันหายนะเปลี่ยนอารมณ์ซะนั่งหนอถูกหนอนั่งหนอถูกหนอนั่งหนอนึกถึงรูปนั่งถูกหนอก้นย้อยถูกกับพื้น2แห่งนั่งหนอถูกหนอนั่งหนอถูกหนอสัก5 นาทีมาดูพองยุบใหม่เขาจะชัดขึ้นมาแล้วก็พองยุบต่อไปได้ถ้าไม่มีก็เอานั่งหนอถูกหนอเรื่อยไปมีค่าเท่ากันนิยานที่2ถ้าถึงตรงนี้เป็นจุลโสดาบันนะ
ถึงตรงนี้เป็นจุลโสดาบันในวิสุทธิมรรคหลักสูตรประโยค8ประโยค9ภาค3หน้า229ท่านกล่าวว่าอิมินาปนญาเนนะสมนาคโตวิปัสสโกพุทธศาสเนรัตถัสสาโสรัตถปฏิโทนิยคติโกจุลโสตาปโนนามโหติจริงโยผู้เจริญวิปัสสนาถึงญาณที่2คือปัจจยปริฆะญาณนี่แล้วพุทธศาสเนรัตถัสสาโสได้ความเบาอกเบาใจในพระพุทธศาสนาพุทธศาสเนรัตถปฏิโทได้ที่พึงที่ระลึกในพระพุทธศาสนานิยคติโกมีคติอันเที่ยงท่านรักษาไว้ได้ตายไม่ตกนรกมีหวังเป็นพระโสดาบัน 100%แต่ต้องรักษาให้ดีอย่าประมาทจุลโสตาปโนนามะชื่อว่าเป็นจุลโสดาบันจุลละแปลว่าน้อยโสตากระแสอาปนะเข้าถึงกระแสนิพพานน้อยดีอยู่นี่จุลโสดาบันยังไม่ใช่มัชฌิมะถ้าถึงญาณ4ญาณ5 6 7เป็นมัชฌิมะถึงมรรคญาณเป็นอุตตมะแล้วสูงแล้วนะนี่ญาณที่2จบแล้วนะญาณที่3ทีเนี่ยเรียกว่าสัมมสนญาณพิจารณารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามี4อย่าง1กลาปะสัมมสนนัยกลาแปลว่าฟ้อนนึกถึงฟ้อนกลาเป็นฟ้อนข้าวที่เขามัดเป็นฟ้อนนั่นแหละตากแดดไว้แล้วก็เอาไม้เหลาเสียบกับแบกเข้าไปสู่รามโซลานนั่นเขาเรียกกลาบแปลว่าฟ้อนทีนี้ร่างกายเราเหมือนกันเนี่ยเรานึกถึงร่างกายพอนั่งไปโอ้ร่างกายเรานี่ไม่มีอะไรดีเนาะมีแต่อนิจจังทุกขังตาอย่างนี้ก็ใช่นี่อยู่ในญาณที่3หรือนั่งนึกไปเห็นคนอื่นเขาตายโอ้เขาเผาศพคนนั้นคนนี้เราบางทีเราก็มีโอกาสได้ไปเผาถือธูปถือดอกไม้จันทร์ไปเผาเราก็เหมือนกันเนาะยถาอีทังตถาอีตังร่างเขาชั้นใดของเราก็ชั้นนั้นอนิจจังมันไม่เที่ยงจริงๆเนาะอย่างนี้ก็ใช่เขาเรียกกินตายานอยู่ในญาณที่3อย่างอ่อนนี่เขาเรียกรูปกลาบ2อัฏฐานะสัมมสนัยพิจารณาการไกลๆอย่างท่านทั้งหลายนี่มานั่งอยู่นี่โตแล้วนึกถึงเมื่อท่านเป็นเด็กเคยไปวิ่งเล่นแก้ผ้าแก้สิ้นฉี่ล้องวัวล้องควายหรือไปหยอกเล่นอยู่ที่ไหนท่านนึกถึงภาพเก่าๆตั้งแต่เป็นเด็กเดี๋ยวนี้หายหมดแล้วมาเป็นพ่อคนแม่คนมาเป็นหนุ่มเป็นสาวรูปนั้นมันไปไหนตายไปหมดแล้วนี่ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้ก็ใช่อยู่ในญาณที่3อย่างอ่อนข้อที่3สันตติสัมมสนนัยเมื่อวานนี้มันร้อนจังเลยแต่วันนี้อากาศเย็นฝนตกเมื่อคืนเนี่ยร้อนหายไปเย็นเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ใช่เป็นสันตติสัมมาเป็นสันตติสัมมสนนัยคณะสัมมสนนัยพองเนาะดับแล้วยุบเนาะดับแล้วแม้เมื่อกี้นี่หลวงพ่อปุ๊บแม่ดับแล้วนี่อนิจจังทุกขังตาพองเนาะอนิจจังทุกขังตายุบเนาะอนิจจังทุกขังตาขวาย่างเนาะมีแต่อนิจจังทุกขังตาเขี้ยวเนาะอนิจจังทุกขังตาทั้งนั้นเอ็นว่าก็อนิจจังทุกขังตาไปข้างหน้าข้างหลังก็มีอนิจจังทุกขังตาอย่างนี้ก็ใช่เขาเรียกว่าคณะสัมมสนนัยก็อยู่ในญาณที่3อย่างอ่อนที่นี่เมื่อยานที่3มันแก่กล้าขึ้นมามันจะเกิดอุปกิเลสขึ้นมา10ข้อ1โอภาสแปลว่าแสงสว่างตรงนี้สำคัญนั่งกำหนดพองนอนแสงสว่างแวบเหมือนหิ่งห้อยก็มีเหมือนไฟฉายก็มีเหมือนตารถยนต์รถไฟเจอแล้วแต่สมาธิถึงตรงนี้อาจารย์ทั้งหลายแหละเข้าใจว่าเป็นปัญญาแล้วบางอาจารย์เขาจะเข้าใจว่าโอ้นี่ในดวงตาเห็นธรรมแล้วบางอาจารย์ก็จะออกปากว่านี่แหละธรรมกายแล้วเนี่ยบางอาจารย์ก็นี่แหละดวงปฐมมรรคแล้วเนี่ยนี่แหละดวงธรรมบางอาจารย์ก็นี่แหละมโนมยิทธิเนี่ยบางอาจารย์ก็ว่าได้ผลแล้วสำเร็จแล้วดีแล้วธรรมจักขุงอุตตปาธิญาณังอุตตปาธิดวงตาเห็นธรรมเกิดแล้วญาณเกิดแล้วอาโลโกอุตตปาธิแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วก็นึกว่าตัวถูกแล้วนี่โดยมากจะติดตรงนี้ที่จริงเป็นโอภาสแปลว่าอุปกิเลสข้อที่1ใน10ข้อเกิดขึ้นในญาณนี้ทีนี้บางคนไม่มีอันนี้ไม่มีนะบางคนมีเท่าหิ่งห้อยปิ๊บปั๊บเหมือนประกายตีเหล็กไฟก็มีนะบางคนสว่างจ้าเหมือนไฟฉายก็มีนะบางคนเหมือนไฟนีออนก็มีแล้วแต่สมาธิแต่บางคนไม่มีนะอันนี้ไม่มีแต่ไปมีปีติที่เนี่ยปีติทั้ง5บางทีขนลุกสู้เหมือนพี่หลอกก็มีนั่นก็ใช่ญาณ3แต่บางทีคันยุบเหมือนตัวอะไรมันมาเล่นไฟเนี่ยตัวเล็กๆกับมันตกมาตอนนี้คันยุบนั่นก็ใช่ญาณที่3เขาเรียกปีติบางทีก็น้ำตาไหลซึมออกมาก็มีนี่เขาเรียกว่าปีติเหมือนกันบางทีก็ตัวโยกไปโยกมาโยกช้าๆ
โยกไปโยกมาที่โยกไปโยกมาเมื่อที่สั่นนี่อกกนิกาตีสั่นมากเหมือนผีเข้าก็มีนี่บางคนไม่มีสั่นมันจะอ้วกออกมาทีนี้มันขึ้นเห็นอาเจียนบางคนอ้วกออกมาเลยเขาสำรอกอันนี้ก็ใช่เป็นลักษณะของปีติบางคนตัวเบานั่งเห็นมันจะลอยขึ้นก็มีบางคนรู้สึกสู้นั่นเขาปีติตัวเบานี่มีคนหนึ่งเป็นข้าราชการอยู่ที่วัดนักกลางมันนั่งไปเช้าก่อนไปทำงานตัวมันลอยขึ้นคืบหนึ่งให้เมียมานั่งดูที่มันขึ้นศอกหนึ่งมันตกลงมาได้ไหมอันนี้เขาเรียกว่าปีติมีเนนองค์หนึ่งอยู่อยุธยาเขาเรียกเนนเหาะอยู่วัดใหญ่ชัยมงคลอาจารย์พระครูวิริยะจะพามหาเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์สมัยนั้นเป็นพระพิมพ์ธรรมเนนก็เข้านั่งกรรมฐานได้19 ชั่วโมงเนนเนี่ยแล้ววันนั้นอาจารย์จะพามหาเจ้าคุณสมเด็จนี่เนนก็ดีใจลุกสมัยพระเจ้าเหาะขึ้นไปจิตทั่วลำตาลเช่นนั่นน่ะมหากบินมั่งสันตติม้าหมาเช่นนั่นน่ะมหากบินมั่งสันตติม้าหมาเหาะขึ้นไปจิตทั่วลำตาลมาลงกราบพระพุทธเจ้าได้แล้วมีองค์หนึ่งลูกศิษย์หลวงพ่อมหานิพัฒน์ไปเรียน6 ประโยคตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ออกเขาออกก่อนเขาไปถ้ำบัวแดงทางชัยภูมิเนี่ยนั่งพุทโธพุทโธมันก็ไม่ไปไหนเรามันเป็นอย่างไรเนาะอยากจะเฝ้าพุทธทาสจะเหาะไปเฝ้าพุทธทาสไม่ค้อนไม่โดลงไปนี้อยู่ในเหวเนี่ยจะก็ไปนั่งอยู่ตรงนี้กับพนาพุทโธพุทโธนึกจะเหาะไปเฝ้าพุทธทาสพอโดดปุ๊บมันลงเหวไม่เหาะขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยเหาะอย่างนี้มันก็มีนั่นมันไปจิตมันวิปริตไปเลยต้องเอาโซ่ผูกกล้ามไว้นั่งเห็นแต่หมาแม่ถ้าผมตายคงจะเกิดเป็นหมาแกว่านั่นคือมหานิพัฒน์นี่หายดีแล้วละนั่นเป็นแป๊บเดียวขณะนั้นบวชเป็นพระอยู่ในศึกไปมีลูกมีเมียแล้วทำงานทางที่ดินอะไรไม่รู้นี่จิตนี่มันเกิดขึ้นได้นะนี่ญาณที่ 3นะโอภาสปีติปัสสัทธิที่เนี่ยบางคนไม่มีปัสสัทธิจิตเจตสิกสงบมีฝรั่งมาเข้าปฏิบัติกับหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่หลายองค์เพิ่งบินมาก็มีจะมาบวชพอเขานั่งไปโอ้ท่านอาจารย์ครับผมตั้งแต่มานั่งในกิเลสผมไม่ออกมาเลยครับแม่ผมกลัวมันจะหมดผมยังเสียดายอยู่ยังห่วงอยู่ยังรักสวยรักงามอยากจะสนุกอยู่อย่างนั้นกลัวกิเลสจะหมดเธอมันหมดง่ายหรอกมันอยู่หลายพันกระบุงอยู่ปฏิบัติไปเถอะนี่เขาเรียกปัสสัทธิแต่ถึงตรงนี้นะแก้คนให้ดีหน่อยลูกดื้อว่าอยากสอนยากเด็กไม่เอาทานเลี้ยงซื้อไม่เก่งถึงตรงนี้มันจะหายนะคนติดเหล้าเมาสุราถึงตรงนี้หายมันจะเห็นแหละทีเนี่ยโอ้ยเราเนี่ยแต่ก่อนมันไกลทำมาเหลือเกินเนาะจิตมันจะเกิดสังเวชสลดใจเราเลิกจากกันทำความชั่วพอถึงตรงนี้เป็นส่วนมากนะแต่เป็นนักโทษก็เลิกแต่เป็นติดสุรายาเมาก็เลิกแต่เป็นลูกเกเรก็เลิกคนที่เรียนไม่ดื้อหนังสือไม่เก่งสมองดีจำแม่นพอถึงตรงนี้นะนี่ปัสสัทธิเป็นข้อที่ 3ข้อที่ 4โอภาสปีติปัสสัทธิบางทีก็เกิดศรัทธาบางคนโอ้ยเกิดศรัทธามากแม้อยากจะให้สำนักกรรมฐานเจริญอยากให้คนมาเข้ากรรมฐานมากๆพูดมากคุยมากอยากเล่าใครมาหาก็เล่าฟังดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ชวนเขาให้มาแล้วบางทีมีเงินก็อยากบริจาคทำบุญทำกุศลถ้าไม่ได้ทำก็โอ้ยหงุดหงิดใจเห็นโยมคนหนึ่งโน่นอาจารย์เขาอยู่จังหวัดตากโน่นลูกมาเข้ากรรมฐานหาว่าอาจารย์นี่ดีอย่างโน้นอย่างนี้อยากจะเอาเงินบริจาคร้องห่มร้องไห้อยากไปนี่จิตมันเกิดขึ้นเขาเรียกว่าศรัทธาเวลาปฏิบัติไม่ใช่ของดีเป็นภัยต้องกำหนดให้หายไปโลภะได้โอกาสบางคนก็เกิดอธิโมกข์คือความขยันที่เนี่ยโอ้ยตั้งใจเอาจริงเอาจังไม่หลับไม่นอนหลวงพ่อเคยเห็นมีองค์หนึ่งชื่อพระโชติมาปฏิบัติด้วยกันมาปฏิบัติขยันไม่หลับไม่นอนกลางคืนนะโอ้ยเดินทั้งคืนเลยทีเนี่ยมันเดินได้แต่ความเพียรแต่สติมันขาดพอถึงตี 4เท่านั้นแหละตีฝาตึงตังเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยประเดี๋ยวเอาหมอนมาถวายหลวงพ่อดีใจที่ท่านได้เข้ากรรมฐานอยู่ตรงนี้ประเดี๋ยวตี 4พาผมข้ามไปวัดระฆังหน่อยไปทำไมล่ะเขานอนกันหมดแล้วนี่จิตตรงนี้สำคัญนะอันนี้มันได้แต่ความเพียรสติมันขาดได้แต่วิริยะตัวเดียวเร่งไม่ได้ตอนเนี้ยประเดี๋ยวมันจะเป็นบอสลาไม่โทอันนี้ต้องซื้อโซ่มาลามขาไว้แล้วคนเนี้ยชื่อว่าพระโชตินี่เป็นไปได้เพราะมันผิดตัวทำผิดไม่ใช่นะธรรมะมันผิดทำจะเอาแต่ขยันอย่างเดียวจึงเป็นอุปกิเลสพระเจ้าเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสสิ่งที่ควรให้วิปัสสนาสมองนี่เป็นอีกข้อหนึ่งเรียกว่าปัคคาหะความเพียร
ทีนี้ข้อต่อไปอุปทานะสติมันเกินคือสตินึกถึงเหตุการณ์เก่าๆพอนั่งพองหนอแป๊บมันออกไปคิดแล้วโอ้ยเมื่อก่อนเราเป็นเด็กไปอยู่ตรงนั้นเหตุต่างๆที่ลืมมันนึกได้ถึงตอนเนี้ยนี่เขาเรียกสติเกินหรือถึงเรื่องเก่าๆที่เลยมาแล้วเหตุการณ์เก่าๆลืมแล้วก็นึกมาได้นั่นเป็นอดีตเป็นอนาคตทิ้งปัจจุบันเป็นอุปสรรคไม่เอาเหมือนกันทีนี้ต่อไปญาณคนที่เคยปฏิบัติเคยเรียนอภิธรรมพวกนี้สอนยากถ้าเรียนอภิธรรมต้องวางถ้าไม่เรียนอภิธรรมไม่เป็นไรถ้าเรียนอภิธรรมหรือผู้ที่เคยเรียนนักธรรมเป็นมหาปรริญญาได้นักธรรมตรีโทเอกพวกนี้สอนยากสกออกไปแล้วถ้าสมมติสอนโยม 4,000 คนนะโยม 4,000 พระ 4,000 แล้วก็ผู้ชาย 4,000 นี่จะได้โยมผู้หญิงได้ก่อนหมดเลยโดยมากแต่ว่าโยมผู้ชายเป็นที่สองพระเป็นที่สามหมายความได้ยากคือพระนี่มันเรียนมันรู้เวลาพูดไปชอบเอาปริยัติออกมาเนี่ยผู้ที่เรียนอภิธรรมผู้ที่สอบนักธรรมตรีโทเอกอะไรเคยมีพื้นความรู้บ้างเอาไปเทียบเคียงกันเช่นเวลานั่งไปพองยุบพองกับยุบพองเป็นรูปเป็นนามมันไม่มีสัตว์มีคนตัวตนเราเขาเนาะโอ้ยพระพุทธเจ้าเทศสอนพระโมคคัลลานะมันจริงเนาะนี่ถ้าเรียนพุทธประวัติมันจะนึกถึงแล้วสุญญโตโลกองกังโมคคัลลาชะดูก่อนโมคคัลลาเอ๋ยเธอจงพิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของศูนย์เป็นของว่างของเปล่าถอนอัตตานุทิฏฐิคือความตำให้แน่เป็นตัวเป็นตนเสียได้ต่อแต่นั้นพญามัจจุราชแต่ไปจำแต่โอ้ยมันจริงเนาะให้ไปวิพากษ์วิจารณ์เสียเวลาจริงญาณก็ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นสอนคนที่รู้นี่สอนยากสอนคนโง่สอนง่ายนะอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคุณวนาคุณมหาถ้าให้อาจารย์เก็บเงินจากคนรู้มากอาจารย์เก็บ12 บาทถ้าใครไม่รู้อาจารย์เก็บ6 บาททำไมอาจารย์ว่าอย่างนั้นไม่ได้คนรู้มากมันสู้ครูท่านว่าน่ะเราก็ยังไม่รู้หรือว่าท่านด่าเราก้าวประโยคแล้วมันสู้ครูมันจะถูกเราหรือเปล่าจริงเวลาหลวงพ่อมาเป็นครูสอนโอ้ยถ้าคนไหนเรียนมามากสอบยากเอาปริยัติมาต้องครูต้องบอกไว้มีโยมชื่อโยมคลิปผมนั่งจะเรียนในพิธรรมพับแม่ผมนั่งไปยาน1เป็นนั่นยาน2เป็นนั่นยาน3เป็นนั่นชั้น1ชั้น2ชั้น3โอ้ยนั่งไปบนพรหมโลกน่ะตายแล้วโยมเมื่อวานนี้หลวงพ่อสอบโยมมาถึงยาน3เท่านั้นทำไมจะไปอย่างนั้นล่ะนี่โยมเอากินตายานเอาปริยัติมาไม่เอาเดี๋ยวดูเอาเลยน้ำตาร่วงไปทำไมพรุ่งนี้วันรุ่งเช้ามาขอโทษนั่นนี่วิปัสสนึกคือมันจำได้ก็นึกไปเรื่อยตัวก็เพลินไปนึกว่ามันถูกที่จริงเป็นวิปัสสนึกจิตมันนึกถึงความรู้ที่จำมามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นสวรรค์มีเท่านั้นนรกมีเท่านั้นนรกมี8 ขุมที่1ที่2 3 4 5เป็นนั้นมันก็สร้างขึ้นมาแล้วนี่โอ้ยคนนั้นตกนรกป๋อมแปมมันคิดเอาเองนี่เขาเรียกวิปัสสนึกเพราะฉะนั้นช้าถึงตรงเนี้ยคนไม่รู้นะง่ายวิธีเอากิเลสออกกับอันนั้นนี่ต่างกันนะหลวงพ่อเข้าใจผิดเหมือนกันนึกว่าต้องเรียนให้มันรู้ซะก่อนปฏิบัติจะง่ายเปล่าไม่ใช่คนไม่รู้เลยปฏิบัติง่ายแล้วไปเรียนปริยัติทีหลังจึงเข้าใจถ้าไปเรียนซะก่อนมาปฏิบัติโอ้โหโดยมากมันยากอดวิจารณ์ไม่ได้พองเป็นรูปจุ๊บเป็นรูปเป็นน้ำนี่รูปน้ำทำไมมันไม่ตรงกับปริยัติเรียนมาอย่างนั้นเนี่ยชอบไปเทียบเคียงกันใช่แล้วมันจึงช้าภาษาลิบุตรนะมีคนรู้มากช้าพระโมคคัลลารู้ไม่มากไวธรรมดาต้องเป็นอย่างนั้นนะนี่ญาณที่3ยังไม่จบเกิดสติขึ้นมาแล้วญาณขึ้นมาแล้วที่อุเบกขาบางคนพอไปถึงญาณนี่มันใจเฉยใจลอยพองหนอยุบหนอพองยุบเงียบเดี๋ยวใจมันออกไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวที่ไหนพอมันกลับเข้ามาสปงโอปุ๊บลงไปมันเผลอไปแล้วนึกว่าตัวนี่เหมือนกับเป็นพระอรหันต์แล้วเสียงอะไรก็ไม่ยินดียินร้ายแล้วแต่เธอนั่งเฉยพองยุบมีบ้างไม่มีบ้างจิตมันก็หนีไปเที่ยวเพลินไปเห็นป่าเห็นภูเขาเห็นน้ำเห็นอะไรเห็นไปตัวก็นั่งเพลินไม่รู้สึกเวทนานี่ก็เรียกอุเบกขาใจลอยเข้าไปแล้วเวลาจิตเข้าภวังค์สงบวบลงไปตาใสแก้วขึ้นมาอีกนี่เรียกว่าอุเบกขาแล้วบางคนก็มีนิกันติความใคร่ที่เนี่ยนั่งพองหนอยุบหนอโอ้ยไปเห็นโน่นไปเห็นป่าเห็นภูเขาเห็นมาน้ำเห็นมันทันดูเชียงใหม่หลวงพ่อไปเทศน์วิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนจีนพอนั่งไปลงไปงู2 ตัวลุยมาจะกัดร้องสุดเสียงลุกขึ้นวิ่งเลยนั่นนิมิตเคยตีงูตายเมื่อเป็นสาวอายุ75 ปีมานั่งกำนวลมันมาแล้วทีนี้อันนี้เขาเรียกว่านิมิตมันเข้ามาทำให้จิตใจของผู้นั้นให้กรรมฐานรู้
บางคนนั่งไปเห็นเลขลอตเตอรี่มีคนหนึ่งผัวตายผัวเป็นประเรียน7 ประโยคไปซื้อทุเรียนเมืองนนท์ลดความตายนางนี้ก็มาเข้ากรรมฐานอุทิศบุญให้ผัวกับแม่พอนั่งใส่เครื่องดำมาขอลาหลวงพ่อไปซื้อลอตเตอรี่เฮ้ยไปไม่ได้ผิดทำไมจะไปซื้อทำไมนั่งไปเห็นเลขท้าย2 ตัวลองดูสิหลวงพ่อก็อยากจะลองเหมือนกันมันถูกหรือมันหลอกเรา ให้เขาไปซื้อพอไปซื้อปนิมนต์วันหลังนิมนต์สวดมนต์ฉันเพลอะไรถูกลอตเตอรี่เราไปซื้อเมื่อวานนี่นั่นแหละนี่มีเหมือนกันนะอย่างนี้มันมีอยู่แต่ไม่ใช่หลวงพ่อบอกให้ไปนั่งดูเลขลอตเตอรี่นั่นล่ะ เข้าใจผิดประเดี๋ยวไปนั่งคิดไม่ได้โลภะมันเกิดแล้วมีอีกคนนึงนายพรหมกายจันทร์เป็นผู้แทนจังหวัดอุดรธานีมาติดคุกกับบางขวางหลวงพ่อไปสอนบางขวางนี่อาจารย์นี่ก็ไปด้วยกันชัดนี่ไปสอนบางขวางด้วยกันนั่นแหละทีนี้นายพรหมกายจันทร์นี่แกออกแล้วไปอยู่นอกอุดรแกก็มีวัดหนึ่งมันผีดุพระเนรเขามาอยู่เขากลัวผีหลอกเฮ้ยฉันไม่กลัวลองดูสิหนาวฤดูหนาวแกก็ไปนั่งพอนั่งประมาณ4 ทุ่มเนี่ยเปิดประตูเปิดไฟพับไม่มีคนนะผีมีจริงเลยเนี่ยเอาละถ้าผีมีนะวันนี้มาปลุกฉันนะตี 2ฉันจะลุกขึ้นทำกรรมฐานแกก็พูดเหมือนพูดกับคนเนี่ยนะพอได้ตีเวลาตี 2มาจริงๆดึงผ้าห่มออกเลยแกก็ลุกดึงตังขึ้นนึกว่าขโมยเราบอกเขาว่ามาปลุกมันมาจริงๆเลยเอาเลยลุกขึ้นก็ไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่เดือนหงายนะพอนั่งกำหนดพองเนาะยุบเนาะพอเสียงแว่วเสียงผู้หญิงนะมาบอกเลขท้าย2 ตัวเลยมันกิเลสที่2 ตัวไม่เอาถ้าเอารางวัลที่ 1 มันบอกที่ 1จริงๆถูกรางวัลที่ 1เลยปลูกบ้านหลวงพ่อไปดูด้วยตาเนี่ยแกปลูกเป็นตึกเลยมีข้างล่างห้องเดินจงกรมกับแฟนเขาทำนะอย่างนี้มีนะแต่ไม่ใช่จะไปพักกันซื้อลอตเตอรี่ละอันนี้เขามันบุญของเขามีเขาเลยปลูกบ้านหลวงพ่อเขาไปดูกับเจ้าคุณราชปีชยานเจ้าคุณราชสายเวทีพระวิทักษ์สารเขตพิเศษตระคุณเนี่ยไปดูเขาปลูกเป็นห้องกรรมฐานที่บ้านเขานะมีที่เดินจงกรมเสร็จแล้วเขาปลูกที่ไว้ตรงนี้ขุดสระไว้มีต้นกล้วยมีกอไผ่แล้วก็มีสระน้ำมีส้วมพระเขียนไว้เลยนี่มันมีเหมือนกันอย่างเนี้ยแต่มันไม่สูงมันอยู่แค่ยาน3แต่กำลังดีโยนี่ยาน3นะนี่เขาเรียกนิมิตแต่บางคนไปเห็นเทวดานี่มีใครเห็นบ้างเนี่ยเทวดามีไหมมีโยมคนหนึ่งหลวงพ่อไปสอบแทนคุณเจริญศรีวันนั้นเขาไม่สบายนี่เขาก็สอนคันนี้กำลังสอนที่บ้านเขามีประมาณ60-70 คนเขาสอนที่บ้านเลยได้เริ่มวันที่22 23 24 25วันนี้ได้4 วันแล้ว26 27 28 29 30เข้า9 วันวันละ2 ชั่วโมงปฏิบัติจริงๆก็ได้ผลดีเหมือนกันอันนั้นเทวดาผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนจีนหลวงพ่อไปสอบเองเป็นไงโยมเห็นอะไรบ้างเห็นเทวดากำหนดไหมไม่กำหนดครับทำไมล่ะจะดูเทวดาดูทำไมเทวดาไม่ใส่เสื้อจะดูอะไรจะดูนมเทวดาไม่หายไปเสียเลยเสียดายจังเลยว่านั่นนี่อย่างนี้กรรมฐานรู้คงไปนึกถึงนั่นถึงที่เขามีรูปเทวดาอยู่ตามเมนเผาศพแกคงไปนึกถึงอย่างนั้นวันนี้มิตรมาเนี่ยนิมิตเป็นอย่างนี้นะพยานวิธีถูกต้องกำหนดเห็นหนอถ้า3 หนหายแสดงว่าสติสมาธิดีขึ้นถ้ากำหนดเห็นหนอหายช้าสติสมาธิอ่อนแก้อย่างไรลุกเดินจงกรมใหม่สมาธิไม่พอเพราะมันเตือนบอกให้รู้ในระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์อาจารย์เห็นที่เกิดคือหลวงพ่อวัดปากน้ำเวลาหลวงพ่อไปสอบหลวงพ่อทำมากี่ปี43 ปีไปถึงไหนถึงธรรมกายเป็นดีแล้วหลวงพ่อผมต่อถวายแล้วก็ให้เดิน30นั่ง30เวลาสอบเป็นไงหลวงพ่อวันนี้นั่งเป็นอะไรบ้างเห็นพระพุทธเจ้าจับมือถือแขนกันได้พูดกันได้คุยกันได้นี่ยาน3เราก็รู้แล้วท่านก็ตอบไปตามเรื่องนั้นอารมณ์สมถะดีหลวงพ่อให้หลวงพ่อกำหนดเห็นนี่จะยกขึ้นสู่วิปัสสนาพอเห็น8 หนหายสมาธิอ่อนใช้ไม่ได้เราต้องเพิ่มให้เดิน40นั่ง40พอเดิน40นั่ง10พอสอบวันหลังเป็นไงหลวงพ่อเห็นพระสงฆ์เยอะอยู่ที่ไหนอยู่โรงครัวหลวงพ่ออยู่ไหนผมก็ไปนั่งอยู่กับท่านนี่กรรมฐานรั่วเราก็ไม่ว่าดีหลวงพ่อแต่ให้กำหนดเห็น6 หนหายดีขึ้นกว่าวันนี้หน่อยนึงแต่ยังใช้ไม่ได้สมาธิไม่พอเอาหลวงพ่อเดิน50นั่ง50ปันนี้นะเดิน50นั่ง50เป็นไงหลวงพ่อ
ธรรมกายมาบ่อยๆดีประเทศไทยหลวงพ่อทำได้ดีมากแต่ให้หลวงพ่อกำหนดครับเห็นหนอพอเห็นหนอหนที่3เนี่ยพอเห็นหนอขาดงบตกใจเลยหลวงพ่อโอ้ยเรานี่เป็นที่ฆ่าคนมาหลาย10 ปีแล้วไม่เท่าไรก็จะตายตรงที่มันขาดงบนั่นญาณที่4นั่นแหละอุทยพยานเห็นรูปนามเกิดดับมันดับจริงๆอย่างนี้โอ้เราได้เป็นที่ฆ่าคนมาหลาย10 ปีนี่ญาณ3ใช้จินตญาณที่มันขาดปุ๊บนั่นญาณ4นี่เวลาเกิดมันเกิดขึ้นอย่างนี้สภาวธรรมนะหลงทางโดยมากมันหลงอยู่ตรงนี้หลงอยู่ในระหว่างญาณ4ญาณ3กับญาณ4ต่อกันบาลีเรียกว่ามัคคะญาณทัศนวิสุทธิมีความรู้ความเห็นอันบริสุทธิ์เห็นว่าอันนี้มันผิดไม่เอาแล้วกำหนดพับมันก็อันนี้ถูกมันก็ไปเลยไม่ช้าเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีอาจารย์แนะนำพร่ำสอนเสมอนอกจากนั้นก็มีนิกันติความพอบใจเห็นเพื่อนเขานั่งเขาคุยไปเห็นอนนนี่เราไม่เห็นอยากจะเห็นนี่เขาเรียกนิกันตินี่แหละอุปกิเลสอยู่ในญาณที่3นะนี่สัมมาสัญญาณทั้งนั้นที่กล่าวมานี้ทีนี้เมื่อญาณเหล่านี้เกิดขึ้นจะขึ้นญาณ4ให้กำหนดถ้ากำหนดเห็นหนอ3 หนขาดวบตกใจเลยเข้าเขตญาณ4นะนี่เอานิมิตต่างๆเป็นอารมณ์แล้วกำหนดเวทนาเจ็บหนอหรือปวดหนอเมื่อยหนอคันหนอถ้าถึงญาณ4มันก็ดับวบผงะไปข้างหลังไปไวกลับไวในญาณ4ถ้ากำหนดหายช้าๆอยู่ในญาณ3ทีนี้ถ้ากำหนดพองหนอยุบหนอพองยุบมันจะเบาลงเหลือนิดๆเท่าเส้นได้ขาดแวบตัวผงะไปนิดนึงไปไวกับไวอันนี้อนัตตาชัดคนนี้แรงด้วยปัญญานี่คือญาณที่4ถ้าอย่างนี้ถึงนิพพานคือว่าสุญญตนิพพานหรือสุญญตวิโมกข์คนนี้เห็นอนัตตาชัดแรงด้วยปัญญานี่บางคนเห็นอนิจจังพองยุบมันจะไวเข้าขาดแวบอันนี้อนิจจังชัดคนนี้แรงด้วยทานเลยศีลนี่คนที่เคยเล่นสมถะมามันจะแน่นอึดอัดเหมือนใจจะขาดบางทีตันขึ้นแน่นเนาะขาดแวบลงไปนี่ญาณที่4อนิจจังอยู่ทุกขังก็อยู่ที่นั่นสมมติเห็นอนัตตาพองยุบมันเบาลงนี่อนัตตาอนิจจังก็อยู่นั่นอาการที่พองยุบยาวนั่นเลยก็อนัตตาแล้วอาการที่พองยุบมันสิ้นไปหมดไปเป็นอนิจจังพองยุบทนอยู่ในเป็นทุกขังอันเดียวกันนะอยู่ที่เดียวกันแต่อันหนึ่งชัดอนัตตาชัดอนิจจังทุกขังก็อยู่ที่นั้นถ้าเห็นอนิจจังชัดทุกขังอนัตตาก็อยู่ที่นั้นเห็นอันหนึ่งเห็นหมดเหมือนอย่างนี้เนี่ยดับหมดแล้วอาการที่ขันธ์5มันสิ้นไปเป็นอนิจจังอาการที่ขันธ์5ทนอยู่ในเป็นทุกขังจะบังคับไม่ดับไม่ได้อนัตตาเห็นอันหนึ่งเห็นหมดแต่ก่อนหลวงพ่อดูหนังสือไม่เข้าใจพระพุทธเจ้าเทศสอนนางปตาจาราในธรรมบทว่าปตาจาราผู้ใดเห็นอนิจจังทุกขังตาก็เห็นแล้วหลวงพ่อนึกว่าเห็นอันหนึ่งมันจะเห็นได้อย่างไรแต่พอมาปฏิบัติปัญหานี่มันจึงขาวโอ้ใช่เห็นอันหนึ่งก็เห็นหมดเพราะมันอยู่ที่เดียวกันพองเนาะท้องที่นูนขึ้นไปดับลงไปแล้วนี่อนิจจังแปลว่าสิ้นและอาการที่พองยุบมันสิ้นไปนั่นคือมันทนไม่ได้มันจึงสิ้นไปในทุกขังไม่ใช่เจ็บปวดแปลว่าทนอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกแปลว่ายากขะแปลว่าทนไม่ได้มันก็สิ้นไปแล้วอนัตตาบังคับไม่ได้พับหมดแล้วเพราะฉะนั้นทุกนี่มี1ทุกขเวทนาทุกเจ็บทุกปวดนี่หลวงพ่อนั่งมันเหนื่อยก้นละอย่างนี้ไม่ต้องสอนหลวงพ่อหรอกเพราะอะไรมันนั่งนานมันก็เหนื่อยแล้วเจ็บก้นขึ้นมานิดนึงแล้วโยมก็เหมือนกันพลิกขนนพลิกขนี่แต่หลวงพ่อจะไม่ได้พลิกนะคนพลิกแสดงว่ามันเหนื่อยแล้วใช่ไหมอย่างนี้ไม่ต้องสอนรู้กันดังนั้นแล้วลองนึกดูที่พระพุทธเจ้ามาสอนแค่นี้น่าอัศจรรย์ไหมไม่อัศจรรย์เลยไม่สอนเราก็รู้นี่อย่าว่าแต่โยมที่เอาใครเห็นสุนัขเดินมาเอาหนังสติ๊กยิงสิครับมันร้องสุดเสียงมันอะไรมันเจ็บมีใครบอกเปล่านี่เขาเรียกทุกขเวทนาไม่ใช่ทุกอริยสัจ2ทุกขสภาวะหิวข้าวหิวน้ำปวดขี้ปวดเยี่ยวเมื่อกี้หลวงพ่อมาต้องขอเข้าห้องน้ำทางประเทศไม่ไหวไปเดี๋ยวมันปวดขี้แล้วนี่ทำไงต้องเอาออกซะก่อนยึงมานั่งเทศน์ให้โยมฟังได้ยังไม่ต้องสอนนะมีองค์หนึ่งเจ้าคุณอย่าออกชื่อเลยท่านไปฉันเพลบางกรวยทีนี้วันนั้นอาหารไม่ค่อยดีมาเรือท้องไม่ดีมันจะต้องล่วงออกมาแล้วทำไงเนาะห้องน้ำห้องส้วมมีในเรือ
มีแต่คนเต็มเรือหมดมองทางไหนก็มีแต่น้ำมีแต่นั่นคนไม่มีที่จอดเรือแล้วก็อดมามันก็ไหลออกก่อนแล้วนี่ทำไงก็นั่งเฉยไม่ว่าอะไรหรอกพอถึงท่าพระจันทร์ที่ต่างตกน้ำก็โดดต้มล้างเสร็จค่อยขึ้นกุฏินี่ทุกข์ไหมโยมลองนึกสิมันทุกข์ใช่ไหมนั่นมันต้องสอนอย่างนี้ก็เรียกทุกขสภาวะหิวข้าวหิวน้ำปวดขี้ปวดเยี่ยวใครเป็นก็ทนไม่ไหวเหมือนกันทีนี้ทุกขลักษณะนักโทษเอาโซ่ผูกขาพลุงพลังบังคับไปทำงานเป็นแผลแล้วเสือจุ้ยเสือใบเสือปมเราดูก็เดียวก็รู้อย่างนี้เป็นทุกขลักษณะแต่ส่วนทุกอริยสัจต้องสอนตัวของท่านนั่งอยู่ดีเนี่ยทั้งหมดตั้งแต่ผมถึงเล็บนี่คือทุกข์เลยเนี่ยแต่ท่านไม่รู้ว่ามันทุกข์แต่นั่งอยู่เนี่ยมันอุปาทัฏฐิจิเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีทั้งนั้นหายใจเข้าไปเข้าหนึ่งก็มีแต่อนิจจังทุกขังตาหายใจออกมีแต่อนิจจังทุกขังตานั่งอยู่มันก็เกิดกระดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะแต่เราไม่รู้ว่าเราทุกข์เราไม่รู้ว่าอะไรเพราะมันทุกข์ละเอียดอันนี้แหละมันบังไม่ให้เราเห็นอะไรบังสันตติคือความสืบต่อสันตติมีอย่างนี้รูปกับนามเนี่ยเอาผมหลวงพ่อนี่ก็แล้วกันผมท่านพระครูเหมือนกันโกนเมื่อขึ้น14 ค่ำเนี่ยเห็นไหมนี่ยังไม่ถึงวันพระแรม8 ค่ำมานี่มันยาวออกมาแค่นี้แต่ถ้ามานั่งดูให้หลวงพ่อเอากระจกมานั่งดูทั้งคืนจะไม่เห็นมันออกมาเลยเนี่ยแต่พอเผลอพับเดียวมันออกมาแล้วนี่เขาเรียกสันตติของรูปเล็บมือมันกันเนี่ยตัดเกลี้ยงถ้าท่านมานั่งดูจะไม่เห็นมันออกเลยแต่พอ7 วันขี้เล็บดำปีแล้วมันจากไหนเนี่ยนี่เขาเรียกสันตติของรูปแต่ที่นี่นามมันยิ่งกว่านี้หายใจเข้าไปครั้งหนึ่งจิตเกิดดับนี่ฟังนี่มันดับ17 ขนาดจิตของท่านรูปดับไป1 ขนาดมันจะละเอียดแค่ไหนอันนี้มันบังไม่ให้เราเห็นเรียกว่าสันตติวิธีจะเห็นต้องเพิกกำหนดนี่คือเพิกพองน้อนี่เพิกยุบน้อนี่เพิกไปเพิกมามันจะก็ขาดงบตกใจเสียทีนึงเหมือนจอกมันอยู่ในน้ำอย่างนี้ผักตบชวาท่านแหวกปุ๊บมันก็เห็นน้ำใสปั๊บมันติดกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกสันตติความสืบต่อต้องเพิกอันนี้จึงจะเห็นนักธรรมชั้นเอกไม่รู้เรื่องเลยสมเด็จพระเจ้าเขียนว่าอะไรบังไม่เห็นอนิจจังสันตติทำไมเห็นเพิกสันตติแต่วิธีเพิกไม่บอกเลยแล้วหลวงพ่อเองเรียนนักธรรมเอกก็ไม่เคยถามครูและครูก็ไม่เคยอธิบายเพราะเราไม่มีปัญญาที่จะถามแค่จำตำรามาก็พอแล้วครูก็เหมือนกันแล้วเรามากระจ่างชัดเมื่อเวลามาปฏิบัติปัญหานี้มันจึงจะแจ้งจึงจะชัดจึงจะเข้าใจอันนี้จังอันหนึ่งแล้วสันตตินี่อันหนึ่งทำไมปฏิบัติกินไม่ลงเข้าใจยากจบลงไปแล้วญาณ4หมดแล้วนะนี่ตัวปัญญาเริ่มญาณ4ถึงตรงนี้ทีนี้ญาณ5ตัวเบาท่านญาณ4ของใครมีไหมตรวจให้ดีนะสันตติขาดวับเนี่ยมีไหมนี่ญาณ4แต่ว่าระวังนะง่วงนอนคลายกันนะมันมี6 อย่างโยม1ปีติเวลาเกิดความอิ่มใจมันสงบปุ๊บเหมือนกันนะอันนี้ญาณ3 2ปัสสัทธิจิตเจตสิกสงบสงบปุ๊บลงไปเหมือนกันนะนี่ญาณ3 1ปีติ2ปริ3สมาธิเวลามันดิ่งลงปุ๊บสงบไปเหมือนกันนะ4อุเบกขาเวลานั่งไปใจลอยไปคิดสนามหลวงไปคิดเที่ยวลงหนังหรือกีละครเวลาจิตเข้าภวังค์สงบปุ๊บลงไปเหมือนกันนะ5ง่วงนอนทีเนี่ยตัวหนักๆซึมๆค่อยก้มลงสะโพกปุ๊บตาใสแก้วขึ้นมานี่ง่วงนอนนะประเดี๋ยวจะไปตีคมมาหมดว่ามันเป็นรูปนามเกิดดับที่แท้มันหลับมันต้องระวังนะประเดี๋ยวไปหลอกอาจารย์ว่าดับเห็นดับไหมเห็นประเดี๋ยวไม่ใช่ต้องระวังมันดื้ออยู่ตรงนี้ญาณ3ญาณ4ต่อกันตรงนี้นะถ้าเยอะญาณ4แล้วสบายใครจะมีบุญต้องญาณ4ทีนี้พอถึงญาณ5ไม่ยากญาณ5ตัวเบามือซ่อนกันบางทีหายเนี่ยไม่ยากตอนกันหายบางทีนั่งอยู่อย่างเนี้ยแต่อากาศอย่างนี้ดีเนี่ยเวลานั่งมันลมพัดเนี่ยมันจะเกิดดับนั่งประเดี๋ยวครับประเดี๋ยวดับประเดี๋ยวดับอากาศอย่างนี้ดีมากเนี่ยเวลาปฏิบัติใต้ต้นไม้แต่อะไรแล้วดีเอาในญาณ4ญาณ5ตัวเบามือซ้อนกันหายบางทีพอถึงเลยถ้าเดินจงกรมขวาย่างหนอเหยียบลงไปน่ะมันไปชัดตอนเหยียบโน้นแต่ใครนี่มันเหนียวมันติดนี่ก็มีถ้าพองหนอสุดพองมันชัดยุบหนอสุดยุบมันชัดถ้าธรรมดามันตัวเบานี่ญาณ5พอญาณ6มันจะลึกเสียวบางทีเด็กๆหนุ่มๆอย่างนี้ไวเราแทบก็ไม่ทันเวลาสอบพับมันไปไวถ้าคนเท่าคนแก่ใครจะหน่อย
จะให้อาจารย์สอบสมมติจะให้อาจารย์พระครูไปเรียนเป็นอาจารย์กรรมฐานต้องให้สอบคนแก่ๆญาณมันขึ้นช้าหน่อยถ้าเด็กๆบางทีไม่ทันมันไวต้องสอบคนแก่ๆแล้วบางทีไปช้าๆแต่ละญาณมันชัดนี่ญาณ4เกิดพับญาณ5 6นี่เสียวๆรู้สึกหวาดๆกลัวบางทีถ้าเป็นเด็กบางทีร้องมันเคยเห็นล่ะมันตกใจกลัวแต่ไปไวเด็กไปไวกว่าผู้ใหญ่ทีนี้ญาณ7ทีเนี่ยญาณ7เวทนาประเดี๋ยวเจ็บประเดี๋ยวปวดประเดี๋ยวเมื่อยประเดี๋ยวเป็นโรคเคยเป็นโรคอะไรมันหายไปแล้วทำไมมันคืนขึ้นมาอีกแล้วเป็นโรคความดันใครๆดันเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นโรคกระเพาะคล้ายๆกระเพาะอักเสบขึ้นมาอีกแล้วเป็นโรคลิ้นชี้ดวงลิ้นชี้ดวงออกมาอีกแล้วเหมือนมันเพิ่มขึ้นมาอีกที่จริงมันเป็นญาณที่7อาทิรวะมีทุกข์มีโทษของร่างกายของเราโอ้ยแต่ก่อนเรานึกว่าได้ท่านนั่งจริงๆนะแต่ก่อนไม่รู้สึกพอนั่งพอถึงญาณนี้คันนิดมันก็รู้ตัวอะไรไตนิดนึงมันก็รู้เจ็บนิดนึงมันก็รู้คล้ายๆมันเยอะเหลือเกินชั่วโมงหนึ่งไม่รู้มาจากไหนบางทีตัวกันนึกว่าร่างกายเรานี่เนาะไม่เห็นมีที่ไหนดีเลยเวลาธรรมดามีเนื้อมีปลาที่ไหนดีๆซื้อใหม่เขากินจะมาเอามักเอาผลนิดเดียวมันก็ไม่ให้เราเอาเนาะจิตมันก็เกิดพิจารณาถึงความไม่ดีของร่างกายเห็นทุกข์เห็นโทษต่อไปก็เกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากเกิดมาเป็นคนแล้วเมื่อไรมันจะพ้นเนาะเนี่ยมันมีแต่ทุกข์มีแต่โทษต่างๆนั่นนะอาหารก็น้อยนอนก็น้อยพูดก็น้อยเบื่อทานก็ทานนิดหน่อยอิ่มตื้อเคยแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่อยากแต่งเคยหวีผมหวีเผ้าอะไรไม่ค่อยอยากหวีบางทีหน้าตาไม่อยากง้างหน้าเหมือนกับอยู่ในกลางแจ้งแดดร้อนๆหญ้ามันถูกแดดเผาสมเด็จพระราชชนนีนี่ชัดเวลามาถึงญาณ8ใครพวกบริวารมานั่งล้อมทำไมสมเด็จเป็นอย่างนี้เนาะหน้าตาคล้ายๆบอกบุญไม่ขลับเหมือนกับลูกตายหลานตายผัวตายเมียตายเศร้าโศกเหมือนอย่างนั้นคนอื่นดูพับเขารู้เลยเนี่ยแต่อาจารย์ดูก็รู้แล้ววันนี้ลูกศิษย์อาจารย์เป็นอย่างนี้นี่คือญาณที่8เขาเรียกญาณเบื่อบางทีเสียงอันนี้ก็โกรธง่ายเมื่อก่อนไม่เคยโกรธเรื่องอย่างนี้พูดอย่างนี้ไม่โกรธแต่ถึงตรงนี้ไม่ได้อาจารย์ต้องปลอบครูไม่ได้ถึงตรงเนี้ยใจน้อยพอดุหน่อยก็ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้จะไม่เอาซะแล้วถ้าสมมติว่าพี่กับน้องไปเราสอบน้องเสร็จแล้วพอพี่ตอบเหมือนน้องให้ทำไมเหมือนน้องเท่านี้โกรธเป็นฟืนเป็นไฟหาว่าไม่นั่นแล้วหาว่าไปทำเหมือนน้องน่ะทีนี้ถ้าไปมีแฟนวันนั้นผัวมาส่งอาหารผิดเวลาหน่อยโกรธหาว่าไม่เอาใจใส่พานทะเลาะไปเรื่อยที่จริงญาณนี้เป็นญาณเบื่อผู้ปฏิบัติต้องรู้ใจกันเมื่อญาณนี้เกิดขึ้นก็ไม่ช้าถ้ากำหนดเสียมันก็หายเสร็จแล้วญาณที่9ทีเนี่ยมุนจิตุกรรมจตญาณญาณที่4อุทยัพพยานเห็นความเกิดดับของรูปและนามญาณที่5พังญาณเห็นเฉพาะความดับไปของรูปนามฝ่ายเดียวญาณที่6พยญาณเห็นรูปนามเป็นของน่ากลัวญาณที่7อาทินาวญาณเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปและนามญาณที่8นิพพิทายานเบื่อหน่ายจิตใจกระวนกระวายญาณที่9มุนจิตุกรรมยตญาณอยากออกจากนี้อยากหลุดจากพ้นคันญาณนี้คันแต่คันไม่ใช่คันนิดหน่อยมันคันโตไอ้คันญาณ3คันแค่ตัวแมลงนิดนี่แนวไหนคันญาณนี้คันมากหน่อยผิดปกติเหมือนกับมีเลือดมีไรไปนอนมันก็คันเราไปตากแดดมันก็คันเอาสบงจีวรไปฟอกมันก็ยังคันเอามุ้งไปตากมันก็ยังคันมันเป็นอะไรใจก็คิดเราเนี่ยจะบทบุญวาสนาบารมีกันมั้งทำไปก็คงไม่ได้หรอกกลับบ้านดีกว่าจิตคิดแล้วมีเด็กคนหนึ่งอยู่นี่เรียนที่นี้เรียนมหาเรียนที่นี้วิทยาลัยศิลปากรนี้สอบเอ็นได้มาที่นี้ทีนี้พอมาถึงที่นี้เขาก็แม่ยายของเขารักหลานคนนี้มากเสร็จแล้วตายแล้วไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นไหนก็ไม่รู้ลูกสาวกับลูกเขยนี่แม่ตายแล้วนี่ใครจะไปทำบุญต่อให้แม่มูลนิธิวัดวัดธาตุนี่ลูก2คนก็รับปากวันหนึ่งลืมปีหนึ่งเขาลืมมาเลยมาทวงเลยยืนอยู่หัวเตียงเลยว่าไงว่าจะไปเสียค่ามูลนิธิแม่ไม่ไปตื่นขึ้นมันจริงเลยรีบพากันมาทีนี้หลานคนนี้รักมาก7 เดือนมันคลอดแล้วต้องเข้าอะไรเตาอบหรือเข้าอะไรนั่นเข้าอะไรโยมแล้วเสร็จแล้วเขาก็คลอดมาได้รอดมาได้ยายรัก
เขามาเรียนทีนี้เขาสอบเอ็นได้ทีนี้พอสอบได้แล้วมันหนีโรงเรียนอ่ะเพื่อนชวนหนีเฮ้ยเราอยู่ในกรุงมาอยู่บ้านนอกอยู่ไปทำไมหนีไปเที่ยว7 วันเอามาแล้วแม่อยู่สวรรค์หรืออยู่ไหนมาบอกแล้วนี่ทำไมไม่ไปดูหลานบ้างล่ะมันไปยังไงกันตกใจลองมาดูสิผัวกับเมียขี่รถมาที่นี่พอมาลูกไม่เห็นนะตามไปหาไปเที่ยวต่อเอามาเข้าเรียนจบที่นี่ไปต่อที่ฝรั่งเศสไปต่อฝรั่งเศสจบปริญญาทางนี้ไปต่อปริญญาโทแล้วก็มาเยี่ยมบ้านปีกายเนี่ยเอามาบวชหลวงพ่อเป็นวิชาบวชให้นี่พอทำไปถึงยาน9นี่เด็กคนนี้ได้15 วันบวช15 วันโอ้ยผมไม่เอาแล้วผมเบื่อผมจะศึกไปอยู่กับแม่ว่านั่นสินี่เห็นไหมเขายานม้วนเสือเนี่ยเขาเรียกยานม้วนเสือมันม้วนจริงๆนะโบราณเรียกว่ายานม้วนเสือผมจะไปอยู่กับแม่ผมจะศึกเอาจีวรหรอกบอกเธอนั่งเดี๋ยวนี้นั่งตรงนี้หลวงพ่อบอกเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้กำหนดหัวใจเบื่อหนอเบื่อหนอเบื่อ
ดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาก็จะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ทูบไฟฟ้าแล้ว มันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วน ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่จ
ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น15 ค่ำเดือน3วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่2 กุมภาพันธ์พระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ได้ทุกวันแอปพลิเคชันนี้รวบรวมสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาในทุกพื้นที่ของประเทศไทยไว้ในที่เดียวกันมากกว่า40สถานีในปัจจุบันซึ่งในอนาคตมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นโดยลำดับและในเวลานี้สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์ได้จัดตั้งขึ้นก็กำลังดำเนินกิจการเข้าที่เข้าทางเป็นไปตามประกาศของกสทช.ก็จะมีการพัฒนารูปแบบวิธีการนำเสนอที่แตกต่างหลากหลายกันต่อไปส่วนมากแล้วสถานีวิทยุที่พระสงฆ์ดำเนินอยู่นั้นจะเป็นไปในรูปของสถานีวิทยุบริการสาธารณะซึ่งให้ข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตงานบุญกุศลข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับส่วนราชการวัดวาอารามก็จะออกอากาศผ่านสถานีวิทยุเหล่านั้นผ่านระบบแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยให้สาธุชนที่สนใจติดตามรับฟังกันได้โดยอิสระเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสาธุชนท่านใดมีความสนใจต้องการติดตามรับฟังสถานีวิทยุที่พระสงฆ์เราจัดเราทำนั้นก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้ไว้ในโทรศัพท์ได้เลยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยนี้จัดทำและพัฒนาขึ้นโดยพระสงฆ์ของเราเหมือนกันเพราะว่าท่านมองอนาคตข้างหน้าว่าต่อไปในอนาคตความไม่แน่นอนของระบบการบ้านการเมืองเนี่ยอาจจะมีผลทำให้สถานีวิทยุภาคพื้นดินที่ออกอากาศกันอยู่ตามปกตินั้นน่ะมีอันต้องดับศูนย์ไปเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแล้วสถานีวิทยุที่พระสงฆ์เราจัดเราทำขึ้นในประเทศไทยในช่วงของกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปีพระพุทธศักราช 2540 ในมาตรา 40 ได้เปิดกว้างเอาไว้นั้นซึ่งปรากฏว่าพระสงฆ์เราได้ขับเคลื่อน
งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านสื่อกระจายเสียงสถานีวิทยุได้เป็นจำนวนมากถึง500 กว่าสถานีทั่วประเทศแต่ต่อมาเนี่ยก็มีอันจะต้องปิดตัวลงตามเหตุตามปัจจัยหลายๆประการเช่นมีความสามารถในการดำเนินการน้อยลงมีกำลังน้อยลงมีผู้สนับสนุนน้อยลงก็เลยต้องปิดตัวลงเพราะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ากระแสไฟฟ้าที่จะต้องมาขับพลังงานของเครื่องส่งที่ใช้กำลังวัตต์สูงเสียค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าต่อเดือนเป็นจำนวนเรือนหมื่น20,000 30,000ท่านสู้ไม่ไหวก็ปิดตัวไปบ้างก็มีต่อมามีการร่างระเบียบข้อกฎหมายขึ้นมาใหม่มีผลทำให้สถานีวิทยุของพระสงฆ์เราจำนวนหลายสถานีต้องปิดตัวลงเพราะไม่มีความรู้และไม่มีความสามารถดำเนินการตามระเบียบที่เหล่าบรรดาคฤหัสถ์ญาติโยมเขาเขียนกำหนดขึ้นได้อันนี้อาตมาคิดว่าการเขียนการร่างระเบียบการออกกฎอะไรต่างๆมาเนี่ยเขามีเจตนาที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการที่จะจัดระเบียบสถานีวิทยุต่างๆให้อยู่ในรูปการที่เขาต้องการให้เป็นเขาต้องการให้เป็นไปเช่นไรมันก็จะเป็นไปตามที่เขาต้องการเช่นนั้นโยมเพราะฉะนั้นสถานีวิทยุของพระสงฆ์เราจำนวนไม่น้อยจาก500 กว่าสถานีในปัจจุบันวันนี้นะโยมลดลงมาเหลืออยู่น่าจะไม่ถึง100 สถานีแล้วจาก500 กว่าสถานีถูกปิดตัวลงไปแล้ว400 กว่าสถานีโยมเกือบจะหมดแล้วโยมที่เหลืออยู่ทุกวันนี้เนี่ยถือว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์เหล่านั้นท่านมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีความเสียสละมีความอดทนและญาติโยมสาธุชนก็ร่วมด้วยช่วยพระคุณเจ้ารักษาสถานีวิทยุเหล่านี้เอาไว้อาตมาจึงได้พยายามที่จะติดต่อกับสถานีวิทยุทั้งหลายเหล่านั้นในปัจจุบันเพื่อจะให้มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็ได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นในที่ประชุมร่วมกันซึ่งในเร็วๆนี้จะมีการออกหนังสือนิมนต์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเท่าที่ได้รวบรวมรายชื่อเอาไว้เนี่ยมาประชุมกันในส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่คนละส่วนงานแต่ก่อนนั้นเรามีความเชื่อมั่นว่าสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่อยู่ในกำกับของมหาเถรสมาคมนั้นจะได้รับการอุปถัมภ์ส่งเสริมได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดีแต่พออยู่มาเหมือนกับว่าเป็นแค่เสือกระดาษไม่สามารถทำให้สถานีวิทยุของพระที่จัดตั้งขึ้นมาด้วยความมุมานะเสียสละนั้นดำรงอยู่ได้มีอันเป็นไปถึง400 กว่าสถานีทั่วประเทศเกือบหมดดีเดชะบุญว่ามีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งที่ท่านได้จัดทำสถานีวิทยุเอาไว้แล้วนั้นเนี่ยท่านมีความตั้งใจจริงมีความหวงแหนมีความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมืองจึงดำรงรักษาสถานีวิทยุเหล่านั้นเอาไว้อย่างสุดชีวิตต้องขอบอกเลยนะโยมว่าพระสงฆ์เราเนี่ยพยายามกันอย่างสุดชีวิตเพื่อรักษาสถานีวิทยุเอาไว้
ทำไมต้องรักษาไว้ด้วย เพราะสถานีวิทยุนั้นเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญมากเป็นกำลังที่มีพลังมหาศาลในการทำงานด้านการเผยแผ่เครื่องมือสื่อสารที่เป็นสถานีวิทยุนี้ไม่ว่าที่ใดๆในโลกเขาก็มีความต้องการจะเป็นเจ้าของกันทั้งนั้นโยมเพราะมันสามารถที่จะสร้างกระแสให้คนที่เขาฟังเนี่ยเกิดความเชื่อหรือความคล้อยตามได้ง่ายและไม่ต้องลงทุนเยอะเพียงนั่งอยู่ที่หน้าไมโครโฟนแล้วพูดออกไปเนี่ยเครื่องส่งกระจายเสียงพร้อมกับสายอากาศก็จะส่งสัญญาณเสียงไปทางสถานีไปทางเครื่องรับส่งวิทยุของญาติโยมที่อยู่ตามบ้านเนี่ยเปิดรับฟังกันได้ญาติโยมเคยฟังนิยายใช่ไหมสมัยก่อนนิยายจากคณะเกตทิพย์ใช่ไหมโยมสมัยก่อนๆเนี่ยโอ้โหติดกันแจเลยนิยายจากคณะเกตทิพย์โอ้ยตมาเนี่ยเมื่อก่อนนี่แม่นี่เปิดฟังประจำเลยจนจำได้หรือไม่ก็ฟังข่าวตะบันไฟบรรลัยกันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะฟังได้จากวิทยุนี่แหละโยมได้ความรู้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรู้จักอะไรต่อไม่อะไรเป็นอะไรในโลกในบ้านในเมืองก็จะมีการนำเสนอผ่านสถานีวิทยุนี่แหละสมัยอาตมาเด็กๆเคยเห็นเขาจัดรายการวิทยุสดๆอยู่ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าใกล้ๆกับสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนาตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นงาน5 ธันวามหาราชอาตมาเดินจากวัดมหาธาตุเนี่ยไปลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อเดินเที่ยวดูภาพยนตร์หนังกลางแปลงเขาฉายหนังกลางแปลงกันตั้งแต่ตีนสะพานพระปิ่นเกล้าเนี่ยโยมไปตลอดถนนราชดำเนินเดินในราชดำเนินกลางราชดำเนินนอกยาวไปจนถึงนู่นสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้วก็ยาวไปถึงลานพระบรมรูปทรงม้านู่นถนนศรีอยุธยาเต็มไปหมดเลยเป็นพันๆจอโยมสมัยนั้นนะสนามหลวงนี่ไม่ต้องพูดถึงทั้งจอทั้งเสียงทั้งอะไรตีกันนี่ฟังกันแทบไม่รู้เรื่องแต่คนก็มากันเต็มไปหมดเลยสมัยก่อนเนี่ยโยมหนังกลางแปลงอาตมาได้อยู่ในบรรยากาศสมัยนั้นโยมสามารถนำมาเล่าเป็นคุ้งเป็นแควให้โยมฟังได้เลยแหละเพราะเป็นลูกศิษย์วัดอยู่ตรงนี้ข้างๆสนามหลวงนี่โยมวัดมหาธาตุเนี่ยหลวงลุงท่านเป็นญาติทางฝ่ายมารดาเป็นพี่ชายโยมแม่ท่านอุปสมบทอยู่ที่วัดนี้มาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2497 แล้วท่านก็เป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่นี่ก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่นานมากตั้งแต่เด็กๆมาเลยโยมจึงได้สัมผัสบรรยากาศเหล่านั้นมาโดยตลอดอาตมากำลังพูดถึงสื่อโยมเวลาเขาสู้กันในโลกเนี่ยนะโยมสมัยที่ผ่านมาเนี่ยแม้แต่ในปัจจุบันก็ตามเขาใช้เครื่องมือสื่อสารนะโยมในการต่อสู้กันในสังคมในการแย่งชิงมวลชนนี่ตอนนี้เราจะเห็นกันชัดเจนเลยกำลังเกิดการแย่งชิงมวลชนกันอยู่อย่างยกใหญ่เลยตอนนี้โดยใช้สื่อนี่แหละคืออะไรรู้ไหมการหาเสียงเลือกตั้งใครที่มีสื่ออยู่ในมือและใช้สื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะได้ประสิทธิผลจากการเลือกตั้งในครั้งนี้สามารถที่จะจูงใจคนได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นสื่อต่างๆจึงมีอิทธิพลต่อมวลมนุษยชาติอย่างยิ่งถ้าหากว่าสื่อเหล่านี้
ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์สื่อออนไลน์อินเทอร์เน็ตหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่ถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงามถูกนำไปรณรงค์ให้คนนั้นขายชาติตัวเองทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของตัวเองเนี่ยโยมลองคิดดูแล้วกันว่าบ้านเมืองเราจะเป็นยังไงในขณะเดียวกันพระสงฆ์ในประเทศไทยของเราก็ทำสื่อสถานีวิทยุสื่อออนไลน์กันอยู่เหมือนกันรณรงค์สอนบอกประชาชนคนไทยเนี่ยให้รักและหวงแหนชาติพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นเสาหลักของประเทศชาติบ้านเมืองไทยเราอย่างแข็งขันเช่นเดียวกันพระสงฆ์จึงมีสื่อวิทยุนี้แหละโยมที่สามารถจะทำให้ประชาชนอยู่ในกรอบอยู่ในร่องในรอยที่เหมาะสมและเป็นไปตามคันลองคลองธรรมได้พระสงฆ์ที่ท่านรักษาสถานีวิทยุเอาไว้ได้ในปัจจุบันนี้จึงเป็นบุคคลที่มีคุณูปการต่อสังคมประเทศชาติบ้านเมืองพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราอย่างยิ่งมีเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรที่ส่งผลกระทบต่อ3สถาบันพระสงฆ์เหล่านี้ก็จะออกมาชี้แจงมาแสดงมาบอกกับประชาชนถึงเหตุเพศภัยเหล่านั้นเพื่อให้พวกเราได้เตรียมตัวระวังและป้องกันและช่วยกันปกปักรักษาป้องกัน3สถาบันหลักของชาติเอาไว้นี่แหละคือกำลังที่คอยคานกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกสื่อสารมวลชนในปัจจุบันนี้โยมอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้ประชาชนคนไทยเรานั้นไม่หลงคารมใครได้ง่ายๆคนที่มีวาทกรรมซ่อนเร้นใช้วาทศิลป์ในการปลุกเร้าความรู้สึกของลูกหลานเยาวชนคนไทยเราให้คล้อยตามไปแล้วไปลงคะแนนให้เนี่ยนะโยมนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ร่วมด้วยไม่ช่วยกันเนี่ยเราอาจจะพลาดพลั้งตกเป็นเบี้ยล่างของแนวความคิดที่ผิดเหล่านั้นได้และไอ้ลูกหลานเรานี่แหละที่ไปเดินตามไปคล้อยตามคนพวกนั้นนั่นน่ะจะมาเป็นปฏิปักษ์กับเราผู้เป็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายเราจะเป็นศัตรูกันกับลูกหลานของเรากันเองและสัญญาณเหล่านี้มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงอนาคตว่ามันจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในอนาคตได้เพราะประชาชนในชาติถูกยุแย่ให้แตกแยกทางความคิดเมื่อถูกยุแย่โดยสื่อเหล่านั้นให้แตกแยกกันทางความคิดทางอุดมการณ์ชาติแล้วเนี่ยนะแน่นอนมันต้องเกิดการขัดแย้งกันแน่พวกเราเดินมาตามแนวทางที่ถูกต้องเป็นวิถีเป็นอัตลักษณ์ของชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดยึดโยงกับสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เหนียวแน่นมั่นคงมาโดยตลอดแต่ต่อมาก็มีสื่อบางประเภทที่ถ่ายทอดกันอยู่ในโลกโซเชียลก็ดีสถานีวิทยุต่างๆก็ดีเนี่ยนำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นไปในทางตรงกันข้ามเสร็จแล้วก็ใช้ตรรกะใช้เหตุใช้ผลจูงใจคนยุคใหม่ที่เป็นคนชอบเหตุชอบผลมากกว่าชอบเรื่องของกรรมเวรนรกสวรรค์เด็กเยาวชนสมัยนี้เขาไม่เชื่อไม่สนใจเรื่องกรรมเวรนรกสวรรค์กันแล้วโยมเขาเชื่อตรรกะที่เป็นเหตุเป็นผลทีนี้คนเหล่านั้นเขาเข้าใจ
ใช้วาทกรรมหลอกล่อปลูกฝังเด็กเยาวชนของเราเนี่ยให้หลงผิดได้โดยง่ายหลงผิดได้โดยง่ายจริงๆโยมก็โยมลองดูเดี๋ยวเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาออกไปกลางถนนราชดำเนินไปดักขบวนเสด็จของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแล้วไปชู3 นิ้วกันแบบเนี้ยนี่คือผลที่เกิดขึ้นจากการใช้สื่อในทางที่ผิดๆแล้วมาปลุกปั่นเด็กๆลูกหลานเยาวชนเราให้กระทำความผิดอันนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วและในปัจจุบันนี้คนกลุ่มนั้นหรือคนเหล่านั้นก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่คือปลูกฝังสิ่งผิดๆให้กับลูกหลานเยาวชนและคนไทยของเราโดยมีเครื่องหลอกล่อให้ติดกับเป็นนโยบายขายฝันว่ามันจะดีอย่างนั้นจะประเสริฐจะเลิศอย่างนี้จะมีสันติภาพมีเสรีภาพทุกคนจะอะไรต่อไม่อะไรยกกันขึ้นมาหลอกล่อแล้วก็จะปราบโกงปราบคอร์รัปชันจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆพูดสารพัดคนที่เขาฟังแล้วเนี่ยส่วนมากถ้าไม่มีพื้นความรู้ที่แท้จริงที่ถูกต้องนะก็จะคล้อยตามคนเหล่านี้ไปคิดว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันจะเป็นจริงได้และมันจะทำได้เขาก็เทกันไปไหลกันไปสุดท้ายก็ไปกลายเป็นเครื่องมือเขาเมื่อเขาขึ้นไปบนอำนาจเขาก็นำเสนอสิ่งต่างๆที่มันย้อนแย้งกับความเป็นจริงของชาติบ้านเมืองของเราเช่นเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญบางมาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์บางกลุ่มบางพวกก็เสนอให้ยกเลิกมาตรา1ของรัฐธรรมนูญทิ้งไปเลยโยมเคยอ่านมาตรา1ของรัฐธรรมนูญไทยเราไหมที่เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้นี่คือมาตรา1มีคนเสนอให้ยกเลิกแล้วโยมแล้วก็มีคนจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่คล้ายๆกันนี่แหละบางทีอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันก็ได้เสนอให้ยกเลิกมาตรา112ซึ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เห็นไหมโยมแล้วคนกลุ่มเดียวกันนี่แหละเสนอในสภาบอกว่าไม่ให้รัฐบาลเนี่ยหรือให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกสนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้แล้วไม่ควรมีในรัฐธรรมนูญในกฎหมายหรือในประเพณีทั้งสิ้นไม่ต้องไปส่งเสริมศาสนาพุทธอีกต่อไปเนี่ยญาติโยมลองคิดดูการนำเสนอแนวคิดแบบนี้แล้วผ่านออกสื่อออกไปเนี่ยคนที่ไม่มีข้อมูลไม่มีเหตุผลเชื่อคนได้ง่ายๆก็จะคล้อยตามคนเหล่านี้ไปและมันก็เป็นไปแล้วด้วยที่ผ่านมาเห็นไหมลูกหลานเยาวชนเด็กนักเรียนนักศึกษาเราออกไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรกันเห็นไหมไปชู3 นิ้วเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับบ้านเมืองแล้วเราก็จะให้มันเกิดอีกไหมล่ะเราจะยอมให้มันเกิดอย่างนั้นอีกไหมถ้าเราไม่ยอมให้มันเกิดทำยังไงล่ะสอนลูกบอกหลานเราสิบอกเขาถึงเหตุถึงผลว่าทำไมพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่อาป้าน้าอาจึงต้องมาห้ามพวกเธอไม่ให้ไปเลือกกลุ่มนี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องบอกต้องดึงเข้ามาแล้วเราก็ต้องหาข้อมูลเนี่ยไปลบล้างสิ่งที่เขาได้รับมาจากคนกลุ่มนั้นด้วยเราต้องศึกษาเรียนรู้ต้องดูข้อมูลที่ถูกต้องซึ่งมีคนนำเสนอผ่านสื่อ TikTok สื่อ Facebook สื่อ YouTube สื่อ Twitter สื่อวิทยุโทรทัศน์เยอะแยะมากมายไปหมดวัฒนธรรมจารีตประเพณีวิถีชีวิตแบบไทยๆของเรา
ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ได้พระราชทานเอาไว้ให้แก่เรานั่นแหละคือข้อมูลที่เราต้องทำการศึกษากันให้เข้าใจและเข้าถึงให้ได้ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าถึงเมื่อเราไม่เข้าถึงเราจะนำอะไรไปสอนบอกลูกหลานเราล่ะซึ่งเขากำลังจะถูกล้างสมองกันอยู่นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันแบบนี้ท่านผู้ฟังทางรายการคดีโลกคดีธรรมรู้เห็นสิ่งเหล่านี้มานานแล้วตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมาเห็นมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่มีกำลังน้อยไม่มี power พอที่จะสามารถนำสิ่งเหล่านี้เสนอผ่านสื่อใหญ่ๆได้ก็มีแต่สื่อดีทีวีที่ผ่านมาสื่อวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาที่ญาติโยมได้ฟังได้ดูกันอยู่ที่ผ่านมานั่นแหละซึ่งก็สามารถทำให้คนไทยเราจำนวนไม่น้อยเลยที่ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อเหล่านี้ที่เราอาตมาภาพทำกันอยู่เนี่ยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของข้อมูลที่ผิดเหล่านั้นแล้วก็รู้เท่าทันคนเหล่านั้นมากขึ้นซึ่งเรื่องนี้ญาติโยมสามารถไปพิสูจน์ดูข้อมูลที่ผ่านมาในอดีตที่เหล่าบรรดาพวกอาตมาได้ทำกันไว้อยู่ในช่อง YouTube เนี่ยมีการอัปโหลดเอาไว้อยู่ตลอดโยมไปเปิดดูได้เลยชื่อคลิปนะโยมตระเวนคนตระเวนธรรมพิมพ์เข้าไปดูเลยโยมตระเวนคนคอควายไม่ใช่คอควายคอคนนะคนตัวนี้คือคอคนนะโยมไม่ใช่คอควายนะตระเวนคนตระเวนธรรมธรรมะเนี่ยโยมไปเปิดดูใน YouTube ไล่ดูเลยตั้งแต่ปี 2553 ไล่มาเรื่อย 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64แล้วก็หนีไป65หมดจอดับไม่มีตังค์จ่ายค่าสัญญาณดาวเทียมดีทีวีเลยปิดจออยู่ณขณะนี้แต่ถ้าหากญาติโยมจะถามว่าไม่มีแล้วใช่ไหมสถานีโทรทัศน์ช่องนี้ดับและหายไปหมดแล้วยกเลิกแล้วใช่ไหมอาตมาขอตอบกับโยมว่ายังไม่หายไปไหนยังอยู่เรายังเป็นเจ้าของช่องนี้อยู่นะโยมแต่เราไม่มีปัจจัยที่จะไปจ่ายค่าเช่าสัญญาณที่ค้างเอาไว้เนี่ยได้หมดทางท่านผอ.ดีทีวีเองท่านก็ทุกข์ใจจนกระทั่งอาพาธจนกระทั่งป่วยต้องกลับไปรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชทุกวันนี้ญาติโยมถ้าใครจะให้กำลังใจท่านเนี่ยโยมก็สามารถโทรศัพท์เข้าไปให้กำลังใจถวายท่านได้เลยโยมสอบถามท่านดูว่าต้องการจะให้โยมช่วยอะไรได้ยังไงหรือไม่อาตมาเชื่อว่าชาวพุทธเราที่มีกำลังเนี่ยมีเยอะนะมีเยอะแต่ว่าไม่ทราบเองว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่มีใครประสานงานให้ไม่มีใครบอกให้ก็เลยปล่อยคาราคาซังกันอยู่อย่างนี้ดีทีวีก็นอนหลับอยู่อย่างเงี้ยโยมเป็นเสือเป็นสิงที่นอนหลับอยู่ตอนนี้พร้อมที่จะตื่นเสมอถ้ามีผู้ใจบุญเศรษฐีใจดีเศรษฐีใจบุญมาปลุกสิงโตตัวนี้ให้ขึ้นมาคำรามอีกครั้งหนึ่งเรากำลังรอท่านผู้นั้นอยู่ว่าใครหนอจะมาปลุกสิงโตตนเนี้ยให้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่เฝ้าบ้านเฝ้าเมืองต่อไปอันนี้ต้องขอฝากทุกท่านญาติโยมสาธุชนทุกคนด้วยนะอาตมายังอยู่นะโยมในฐานะเป็นผู้บริหารสถานีโทรทัศน์นี้อยู่ด้วยรูปหนึ่งและเป็นพิธีกรหลักในรายการตระเวนคนตระเวนธรรมรายการที่แนะนำให้ไปดูใน YouTube นี้ด้วย
โยมกดเข้าไปจะเจอหน้าอาตมานี่แหละเสนอหน้าอยู่หน้าจออยู่คนเดียวรายการสดนี่แหละโยมที่ทำหน้าที่มาโดยตลอด10 กว่าปีประมาณนะโดยประมาณ10 ปีนะไม่ถึงอาจจะไม่ถึง9 ปีก็ได้ประมาณนั้นทำมาโดยตลอดไม่ได้หยุดเลยไม่มีวันไหนเลยที่อาตมาต้องหยุดถ้านับเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยปีหนึ่งไม่ถึง0.5%ที่อาตมาหยุดเนี่ยโยมอาจจะเป็นเพราะมีภารกิจมีอะไรต่อมีอะไรแต่บอกได้เลยว่าดำเนินรายการทุกวันไม่เคยขาดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์โยมไปเปิดดูใน YouTube นะโยมนะพิมพ์ชื่อคลิปว่าตระเวนคนตระเวนธรรมตอเต่ารอเรือสระอะสระเอวอแหวนนอหนูตระเวนชายแดนตระเวนอะไรนี่แหละคำว่าตระเวนเนี่ยนะตระเวนคนคอคนแล้วก็นอหนูตระเวนธรรมธรรมะทรรมนี่แหละโยมไปกดดูใน YouTube นะโยมแม่จันทิพย์โยมแม่ฟองจันทร์โยมแม่ศรีนวลรันจวนและญาติโยมที่ฟังรายการคดีโลกคดีธรรมทุกท่านถ้าต้องการเห็นหน้าอาตมาชัดๆพร้อมกับการพูดการจาในรายการโทรทัศน์เนี่ยโยมอาตมาทีมงานเจ้าหน้าที่ของดีทีวีได้อัปโหลดไว้ใน YouTube หมดแล้วไปเปิดดูในชื่อนี้ได้เลยแล้วโยมก็ไปเลือกดูได้เลยโยมจะเห็นลีลาน้ำเสียงการนำเสนอของอาตมาในจอนั่นแหละอาตมาทำสถานีโทรทัศน์กันมาตั้งแต่ปี53ทำสถานีวิทยุกันมาตั้งแต่ปี49และรายการคดีโลกคดีธรรมอาตมาก็อยู่ยั้งยืนยงมาจนถึงวันนี้เนี่ยโยมเริ่มดำเนินรายการมาตั้งแต่ปี49ชื่อรายการคดีโลกคดีธรรมยังไม่เคยเปลี่ยนรายการนี้ใครจะมาเปลี่ยนอาตมาก็ไม่ยอมเปลี่ยนเพราะนี่คือรายการที่อาตมาตั้งชื่อด้วยตัวของอาตมาเองไม่มีใครแนะนำด้วยอาตมาต่างหากที่ตั้งชื่อนี้ขึ้นมาแล้วแนะนำให้ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเนี่ยไปตั้งชื่อเป็นรายการของศูนย์พิทักษ์เมื่อสมัยเริ่มต้นของการออกอากาศออนแอร์ทาง1422 AM แต่ว่าทางคณะกรรมการไม่ใช้ชื่อนี้เขาใช้ชื่อว่ารายการอะไรนะรายการอะไรทำนี่แหละอาตมาก็จำไม่ได้แล้วเมื่อทางศูนย์พิทักษ์เขาไม่รับชื่อนี้อาตมาก็เลยนำเอาชื่อนี้มาตั้งชื่อเป็นรายการวิทยุของตัวเองเลยแล้วก็เริ่มดำเนินการออกอากาศออนแอร์ครั้งแรกที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่พุทธมณฑลเนี่ยโยมตำบลสาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเนี่ยอยู่ในพุทธมณฑลเลยสถานีวิทยุเนี่ย 104.25 เมกะเฮิรตซ์สมัยนั้นท่านพระอาจารย์บุญร่วมปุญญมโนท่านเป็นหัวหน้าสถานีวิทยุอยู่ที่นั่นก็จัดในชื่อของรายการคดีโลกคดีธรรมออกอากาศตอน 9 โมงเช้าทุกวันแล้วมีญาติโยมสาธุชนติดตามรับฟังกันเป็นจำนวนมากจริงๆจนกระทั่งสถานีวิทยุนั้นได้รับอานิสงส์ผลจากรายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยมาช่วยเหลือสนับสนุนสถานีวิทยุเป็นจำนวนไม่น้อยเลยญาติโยมและหลังจากนั้นปี2550ก็ย้ายค่ายนะได้รับการทาบทามให้ย้ายค่ายจากสถานีวิทยุวพช.พุทธมณฑลเนี่ยมาอยู่ที่สถานีวิทยุคลื่นวัฒนธรรม FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์วัดดวงแขก็เริ่มจัดรายการคดีโลกคดีธรรมมาตั้งแต่ปี50เป็นต้นมาและอยู่มาปีพระพุทธศักราช2559โดยประมาณนะ2559ไม่ใช่สิ2560
60กว่านี่แหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ60กว่าเท่าไหร่ก็มีอันต้องยุติการออกอากาศที่คลื่นวัฒนธรรมไปเหตุผลก็คือขาดเจ้าหน้าที่ต่อสัญญาณให้รายการคดีโลกคดีธรรมอาตมาก็ไม่ได้จัดที่นั่นอีกแต่มีสถานีวิทยุเครือข่ายที่ออกรายการคดีโลกคดีธรรมอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ที่ญาติโยมกำลังฟังอยู่นี่แหละรับรายการออกอากาศต่อเนื่องมาทุกวันจนถึงวันนี้และทางรายการก็ได้พิสูจน์ให้กับท่านผู้ฟังได้เห็นได้รู้ได้ทราบกันเป็นที่ประจักษ์แล้วว่ารายการนี้เนี่ยไม่ได้พูดโจมตีใส่ร้ายป้ายสีหรือด่าคนต่างศาสนาแม้แต่นิดเดียวตามที่มีคนเขากล่าวหารายการนี้มีคนกล่าวหาว่ารายการนี้ไปด่าคนต่างศาสนาโยมไม่รู้เขาฟังยังไงโบราณเขาบอกว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดหรือเปล่าเข้าทำนองนี้หรือไม่ก็น่าจะใช่นะโยมนะแต่ญาติโยมที่ฟังรายการคดีโลกคดีธรรมมาทุกวินาทีโดยไม่ขาดสายเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารายการนี้ไม่เคยด่าว่าใครเลยไม่เคยโจมตีใครด้วยแล้วก็ไม่เคยไปดูถูกดูหมิ่นดูแคลนใครด้วยแต่พูดอยู่ในหลักการและเหตุผลแล้วก็ตั้งคำถามให้คนคิดรายการจะเป็นลักษณะเช่นนี้โยมถามแล้วให้ทุกคนตอบคือใช้ความคิดแล้วตอบยกตัวอย่างเช่นญาติโยมอาตมาไปเจอข้อมูลหลักฐานนะมีคนพยายามบิดเบือนความหมายสีขาวของธงชาติไทยของเราจริงๆแล้วก็ยกหลักฐานให้ญาติโยมได้ฟังเล่าถึงเหตุการณ์ว่าไปเจอยังไงเจอแบบไหนแล้วทำยังไงต่อมาเป็นยังไงเสร็จแล้วก็มารณรงค์ให้ญาติโยมเนี่ยท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์กันเอาไว้นะโยมเพราะถ้าเราไม่จดจำไม่ท่องจำกันไว้เนี่ยแล้วเราไม่ถ่ายทอดให้ลูกหลานเยาวชนของเราต่อกันไปเนี่ยนะต่อไปในอนาคตความหมายสีขาวในธงชาติไทยเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจริงๆเพราะความหมายเดิมแท้ดั้งเดิมที่ถูกต้องไม่มีใครสืบต่อแล้วหมดไปถามไปสำรวจไปทำโพลที่ไหนประเทศไทยทั่วประเทศประชาชนคนไทยตอบไม่ได้แล้วว่าสีขาวหมายถึงอะไรตอบไม่ได้โยมตอบแต่เพียงว่าศาสนาเฉยๆในโรงเรียนเขาสอนกันอยู่ตั้งแต่อนุบาลมาจนกระทั่งถึงอุดมศึกษาปริญญาตรีโทเอกก็แปลว่าศาสนาอยู่อย่างเนี้ยตายเน่าเข้าโลงแล้วก็ยังแปลอยู่ว่าศาสนาอยู่คำเดียวเนี่ยสีขาวนะมีรายการคดีโลกคดีธรรมรายการเดียวนี่แหละโยมในโลกใบนี้นะที่มายืนยันบอกกับทุกคนว่าสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นมีใครกล้าพูดออกอากาศอย่างนี้บ้างไหมมีไหมฮะพระสงฆ์ในประเทศไทยเราผมเห็นอยากเห็นพระสงฆ์ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องในข้อนี้ครับถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดป่านนี้ผมโดนไปนานแล้วท่านผมพูดคำนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปีนะครับแล้วรณรงค์ให้พวกเราได้ช่วยกันพูดแล้วสอนเด็กๆให้พูดตามเราด้วยสีขาวในธงชาติไทยหมายถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นผมปูทางให้กับทุกฝ่ายเรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าทุกฝ่ายทุกท่านทุกคนไม่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่6ผู้ทรงพระราชทานความหมายธงชาติไทยเอาไว้โดยเฉพาะสีขาวเนี่ยที่ผมนำเสนอไปเนี่ยนะครับ
ถ้าท่านไม่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระองค์ท่านเราจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับศาสนาพุทธในประเทศไทยเนี่ยหมดเกียรติและหมดศักดิ์ศรีไปเลยแล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้เหมือนกับธงประจำเมืองหลวงประเทศไทยคือธงกทมครับเดิมทีเป็นสีขาวบริสุทธิ์สีสวัสดิ์เลยครับต่อมาเขายกเลิกสีขาวทำเป็นธงสีเขียวครับเต็มกทมไปหมดเลยครับเห็นไหมฮะเรียกคืนได้ไหมครับมีใครกล้าไปเรียกคืนบ้างธงประจำเมืองหลวงของประเทศไทยที่เป็นสีขาวมีใครกล้าไปทวงกลับคืนมาไหมครับไม่มีครับทำไมล่ะก็เพราะประเทศไทยมันมีไงประเทศไทยเรามีอาตมาจะไม่ใช้คำว่ากูนะโยมคนอื่นเขาใช้คำว่าประเทศไทยกูมีแต่อาตมาไม่ใช้นะประเทศไทยเรามีก็มีประเภทแบบเนี้ยนี่ริอ่านลุกลามนะจะมาเล่นงานธงชาติไทยของเราซะแล้วจะมาเปลี่ยนความหมายสีขาวโยมถ้าไม่ใช่อาตมานะจะไม่มีวันได้เห็นและได้รู้ข้อมูลและหลักฐานเหล่านี้แน่นอนน่าจะเป็นเพราะอาตมานี่เกิดมาเพื่อมาทำหน้าที่ตรงนี้นะโยมที่มาเกิดในประเทศไทยเนี่ยเพราะดูแล้วในประเทศไทยไม่มีใครเลยนะโยมจะว่าไม่มีเลยก็ไม่เชิงนะแต่ไม่เหมือนอาตมากล้ายืนยันเลยขออนุญาตเอ่ยนามท่านหน่อยนะผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยคนปัจจุบันเนี่ยรู้จักกันดีพฤทธิพลประชุมผลคุณพฤทธิพลประชุมผลเนี่ยก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยเมื่อก่อนไม่ได้ใช้ชื่อว่าธงชาติไทยนะพิพิธภัณฑ์ธงชาติสยามอาตมาตามมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นพิพิธภัณฑ์ธงชาติสยามมาแล้วต่อมาจึงมาเปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยแล้วเขาก็ไปพบเจออาตมาที่สวนอัมพรตอนจัดงานครบรอบ3 ปีดีทีวีนี่แหละอาตมาจัดบอร์ดนิทรรศการเรื่องที่มาของธงชาติไทยที่บริเวณงานที่สวนอัมพรโยมอาตมาเป็นเพียงหนึ่งเดียวผู้เดียวที่คิดการเรื่องนี้แล้วถ่ายทอดเรื่องนี้ผ่านสื่อที่ตนเองสามารถทำได้จัดบอร์ดภาพอะไรต่างๆยังมีหลักฐานอยู่เลยการจัดงานครั้งนั้นมีญาติโยมเดินทางมาร่วมกิจกรรมจากจังหวัดกาฬสินธุ์สุรินทร์101มหาสารคามจังหวัดเลยหนองบัวลำพูเพชรบูรณ์พิษณุโลกจังหวัดขอนแก่นมากันเยอะเลยที่สวนอัมพรในวันนั้นครั้งนั้นครูบาอาจารย์เราก็นำพาญาติโยมมาตั้งแถวกันที่สนามหลวงถือป้ายถือธงเดินไปสวนอัมพรกันอาตมาทำเพลงรายการคดีโลกคดีธรรมโพสต์อยู่ใน YouTube โยมไปเปิดดูได้เลยพิมพ์คำว่าเพลงคดีโลกคดีธรรมโยมไปพิมพ์ใน YouTube นะเพลงคดีโลกคดีธรรมโยมจะเห็นภาพบรรยากาศของการจัดงานวันนั้นที่สวนอัมพรอาตมาเป็นคนตัดต่อแล้วทำด้วยมือของตัวเองและในงานวันนั้นอาตมาก็พบเจอกับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยคนปัจจุบันนี่แหละเขามาหาอาตมาทำไมรู้ไหมมานิมนต์อาตมาให้ไปให้สัมภาษณ์ที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยปีนั้นจำได้ปีพระพุทธศักราช2556คุณพฤทธิพลประชุมผลมานิมนต์อาตมาปี56อาตมาไปให้สัมภาษณ์ที่พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยปี58คือทิ้งระยะเวลาไว้ถึง2 ปีจึงไปให้สัมภาษณ์ทำไมจึงต้องไปเพราะหลังจากปี56ที่คุณโยมพฤทธิพลประชุมผลมาพบกับอาตมาและมานิมนต์เนี่ยอาตมาก็ดูพฤติกรรมคำพูดการทำงานของคุณพฤทธิพลประชุมผลตลอด2 ปีดูมาโดยตลอด
ให้คนไปสืบไปค้นไปดูไปตามอะไรต่างๆจนกระทั่งรู้แล้วว่าคนคนนี้บริสุทธิ์ใจแล้วทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาก็เพื่อจะเผยแพร่พระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6พระราชทานไว้จริงๆจึงเดินทางไปพิพิธภัณฑ์วันนั้นเลยซอยลาดพร้าว43ใครที่ผ่านมาในกรุงเทพไปแถวๆลาดพร้าวก็อย่าลืมแวะไปดูนะไปชมได้โยมเข้าไปชมได้พิมพ์ไปใน Google ข้อมูลจะอยู่ในนั้นพิมพ์คำว่าพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยแล้วข้อมูลทั้งหมดก็จะขึ้นมาโยมก็ติดต่อเข้าไปเองบอกว่าเปิดถามดูว่าจะเปิดวันไหนเปิดเมื่อไรเวลายังไงเนี่ยโยมก็ถามเองเลยนะอาตมาไม่สามารถตอบแทนได้เพราะว่าคุณพุทธิพลบางทีไม่อยู่พิพิธภัณฑ์ก็ปิดพอปิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้เพราะฉะนั้นต้องโทรศัพท์เข้าไปติดต่อก่อนนะอันนี้แจ้งให้ทราบนะโยมไม่ใช่ดุมเข้าไปเลยนะบางทีอาจจะไม่เปิดก็ได้เพราะว่าคุณพฤติพลเนี่ยก็จะมีภาระหน้าที่ไปบรรยายที่นู่นที่นี่ไปบรรยายที่สำนักนายกรัฐมนตรีไปบรรยายที่รัฐสภาไปบรรยายที่วุฒิสภาไปบรรยายที่หน่วยราชการต่างๆไปบรรยายในกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศไปบรรยายในที่ต่างๆที่เขาขอมาเชิญมานี่แกก็ไปเคยไปเจอกันหลายที่ไปเจอแกก็ยกมือไหว้ทักทายเป็นอย่างดีเพราะรู้จักคุ้นเคยกันทำงานในลักษณะเดียวกันฉะนั้นโยมพฤติพลคนนี้ใช้ได้นะโยมคนนี้บอกได้เลยว่าใช้ได้นะฮะเขาไม่หักหลังประเทศไทยแน่นอนและอาตมากล้ายืนยันเลยว่าสิ่งที่รณรงค์มาโดยตลอดเนี่ยสอดรับและสอดคล้องกับผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยท่านนี้ที่ทำหน้าที่อยู่สอดคล้องกันเลยฮะไม่ผิดเพี้ยนไม่บิดเบือนเด็ดขาดอันนี้ขอยืนยันเลยแล้วคลิปที่อาตมาให้สัมภาษณ์พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยปัจจุบันก็เผยแพร่อยู่ใน YouTube ที่อาตมาได้อัปโหลดลงเอาไว้แล้วโยมพิมพ์2ชื่อถ้าจะเข้าไปดูคลิปนี้นะพิมพ์2ชื่อพิมพ์ชื่อแรกว่าบิดเบือนธงชาติดีทีวีมีอักษรพยัญชนะขออภัยพยัญชนะภาษาอังกฤษนะดีทีวีต่อท้ายไปด้วยนะโยมบิดเบือนธงชาติดีทีวีอันนี้คือชื่อหนึ่งอีกชื่อหนึ่งคือภัยคุกคามพระพุทธศาสนาดีทีวีภัยคุกคามพระพุทธศาสนาดีทีวี2คลิปนี้แหละเหมือนกันแต่ต่างชื่อกันเพื่อให้ญาติโยมพี่น้องประชาชนคนไทยที่เซิร์ชเข้าไปหาชื่อ2ชื่อนี้แล้วจะได้พบได้เจอพร้อมๆกันแล้วไปฟังอาตมาให้สัมภาษณ์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งคำถามอาตมาถึง5คำถามโยม5หรือ6คำถามนี่แหละและอาตมาก็ตอบออกมาจากหัวจิตหัวใจไม่มีสคริปต์ไม่มีการเตรียมกันกับคุณพุทธิพลไม่มีเตรียมนะคุณถามอะไรฉันจะตอบตรงนั้นเลยเพราะฉันได้ผ่านประสบการณ์เรียนรู้ได้เห็นอุปสรรคและปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเหล่านี้ด้วยตัวของฉันเองคุณถามอะไรคุณถามได้เลยทุกกรณีฉันจะตอบคุณด้วยปากเปล่าๆไม่มีการถือสคริปต์ไม่มีการโน้ตช็อตโน้ตไม่มีจะมาตอบด้วยความรู้สึกของตนเองที่รู้และเข้าใจและสุดท้ายมันก็ออกมาในรูปนั้นเลยโยมลองไปเปิดดูกันนะโยมนะบอกชื่ออีกครั้งหนึ่งคลิปที่จะมาให้สัมภาษณ์ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยนะชื่อที่1บิดเบือนธงชาติดีทีวีชื่อที่2ภัยคุกคามพระพุทธศาสนาดีทีวีเวลาของรายการ
หมดซะแล้วท่านผู้ฟังก็ถือโอกาสได้แนะนำให้ทุกท่านได้ทราบถึงที่มาที่ไปตรงนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นและความรู้ด้วยกันนะโยมนะใครมีข้อสงสัยประการใดโยมโทรมาถามอาตมาโดยตรง094-662-6935วันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้วราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย wow. คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ณเมนชั่วคราววัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซังจังหวัดลำพูน18 กุมภาพันธ์เวลา 13 นาฬิกาอาราธนาสรีระสังขารพระครูวิธานบรการขึ้นสู่ปราสาทนกหัสดีลิงมีพระธรรมเทศนา1 กันสวดพระอภิธรรม19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ช่วงเช้า 7 นาฬิกาทำบุญตักบาตร 20 นาฬิกามีพระธรรมเทศนา1 กันและสวดพระอภิธรรมวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีพิธีไหว้พระรับศีลพระสงฆ์80 รูปสวดมาติกาบังสุกุลมัคคณายกกล่าวโอกาสเวรทานถวายเครื่องทยทาน13 นาฬิกามีพระธรรมเทศนา1 กัน14 นาฬิกาพิธีทอดผ้าบังสุกุลพระสงฆ์80 รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลเวลา 15 นาฬิกาประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเวลา 16 นาฬิกาประชุมเพลิงเผาจิตพระครูภาวนาโสภิตไหวปัจนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าวาดวัดบ้านเราพระเจ้าตากเขียวประธานดำเนินงานพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านเราพระเจ้าตากเขียวทุกหลังคาเรือนและคณะศิษยานุศิษย์ร่วมเป็นเจ้าภาพท่านสามารถร่วมทำบุญโดย
โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีพัฒนาวัดบ้านเราเลขที่บัญชี020291574 เลขที่บัญชี02029157434ชื่อบัญชีวัดบ้านเราธนาคารออมสินท่านสามารถร่วมทำบุญได้ตั้งแต่บัดนี้ต้นไปจนถึงวันงานระหว่างวันที่18ถึง22กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569ได้แสดงออกซึ่งความเคารพในตัวพระครูวิธานวรการสมานกตัปปุญโญอายุ87ปีพรรษา53เจ้าคณะตำบลบ้านเรือนอดีตเจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวได้ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพโดยพร้อมเพรียงกันท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่71หมู่ที่14บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์081881805002000636-7พุทธมามกะมีพระไว้ในดวงใจไม่มัวหลงไหลสิ่งใดแม้มาล่อลวงไม่ไปพันผูกอบายมุขทั้งปวงก้าวได้ลุล่วงผ่านพ้นจากทนตั้งใจคือครอบครัวเป็นหลักครองรักคู่ครองคนเดียวมั่นคงแน่นเหนียวรักเดียวเพียงพออุ่นไอศีลห้ายึดมั่นปัญหาเป็นอันหมดไปสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ธรรมสาระผมเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพุทธคุณของพระพุทธเจ้าที่ปรากฏในอดีตก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า28พระองค์รายนามพระพุทธเจ้า28พระองค์จากในอดีตเพื่อทานุสติพุทโธพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสำหรับพี่น้องชาวพุทธและผู้ที่บำเพ็ญบารมีพระพุทธเจ้าองค์ที่1องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าตัณหังกรผู้กล้าหาญประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้านันทราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุนันทราชาเทวีเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์ได้10,000 ปีทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน7 วันพระวรกายสูง18 ศอกปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 20,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่2องค์สมเด็จพระพุทธเมธังกรผู้มียศใหญ่ประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าเทโวพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางยทราชาเทวีพระนางยสุนทราชาเทวีเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์ได้ 80,000 ปีทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน15 วัน
พระวรกายสูง18 ศอกปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่3องค์สมเด็จพระพุทธสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลกประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุมาเรราชาพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางยศเทวีเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์ได้ 10,000 ปีทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน2 เดือนกับ20 วันพระวรกายสูง18 ศอกปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 60,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่4องค์สมเด็จพระพุทธทีปังกรผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรืองสถานที่ประสูติกรุงรัมมวดีมหานครประสูติเมื่อวันเพ็ญเดือน8อาสาฬหนขัตฤกษ์ประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้านรเทวราชพระเจ้าสุเทพพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางเจ้าสุเมธาพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางปทุมาราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอสุภขันธกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์เมื่อพระชนมายุ 10,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาช้างพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง9 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อต้นปิภริทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน10 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกก็ได้แก่พระสุมังคลเถระและพระติสสะเถระพระอุปถากชื่อว่าพระสาคตเถระพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระนันทาเถรีและพระสุนันทาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าตปุสสะและภัลลิกะมหาอุบาสกอัครอุปัฏฐายิกาชื่อว่านางสิริมาและนางโสภามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 400,000 องค์พระวรกายสูง80 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล10 โยชน์ปรินิพพานพระชนมายุ 100,000 ปีอายุพระพุทธศาสนา 100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่5องค์สมเด็จพระพุทธพระโกณฑัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชนสถานที่ประสูติกรุงรัมมวดีมหานครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุนันทราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุชาดาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางลุจิราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระวิชิตเสนกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์เมื่อพระชนมายุได้ 10,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชารถพระที่นั่งเทียมม้าอาชาไนคู่รัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งในวันตรัสรู้กว้างยาวสูง58 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นพญารังทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน10 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกก็ได้แก่พระภัททระและพระสุภัททเถระพระอุปถากชื่อว่าพระอนุรุทธเถระพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระติสสาเถรีและพระอุปัชนาเถรีมีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน100,000 โกฏองค์พระวรกายสูง18 ศอกพระรัศมีแผ่ออกไปโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้
ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ200,000 กว่าปีน่าจะเป็น100,000 ปีอายุพระพุทธศาสนา100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่6องค์สมเด็จพระพุทธพระสุมังคละผู้เป็นบุรุษประเสริฐสถานที่ประสูติอุตรนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอุตรมหาราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางอุตรราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางยะสาวดีพระราชโอรสพระนามว่าพระศรีวราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์เมื่อพระชนมายุ 70,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาม้าพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งในวันตรัสรู้กว้างยาวสูง57 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นนาคกระพึกต้นนาคกระพึกก็คือกากระทิงทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระเทวเถระและพระธรรมเสนเถระพระอุปถากชื่อว่าพระปาริตเถระพระอักษาวิกาชื่อว่าพระศรีวราเถรีและพระอโศกาเถรีอัครอุปถากชื่อว่านันทะและวิสาขมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่าอนุราและสุมนามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง80 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล10,000 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีพระพุทธเจ้าที่7องค์สมเด็จพระพุทธสุมนะ ผู้เป็นธีระบุรุษมีพระหฤทัยงามสถานที่ประสูติเมขรนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุทัตตมหาราชาพระมารดาพระนามว่าพระนางเจ้าสิริมาพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางตังสกีพระราชโอรสพระนามว่าพระอนุปมราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์อยู่นาน 9,000 ปีพาหนะที่ทรงบรรพชาช้างพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งในวันตรัสรู้กว้างยาวสูง60 ศอกสีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นนาคกระพึกกากระทิงทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน10 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระสรณเถระและพระภาวิตัตเถระพระอุปถากชื่อว่าพระอุเทนเถระพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระโสนาเถรีและพระอุปโสนาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าวรุณะและสารณะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่าจาราและอุปตามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง90 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีอายุพระพุทธศาสนา 90,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่8องค์สมเด็จพระพุทธเรวตะผู้เพิ่มพูนความยินดีสถานที่ประสูติสุทัญญวดีนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าวิปุระราชาพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางวิปุราราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุทัศนาพระราชโอรสพระนามว่าพระวรุณราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคารวาสอยู่ 6,000 ปีพาหนะที่
ทรงออกบรรพชารถพระที่นั่งเทียบม้าอาชาในรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งในวันตรัสรู้กว้างยาวสูง53 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่านาคพฤกษ์ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน7 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระวรุณเถระและพระพรหมเทวเถระพระอุปถากชื่อว่าพระสัมภวเถระพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระภัทราเถรีและพระสุภัทราเถรีอัครอุปถากชื่อว่าวรุณและสรพระมหาอุบาสิกาอัครอุปถายิกาชื่อว่าปาลาและอุปปารามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง80 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล1 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 60,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่9องค์สมเด็จพระพุทธโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณสถานที่ประสูติสุธรรมนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุธรรมราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุทันมาเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางมจิราราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระสีหราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่ 9,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาปราสาทที่ลอยไปในอากาศรัตนบัลลังก์ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง38 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่านาคพฤกษ์ไม้กากทิงทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน7 วันวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระสมเถระและพระสุเมธเถระพระอุปถากชื่อว่าพระอโนมเถระพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระนกุราเถรีและพระสุชาตาเถรีอัครอุปถากชื่อว่านายรัมภะและนายสุเนตมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางนกุราและนางสุชาตามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง58 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อชนมายุ 90,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่10ทรงพระนามว่าองค์สมเด็จพระอโนมัทสีพระพุทธเจ้าผู้อุดมสูงสุดในหมู่ชนสถานที่ประสูติจันทวดีนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระว่าพระเจ้ายศวราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางยโสธราพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสิริมาพระราชโอรสพระนามว่าพระอุปสารราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองได้เมื่อมีพระชนมายุ 10,000 ปีฐานะที่ทรงออกบรรพชาศรีวิกาการจนะมาศบอทองรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง38 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นอชุนะไม้รกฟ้าทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน10 เดือนวันที่ตรัสรู้นั้นเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระนิสภเถระและอโนมเถระพระอุปถากได้แก่พระวรุณเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระ
สุนทราเถรีและพระสุมนาเถรีอัครอุปถากชื่อว่านายนันทิวัฒนะและสิริวัฒนะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางอุปราและนางปทุมามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง58 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล80 ศอกปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่11องค์สมเด็จพระพุทธปฐุมะผู้ทำให้โลกสว่างสถานที่ประสูติจำปานนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระพุทธเจ้าอัสมราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางอัสมาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางอุตราเทวีพระราชโอรสนามว่ารามราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่10,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชารถพระที่นั่งเทียมม้าอาชาไนยรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งในวันตรัสรู้กว้างยาวสูง38 ศอกไม้สีมหาโพธิตรัสรู้ชื่อว่ามหาโสนพฤกษ์ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีพระอัครสาวกได้แก่พระสารเถระและพระอุปสารเถระพระอุปถากชื่อว่าวิรุณเถระพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระราภาเถรีและพระสุราธานเถรีอัครอุปถากชื่อว่านายสัพพิยะและนายอัสมะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางรุจิราและนางนันทิมารามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง58 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่12องค์สมเด็จพระพุทธนารถะผู้เป็นสารถีประเสริฐสถานที่ประสูติธัญวดีมหานครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุเมธาราชาพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางอโนมาเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางวิชิตเสนาเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระยันทุตราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์ได้ 9,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาทรงดำเนินไปด้วยพระองค์เองรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง57 ศอกไม้มหาโพธิตรัสรู้ชื่อว่ามหาโสนพฤกษ์ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน7 วันตรงกับวันตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีพระอัครสาวกได้แก่พระพัทธสารเถระและพระพิชิตมิตรเถระพระอุปถากได้แก่พระวาเสถเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระอุตราเถรีและพระภาคุณีเถรีอัครอุปถากชื่อว่าอุตลินและวัสสมหาอุบาสิกาอัครอุปถายิกาชื่อว่านางอินทรีและนางคันธีมหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน100,000 องค์พระวรกายสูง88 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล1 โยชน์ปรินิพพานเมื่อชนมายุ 90,000 ปีอายุพระศาสนา1 อสงไขยปีพระพุทธเจ้าองค์ที่13องค์สมเด็จพระพุทธปฐุมุตตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์
สถานที่ประสูติหงสาวดีนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอานันทมหาราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุชาดาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุรทัคคะเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอุตรราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่ 90,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาปราสาทที่ลอยไปในอากาศรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง38 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นสาระหรือต้นรังทรงบำเพ็ญเพียรตรัสรู้นาน7 วันวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมี พระอัครสาวกได้แก่พระเทวระเถระพระสุชาตเถระพระอุปถากได้แก่พระสุมาณเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระอมิตาเถรีและพระอัสมาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าอมิตะและติสสะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางหัตถาและนางสุจิตามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง58 ศอกพระหมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล12 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ100,000 ปีอายุพระศาสนา 30,000 พุทธเจ้าองค์ที่14องค์สมเด็จพระพุทธสุเมธะผู้หาบุคคลเปรียบมิได้สถานที่ประสูติสุทัศนนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุทัศนมหาราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุทัศตาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุมาณเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระปุณพราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์ได้ 9,000 ปีพาหนะที่ทรงออกผนวดช้างพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง20 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้มหานิมพะไม้สะเดาทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีพระอัครสาวกได้แก่พระสุมาณเถระและพระสัพพกามเถระพระอุปถากได้แก่พระสาครเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระรามาเถรีและพระสุรมาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าอุรุเวระและยะสวามหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางยะสาและนางสิริมามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง88 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล1 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่15องค์สมเด็จพระพุทธสุชาตะผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวงสถานที่ประสูติสุมังคลนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอุคตราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางปภาวดีราชเทวีอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสิรินันทาเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอุปเสนราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์เมื่อพระชนมายุ 9,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาม้าพระที่นั่งชื่อหังสวาสะพระราชารัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง33 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้มหาเวรุ
ไม้ไผ่ใหญ่ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน9 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมี พระอัคคสาวกได้แก่พระสุทัศนเถระและพระสุเทวเถระพระอุปถากได้แก่พระนารถเถระพระอัคคสาวิกาได้แก่พระนาคาเถรีและพระนาคสมาราเถรีอัคคอุปถากชื่อว่าสุทัตตะและจิตตะมหาอุบาสกอัคคอุปถายิกาชื่อว่านางสุภัทธาและนางปทุมามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง50 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่16องค์สมเด็จพระพุทธปิยทัตสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชนสถานที่ประสูติสุทัญญราชธานีประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุทัตตราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางจันทราเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางวิมาราเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระกัญจนะเวระกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์เมื่อพระชนมายุ 9,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชารถพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง53 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้กลุ่มทรงบำเพ็ญเพียรที่นานตรัสรู้นาน6 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัคคสาวกได้แก่พระปาริตเถระและพระสัพพทัสสีเถระพระอุปถากได้แก่พระโสภิตเถระพระอัคคสาวิกาได้แก่พระสุชาดาเถรีและพระธรรมทินาเถรีอัคคอุปถากชื่อว่าสันตกะและธรรมิกะมหาอุบาสกอัคคอุปถายิกาชื่อว่านางวิสาขาและนางธรรมทินามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง80 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่17องค์สมเด็จพระพุทธอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณาสถานที่ประสูติสุจิรัตถราชอุทยานแห่งสาครราชบุตรราชธานีประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสาครราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุทัศนาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางวิสาขาราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระเสรราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 10,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาม้าพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง53 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้จำปาทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีอัครสาวกได้แก่พระสันตเถระและพระอุปสันตเถระพระอุปถากได้แก่พระอภัยเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระธรรมาเถรีและพระสุธรรมาเถรีอัครอุปถากชื่อว่านักุระและนิสภะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางมัจจิราและนางสุนันทามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน9 โกฏพระวรกายสูง80 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล100 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 100,000 ปีพระ
ระพุทธเจ้าองค์ที่18องค์สมเด็จพระพุทธธรรมทัตสีผู้บรรเทามืดสถานที่ประสูติสรณราชอุทยานแห่งสรณราชธานีประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสรณราชาพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุนันทาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางวิจิโกรีพระราชโอรสพระนามว่าพระวัฒนราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 8,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาปราสาทที่ลอยไปในอากาศรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง50 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้ไทรย้อยทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 วันวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขบูณมีพระอัครสาวกได้แก่พระปฐุมเถระและพระปุษสเทวเถระพระอุปถากได้แก่พระสุเนตเถระพระอัคคสาวิกาได้แก่พระเขมาเถรีและพระสัจจนามาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าสุภัททะและกติสหมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางสารสาและนางกะลิสามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง80 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล 10,000 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่19องค์สมเด็จพระพุทธสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลกสถานที่ประสูติเวภารนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอุเทนพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสุภัสสาเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุมนาราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอนุปนราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 10,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาศรีวิกาการจมาศวอทองรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง40 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นกรรณิกาทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน10 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขบูณมีพระอัครสาวกได้แก่พระสมพลเถระและพระสุมิตาเถระพระอุปถากได้แก่พระเรวตเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระศรีวราเถรีและพระสุรามาเถรีอัครอุปถากชื่อสุปิยะและสัมพุทธมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางรัมมาและนางสุรัมมามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน100,000 โกฏพระวรกายสูง60 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล 10,000 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่20องค์สมเด็จพระพุทธติสสะผู้ประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลายสถานที่ประสูติอโนมราชอุทยานแห่งเขมราชธานีประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าชนะสันทราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางปฐุมาเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุภัทราเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอานนทราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 8,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาม้าพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งบรรตรัสรู้กว้างยาวสูง40 ศอก
ไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้อาสนะต้นประดู่ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน15 วันวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขาปุณมีพระอักขสาวกได้แก่พระพรหมเทพเถระและพระอุทัยเถระพระอุปถากได้แก่พระสัมภวเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระปุตสาเถรีและพระสุทัตตาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าสัมภระและสิริมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางกิสาโคตมีและนางอุปเสนามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 100,000 องค์พระวรกายสูง60 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 100,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่ 21องค์สมเด็จพระพุทธปุตสะผู้ประทานธรรมอันประเสริฐสถานที่ประสูติกาสีราชธานีประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าชัยเสนพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสิริมาราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางกีสาโคตมีราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอานนทราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 9,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาช้างพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง38 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้มลกะไม้มะขามป้อมทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน7 วันวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีอักขสาวกได้แก่พระสุรักขิตะเถระและพระธรรมเสนเถระพระอุปถากได้แก่พระโสภิยเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระจาราเถรีและพระอุปจาราเถรีอัครอุปถากชื่อว่านายธนัญชัยและนายวิสาขมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางปทุมาและนางสิรินาคามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 400,000 องค์พระวรกายสูง58 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 90,000 ปีอายุพระศาสนา91 กับพระพุทธเจ้าองค์ที่ 22องค์สมเด็จพระพุทธวิปัสสีผู้หาที่เปรียบมิได้สถานที่ประสูติพันธุมมดีราชธานีประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าพันธุมหาราชาพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางพันธุมดีราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุทัศนาราชเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระสมวัตตขันธราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 8,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชารถพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง50 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้แคฝอยทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีพระอักขสาวกได้แก่พระขันธเถระและพระติสสะเถระพระอุปถากได้แก่พระอโศกเถระพระอัคคสาวิกาได้แก่พระจันทราเถรีและพระจันทมิตาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าปุณณสุมิตะและพระนาคมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางสิริมาและนางอุตรามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 84,000 องค์
พระวรกายพระวรกายสูง80 ศอก พระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล7 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 80,000 ปี อายุพระพุทธศาสนา49 กัมพระพุทธเจ้าองค์ที่23องค์สมเด็จพระพุทธสิกขีผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สัตว์สถานที่ประสูติวิสกราชอุทยานแห่งอรุณวดีนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าอรุณราชาพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางประภาวดีราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสัพพกามาเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระอัตุรราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์ได้ 7,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาช้างพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง24 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าต้นปุณธริกะไม้ซึกคล้ายกับไม้ปาตลีทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีพระอัครสาวกได้แก่พระอภิภูเถระและพระสัมภวเถระพระอุปถากได้แก่พระเขมังกรเถระพระอัคสาวิกาได้แก่พระเขมาเถรีและพระปฐุมเถรีพระอัครอุปถากชื่อว่าสิริวัฒนะและนันทมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางจิตราและนางสุจิตรามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 70,000 องค์พระวรกายสูง70 ศอกมีรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล3 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 70,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่24องค์สมเด็จพระพุทธเวสสภูผู้ประทานความสุขสถานที่ประสูติอโนมนครประสูติในตระกูลกษัตริย์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุปฏิตราชพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางยศวดีราชเทวีพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางสุจิตราเทวีพระราชโอรสพระนามว่าพระสุปาพุทธราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองราชย์เมื่อพระชนมายุ 6,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาศรีวิกาการจนมาศบอทองรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง40 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้รังทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน6 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณมีพระอัครสาวกได้แก่พระโสนเถระและพระอุตรเถระพระอุปถากได้แก่พระอุปสันตเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระรามาเถรีและพระสุมาราเถรีอัครอุปถากชื่อว่าโสธิกะและลัมภมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางโคตมีและนางสิริมามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 40,000 องค์พระวรกายสูง60 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 60,000 ปีอายุพระศาสนา 70,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่25องค์สมเด็จพระพุทธกากุสันทะผู้นำสัตว์ออกจากกันดารคือกิเลสสถานที่ประสูติเขมวันราชอุทยานแห่งเขมนครประสูติในตระกูลพราหมณ์พระพุทธบิดาพระนามว่าอคิทัตตพราหมณ์พระพุทธมารดาพระนามว่าวิสาขาพรามณีพ
พระอัครมเหสีพระนามว่าโสภิณีพรามณี พระราชโอรสพระนามว่าอุตรกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่ 4,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชารถเทียมม้าอาชาไนยรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง80 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้ซึกใหญ่ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน8 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอักขสาวกได้แก่พระวิทูลเถระและพระสัญชิวเถระพระอุปถากได้แก่พระพุทธิยเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระสามาเถรีและพระธรรมและพระจำปนามาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าอัจจุคาตะและสุมาณะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางนันทาและนางสุนันทามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 40,000 องค์พระวรกายสูง40 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล11 โยชน์ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 40,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่26องค์สมเด็จพระพุทธโกนาคมณะผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลสสถานที่ประสูติโสภวดีราชอุทยานแห่งโสภวดีนครประสูติในตระกูลพราหมณ์พระพุทธบิดาพระนามว่ายัญญทัตตะพราหมณ์พระพุทธมารดาพระนามว่าอุตราพรามณีพระอัครมเหสีพระนามว่ารุจิคัตตาพรามณีพระราชโอรสพระนามว่าสัทธวาหกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่ได้ 3,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาช้างพระที่นั่งรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง20 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้อุทุมพรไม้มะเดื่อทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน6 เดือนวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัคคสาวกได้แก่พระพิโยสเถระและพระอุตรเถระพระอุปถากได้แก่พระโสทิชเถระพระอัคคสาวิกาได้แก่พระสมุทาเถรีและพระอุตราเถรีอัครอุปถากชื่ออุคะและโสมเทวะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางวราและนางสามามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน 30,000 องค์พระวรกายสูง30 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลประมาณมิได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 30,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่27องค์สมเด็จพระพุทธกัสสปะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริสถานที่ประสูติอิติปตนะมิคทายวันแห่งนครพาราณสีประสูติในตระกูลพราหมณ์พระพุทธบิดาพระนามว่าพรหมทัตตะพราหมณ์พระพุทธมารดาพระนามว่าธนวดีพรามณีพระอัครมเหสีพระนามว่าสุนันทาพรามณีพระราชโอรสพระนามว่าวิชิตเสนากุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่ได้ 2,000 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาปราสาทที่ลอยไปในอากาศรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง15 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้นิโครธทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน7 วันวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระติสสะเถระและพระอาระทวาชเถระพระอุปถากได้แก่พระสัพพมิตรเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระ
อนุราเถรีและพระอุรุเวราเถรีอัครอุปถากชื่อว่าสุมังคละและคติการะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางวิเสนาและนางภัตรามหาอุบาสิกามีพระอรหันต์เป็นพุทธบริวารแวดล้อมจำนวน1 โกฏพระวรกายสูง20 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกลหาประมาณมีได้ปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ 20,000 ปีพระพุทธเจ้าองค์ที่28องค์สมเด็จพระพุทธโคตมะผู้ประเสริฐแห่งหมู่สากยราชสถานที่ประสูติกรุงกบิลพัสประสูติเมื่อวันเพ็ญเดือน6ประสูติในตระกูลกษัตริย์แห่งสากยวงศ์พระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุโธทนะพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางสิริมหามายาพระอัครมเหสีพระนามว่าพระนางยโสธราพระราชโอรสพระนามว่าพระราหุลราชกุมารเสด็จออกบรรพชาหลังจากครองคฤหัสถ์อยู่ได้29 ปีพาหนะที่ทรงออกบรรพชาม้าอัศวราชรัตนบัลลังก์ที่ประทับนั่งวันตรัสรู้กว้างยาวสูง14 ศอกไม้สีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ชื่อว่าไม้อัสสทะไม้ปาเป้งทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้นาน6 ปีวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีอัครสาวกวันที่ตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6วิสาขปุณณมีพระอัครสาวกได้แก่พระติสสะเถระและพระโกริตะเถระพระอุปถากได้แก่พระอานนทเถระพระอัครสาวิกาได้แก่พระนางเขมาเถรีและพระนางอุบลวนาเถรีอัครอุปถากชื่อว่าจิตตะและหัตถการะวกะมหาอุบาสกอัครอุปถายิกาชื่อว่านางนันทมาตาและนางอุตรามหาอุบาสิกาพระวรกายสูง16 ศอกพระรัศมีแผ่ออกโดยรอบพระวรกายกว้างไกล1 วาปรินิพพานเมื่อพระชนมายุ80 ปีอายุพระศาสนา 5,000 ปีความแตกต่างของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงมีความแตกต่างกันบางประการเช่นพระชนมายุพระสรีระเวลาบำเพ็ญทุกกิริยาในพระชาติสุดท้ายความต่างแห่งพระพุทธรังสีความต่างแห่งตระกูลเหล่านี้เป็นต้น1อายุต่างแห่งพระชนมายุของพระพุทธเจ้าจากมากไปน้อย100,000 พรรษามีพระทีปังกรพระโกนทัญญะพระอโนมทัสสีพระปทุมพระปทุมมุตระพระอัฏฐทัสสีพระธรรมทัสสีพระสิทธัตถะพระติสสะ90,000 พรรษามีพระสุมังคะพระสุมาณะพระโสภิตะพระนารทะพระสุเมธะพระสุชาตะพระปิยทัสสีพระปุตสะ80,000 พรรษามีพระวิปัสสสีขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัทภีก็พระนางน่ะสิราชินีผู้เลอโฉมดูสิตั้งแต่ท่านพาชาวประชางดเผาป่าและขยะในครัวเรือนชาวไร่ชาวนาก็งดเผาตอสั่งข้าวฟางข้าวหันไปไถกลบทำปุ๋ยหมักแปรรูปเป็นอาหารสัตว์หรือเอาไปอัดเป็นก้อนแทนอากาศก็ดีไม่มีฝุ่น PM 2.5 คอยกวนใจหน้าตาท่านก็สดใสผิวพรรณผุดผ่องเป็นที่สุดพะยะค่ะ ต้องแบบนี้สิเจ้าพูดถูกใจข้ายิ่งนักเพราะทุกการเผานั่นคือการสะสมฝุ่นแต่ถ้าทุกคนร่วมใจกันหยุดเผาเราก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจห่างไกลมะเร็งปอดสุขภาพก็ดีมันคือที่สุดแล้ว
ราชินีจงเป็นอมตะราชินีจงเป็นอมตะข้าขอบูชาท่านพะยะค่ะ ไปเอาธูปมาแต่ไม่ต้องจุดแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าเปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้าแล้วมันจึ้งมากไม่มีฝุ่นเลย คุณภาพอากาศดีด้วยการร่วมมือของทุกภาคส่วนปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง
ากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรีความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนัน
ธรรมถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักเม
ต้มชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธสถานีพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณพิสุสงฆ์ท่านหนุนไว้ให้คุณมาสานสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณ
ดีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมมาเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอลับไว้เป็นเพื่อนคุณ ชะตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกวันฝันเพ้ออยากบวชจริงละเมอเข้าวัดบ้านคงเป็นบุญที่เคยเป็นทุนสร้างมารักผ้าเหลืองดังว่าปรารถนายึดมั่นอยากบวชทุกทีผ้าเหลืองผืนนี้ผูกพันอยู่ในใจทุกวันใฝ่ฝันถึงผ้าเหลืองกายวาจาใจสัญญาว่าไม่เสื่อมคลายหัวใจมุ่งหมายเนืองๆไม่มีอะไรมากันให้คุณคืนศรัทธาผ้าเหลืองบวชเป็นเรื่องใหญ่เราวันรอคอยเข้าโบสถ์ได้บวชเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุข